เจ๊ไปดู8:46 นาทีไม่อ๋อใช่มีแค่2ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอสแปร์ไว้ครับมีทั้งสองตัวนี้ อ๋อโอเคได้โอเคเดี๋ยวต้องรอ9 โมงใช่อันนี้เราเพิ่งไปพูดคุยกันจริงคุยก่อนโอเคครับฮัลโหลเทสฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงเช้าเนาะอันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะมาจากที่ไหนกันบ้างเอ่ยครับผมแล้วทางซ้ายมือนี่มาจากทางไหนบ้างครับ PTGC นะครับต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับ IRPC นะครับต้องให้เป็นอันดับ1เลย เพราะว่ามากันเยอะเชียวนะ ครับผมงั้นถามคร่าวๆปกติใช้ปั๊มประเภทไหนกันบ้างเอ่ยเริ่มจากข้างที่ฝั่งกันเลยค่ะยังไงนะอะไรนะคะอ๋อ Certificate นะครับเราจะว่าไปโคเวสโตครับมีโคเวสโตมีอะไรอยากแชร์ไหมครับพี่อดิศักดิ์ครับ ใช่ครับเป็นเทีย ครับผมข้างนอกได้พี่ๆเข้าเพิ่งเข้ามาเชิญนั่งได้เลยนะคะรบกวนสตาฟครับข้างนอกยังมีพี่ๆที่อยู่ข้างนอกอยู่ไหมครับผมพอดีโอเคครับเดี๋ยวมันจะมีสแกนขึ้นมาใช่ไหมโอเคค่ะงั้นก่อนเริ่มโบขอแนะนำนิดนึงนะคะเป็นช่องทางการติดตามของทาง Plan Equipment ค่ะอันนี้จะเป็นช่องทางของทาง TikTok โดยจะมีคุณพงศวัสดิ์ให้ความรู้ทางด้านเรื่องปั๊มอยู่นะคะยังไงถ้าพี่มี Account TikTok ยังไงรบกวนฝาก follower ไว้หน่อยนะคะครับถ้าหากว่าพี่ๆยังไม่ได้กดติดตามจากข้างหน้าหรือว่ายังไม่ได้กดติดตาม TikTok นะครับไม่อยากจะให้พลาดข่าวสารดีๆเนาะทางเราก็จะมีการโพสต์ข่าวสารดีๆเกี่ยวกับปั๊มน้ำปั๊มสารเคมีเข้าไปในนั้นอยู่เรื่อยๆอยู่สม่ำเสมอนะครับผมก็ไม่อยากให้พี่ๆนะครับพลาดข่าวสารก็รบกวนสแกน TikTok ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นอกจาก TikTok เรายังมี Facebook อีกนะคะเผื่อบางคนไม่เล่น TikTok ก็มี Facebook ให้เหมือนกันก็จะมีการบอกข่าวสารความรู้ต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะบทความต่างๆเกี่ยวกับปั๊มให้ความรู้พี่ๆตลอดนะคะแล้วก็เป็นอันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ LINE ค่ะอันนี้เราจะมีทางน้องแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปั๊มตรงไหนสามารถทักใน LINE ก่อนได้เลยนะคะครับ Line OA Assign Plan Equipment นะครับผมสามารถสแกนตรงด้านนี้ได้เลยนะคะครับใครยังไม่มีสแกนได้เลยนะครับขึ้นรอให้สแกนสักแป๊บนึงในนี้เป็นเพื่อนในไลน์กันหมดแล้วหรือเปล่าเอ่ยโอ้เป็นหมดแล้วใช่ไหมคะแน่นอนครับผมโอเคค่ะโอเคครับแล้วก็นอกจากไลน์เรายังมี YouTube ด้วย
ด้วยค่ะพี่ๆเป็นวิดีโอแบบจัดเต็มไปเลย มีทั้งน้องๆมาให้ความรู้แล้วก็ตัวคุณพงศวัสดิ์ค่ะรวมถึงงานสัมมนาแล้วก็มีอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube ถ้าพี่ๆอยากดูย้อนหลังหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ ครับ แล้วก็มี เว็บไซต์ด้วยนะครับผม เว็บไซต์ก็จะอัปเดตพวกกิจกรรมต่างๆที่แฟนอิควิปเมนต์ได้ไปทำมาอะไรอย่างนี้นะคะการอบรมสัมมนาต่างๆเป็นพาร์ทเนอร์กับบริษัทแบรนด์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับเผื่อๆจะมีรูปพี่ๆทุกคนอยู่ในเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับภายในวันนี้เนาะ แล้วก็ในเว็บไซต์ก็จะมีโปรดักต์ด้วยนะครับเป็นปั๊มทุกอย่างของบริษัทแพนพิเมนต์ของเรานะครับครับผมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กันอีกทั้งวันเนาะจนถึงแบบ5 โมงเลยยังไงอยากรู้จักพี่ๆเพิ่มกันอีกนิดนึงพอดีตะกี้มีพี่ๆเพิ่มขึ้นมาใช่ค่ะว่ามาจากที่ไหนกันบ้างงั้นเริ่มจากฝั่งทางด้านนี้ก่อนดีไหมเริ่มว่ามาจากที่ไหนกันบ้างปกติใช้ปั๊มประเภทไหนอะไรยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวยังไงโบรบกวนแนะนำตัวกันหน่อยนิดนึงละกันนะคะเป็นการแบบบอกกับเพื่อนๆว่าเอ้ยเรามายังไงกันเผื่อมาคอนเนคชั่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มจากพี่ๆโต๊ะด้านซ้ายเป็นยังไงบ้างคะ ครับผมเพื่อเป็นการให้พี่ต้องพูดเสียงดังครับผมขอมอบเลยครับมอบไมค์ให้ ให้กับทางพี่ๆได้พูดนะครับ ทุกคนเลยนะ ทุกคนเลย ว่าเป็นตัวแทนนะ ได้ครับเป็นตัวแทนได้เลยครับผมตัวแทน นี่คนนี้นะ ใครพูดคนนั้นหล่อสุดแล้ว จาก DBTT นะครับก็ปกติที่โรงงานก็จะมีปั๊มจริงๆก็เกือบทุกชนิดนะครับพวกเซนติฟูก็ปั๊มเป็นส่วนใหญ่ ครับโอเคครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผมขอรบกวนให้พี่เอลิซารบกวนอีกนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ ครับชื่ออริสาทองศรีครับมาจากโคเวสโตครับของเราก็จะมีที่ของในส่วนของริเตอร์ตอนนี้ที่ผมมีก็จะประมาณ 4-5 ตัวครับเป็น NBK ซึ่งเอามาแก้ไขในเรื่องของ pollution ครับใช้ mechanical seal ในการซีลยังไม่ได้ขยายไปต่อถึงเรื่องของเมติกได้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะได้ขยับไปอีกแน่นอนค่ะเพิ่มพูนความรู้กันเนาะโอเคขอบคุณมากเลยนะคะโอเคค่ะได้ค่ะ ครับผมในระยะเวลาระหว่างนี้นะครับถ้าหากว่าพี่ๆท่านไหนนะครับว่าต้องการอยากจะเข้าห้องน้ำนะครับ ผมขอบอกทางไปห้องน้ำนะครับจะออกทางประตูข้างหลังตรงนี้แล้วก็เดินไปเลี้ยวขวาจะถึงห้องน้ำเลยเนาะครับ โอเคค่ะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายังไงเดี๋ยวเราจะมีทางเป็นวิดีโอจากบริษัท Plant Equipment ให้พี่ๆดูกันก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเชิญพี่ๆรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในโลกที่หมุนเร็วอย่างทุกวันนี้การปรับตัวเป็นสิ่งจำเป็นแต่ต้องมาพร้อมกับการพัฒนาที่ทุ่มเทเพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวไกลของธุรกิจ Plant Equipment เราอยู่เบื้องหลังธุรกิจชั้นนำจำนวนมากในไทยและเป็นที่ไว้วางใจของคู่ค้ารายใหญ่จากทั่วโลกปัจจุบันปั๊มและสินค้าอุตสาหกรรมแบรนด์ชั้นนำจากยุโรปและอเมริกากว่า 20 แบรนด์ที่เราได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายและกว่า 80% ของทุกแบรนด์สินค้าเราคือตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยย้อนไปในปี 1997 ด้วยประสบการณ์อันยาวนานของผู้บริหารจนเป็นที่ไว้วางใจของผู้ผลิตปั๊มแบรนด์ชั้นนำแบรนด์หนึ่งในเยอรมนี Plant Equipment จึงได้ก่อตั้งขึ้นด้วยความเชื่อใจนี้เองที่เป็นเสมือนบันไดขั้นแรกที่ยังฐานอย่างมั่นคงและต่อยอดขั้นต่อไปด้วยจำนวนคู่ค้าชั้นนำทั้งในยุโรปและอเมริกาที่มากขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องในทุกปี พื้นฐานของผมคือวิศวกรเครื่องกลและด้วยประสบการณ์ที่ผมเป็นวิศวกรซ่อมบำรุงในโรงงานซึ่งต้องดูแลปั๊มและแมคคาเนซิลเป็นจำนวนมากทำให้ผมมีประสบการณ์และเข้าใจถึงความต้องการข
ของผู้ใช้งานปั๊มและ Mechanical Seal เป็นอย่างดี จากนั้นผมก็ทำงานเป็นวิศวกรขายปั๊มอุตสาหกรรม ซึ่งต้องทำงานร่วมกับลูกค้า ทั้งส่วนของจัดซื้อและส่วนของผู้ใช้งาน รวมถึงบริษัทผู้ผลิต ดังนั้นจึงทำให้ผมเข้าใจถึงความต้องการของทั้งกระบวนการ ส่งผลให้ผมสามารถทำงานโดยประสานความต้องการของทุกฝ่ายได้เป็นอย่างดี และจากจุดนี้แหละครับที่ทำให้บริษัทผู้ผลิตสินค้าอุตสาหกรรมชั้นนำระดับโลกหลายบริษัทได้ให้ความไว้วางใจกับบริษัท Plant Equipment โดยมอบหมายให้เป็นตัวแทนจำหน่าย แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ด้วยมาตรฐานที่เข้มข้นในทุกด้าน Plant Equipment จึงรักษาชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของวงการสินค้าอุตสาหกรรมมาได้ยาวนานกว่า 20 ปี และด้วยประสิทธิภาพและรูปแบบที่หลากหลายของสินค้าอุตสาหกรรมที่เรามี เราจึงสามารถตอบสนองได้ทุกความต้องการในทุกกลุ่มอุตสาหกรรม ในปี 2019 บันไดขั้นนี้พาเราไปสู่มุมมองใหม่ในการขยายสินค้าอุตสาหกรรมของเราให้ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจีนจึงกลายเป็นฐานการผลิตสำคัญแบรนด์ KOP จึงได้ถือกำเนิดขึ้นจุดเริ่มต้นในการขายปั๊มในแบรนด์ของตนเองนั้นเริ่มจากที่เราอยู่ในวงการปั๊มอุตสาหกรรมมานานกว่า 30 ปี จึงทำให้เรามีความรู้รอบเกี่ยวกับปั๊มอย่างลึกซึ้งและยังทราบว่าการผลิตปั๊มของแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเหล่านั้นได้ย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศจีนเป็นจำนวนมากแล้วเรายังมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับโรงงานในจีนที่ได้มาตรฐานและยังเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนของปั๊มเพื่อป้อนให้กับบริษัทชั้นนำเหล่านั้นผมจึงมีความคิดที่จะสร้างแบรนด์ปั๊มของตนเองโดยการนำเข้าชิ้นส่วนของปั๊มจากโรงงานที่มีมาตรฐานการผลิตในระดับเดียวกันกับโรงงานที่ปัจจุบันได้ผลิตชิ้นส่วนปั๊มเพื่อป้อนให้กับปั๊มแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเหล่านั้นอีกทั้งยังมีการพัฒนาบางส่วนให้ดีขึ้นจากเดิมแล้วนำมาจำหน่ายภายใต้ชื่อแบรนด์ KOP เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้าของเราปั๊มและอะไหล่ทุกชิ้นทุกแบรนด์ต้องผ่านการทดสอบจากทีมวิศวกรที่มากด้วยประสบการณ์ก่อนส่งถึงมือลูกค้าคนสำคัญของเราที่ Plant Equipment ที่นี่เราแวดล้อมไปด้วยบุคลากรมืออาชีพกระตือรือร้นและทำงานหนักเพื่อจัดหาสินค้าอุตสาหกรรมที่มีคุณภาพพร้อมบริการที่เหนือความคาดหมายทีมวิศวกรที่ไม่หยุดพัฒนาการจัดสัมมนาให้ความรู้ทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ลูกค้าของเราทุกรายได้เข้าถึงและเข้าใจถึงศักยภาพของสินค้าอย่างแท้จริงทีมขายที่พร้อมทุ่มเททีมเทคนิคที่รวดเร็วแม่นยำและทีมงานสนับสนุนทุกส่วนงานที่ล้วนผสานการทำงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่เปี่ยมคุณภาพคุ้มค่ากับธุรกิจอย่างแท้จริงนอกจากประสิทธิภาพของทีมPlant Equipment ยังนำ ISO 9001:2015 มาควบคุมคุณภาพการทำงานเพื่อให้บริการทุกขั้นที่ถูกต้องและรวดเร็วอีกทั้งทางเราได้พัฒนาระบบ PEC System ของตนเองเพื่อการบริหารจัดการข้อมูลอย่างแม่นยำเริ่มตั้งแต่การเสนอราคาตลอดจนถึงการให้บริการหลังการขายปัจจุบันระบบซอฟต์แวร์ของเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับฐานข้อมูลขนาดใหญ่ในอนาคตเชื่อมโยงทุกภาคส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพเรามีการวางแผนการทำงานตามระบบ ERP ที่ช่วยให้ลูกค้าได้รับการบริการอย่างครบถ้วนในทุกด้านระบบ QR Code เพื่อการติดตามอะไหล่ทุกชิ้นได้อย่างแม่นยำทันการให้ธุรกิจของลูกค้าไม่มีคำว่าหยุดชะงักด้วยเทคโนโลยี 3D สแกนที่ช่วยสร้างอะไหล่หายากรวมถึงพัฒนารูปแบบของชิ้นงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้วยฟังก์ชันเฉพาะทำให้เราสามารถออกแบบและผลิตชิ้นส่วนต่างๆของปั๊มให้ลูกค้าตามความต้องการได้ Plant Equipment มีทีมงานบริการเป็นของตนเองทีมงานที่มากประสบการณ์และมีความพร้อมในเครื่องมือของเราพร้อมออกให้บริการถึงโรงงานลูกค้าอย่างรวดเร็วเพราะเรารู้ว่าในทุกวินาทีของลายการผลิตนั้นหมายถึงการเติบโตที่มั่งคั่งและยั่งยืนของลูกค้าเราภารกิจที่เรามุ่งมั่นที่จะทำคือเรามุ่งมั่นจัดหาสินค้าอุตสาหกรรมที่มีคุณภาพและมาตรฐานและมีความเหมาะสมกับแอปพลิเคชันการใช้งานของลูกค้าเราอย่างแท้จริงเพื่อความคุ้มค่าคุ้มราคาในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นปั๊มที่เรานำเข้ามาจำหน่ายหรือเป็นปั๊มที่อยู่ภายใต้แบรนด์ของเราเองและสุดท้ายผมเชื่อว่าด้วยทีมงานของบริษัทที่เปี่ยมด้วยคุณภาพรักและสามัคคีกันอีกทั้งเรามีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้ลูกค้าของเราได้รับความพึงพอใจอย่างที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอนครับ
ให้เรา Plant Equipment เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตอย่างยั่งยืนพร้อมไปกับธุรกิจของท่านก้าวไปด้วยกันกับเรา Plant Equipmentเป็นไงบ้างคะ ได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะว่าแพลนที่เป็นคืออะไร มีประวัติมาเป็นมายังไงกันเนาะ โอเคค่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ1 2 3ก็สวัสดีครับครับผมกับผมนะครับนายอนุสิทธิ์ลือยศนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าจ็อบก็ได้เนาะผมเป็นเซลล์เอนจิเนียร์นะครับที่อยู่ในบริษัท Plant Equipment ครับดำรงตำแหน่งที่ทำงานอยู่ที่ระยองนะครับหรือพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้ซึ่งผมจะดูแลหลักๆเลยก็คือเป็นสินค้ากลุ่มปั๊มน้ำปั๊มสารเคมีนะครับส่วนดิฉันนะคะนางสาวพัฒมนต์อนันต์รัตนกิจค่ะหรือเรียกว่าโบก็ได้นะคะดำรงตำแหน่ง Digital Marketing ค่ะ and good morning everyone my name is Pathamon Anand Ratanakit or you can call me Bo I'm a digital marketing from Plant Equipment ครับผมวันนี้นะครับเราทั้งสองคนก็ได้เป็นตัวแทนบริษัทของ Plant Equipment นะครับซึ่งได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรดำเนินรายการสัมมนาในครั้งนี้นะครับผมก็ขอยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่งานสัมมนานี้อีกครั้งด้วยนะครับในชื่อหัวข้อที่ชื่อว่านวัตกรรมสูตรล้ำเพื่อการแก้ไขปัญหาสำหรับปั๊มน้ำสำหรับอุตสาหกรรมที่ท้าทายและการใช้งานสำหรับสารเคมีที่เป็นพิษนะครับมีความกัดกร่อนสูงและสารเคมีอันตรายนะครับผม Okay, and today the two of us are so honored to represent Plant Equipment as the host of this seminar. We would like to warmly welcome all of you to innovative pumping solutions for challenging industrial application, toxic, highly corrosive, hazardous chemicals seminar 2025. ครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับซึ่งงานสัมมนาในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากพี่ๆทุกคนจากหลายๆกลุ่มโรงงานนะครับในจังหวัดระยองและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับซึ่งโดยงานสัมมนาในครั้งนี้นะครับจะมีรายละเอียดงานสัมมนาดังนี้นะครับผมโอเคครับ Seminar Details and Schedule นะครับผมก็จะเริ่มจากตอนนี้นะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 15 นาทีนะครับผมคนที่จะเป็นสปีกเกอร์ให้ความรู้ก็คือคุณกฤษดาโพธิ์ทองธรรมนะครับเขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับ to understand sealless pump เขาจะให้ความรู้ความเข้าใจปั๊ม right mechanical seal นะครับจากนั้นนะครับเวลา 9 นาฬิกา 15 นาทีถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับจะพูดในเรื่องของ why we call difficult pump application ทำไมเราถึงเรียกว่านี่แหละคืองานที่ท้าทายของปั๊มนะครับผมจากนั้น 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 9 นาฬิกา 45 นาทีนะครับทางทีมบุญกัสนะครับเขาจะให้ความรู้ในเรื่องของdifficult application นะครับเป็นการเขาจะให้ความรู้ในการดีไซน์การออกแบบปั๊มนะครับจากนั้น 9 นาฬิกา 45 นาทีขออภัยนะครับ9 นาฬิกา 45 นาทีถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับอันนี้ทางโปรแกรมเขาใช้ความรู้เนาะจากนั้น 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกา 45 นาทีนะครับจะเข้าสู่ช่วง coffee break จากนั้นครับ 10 นาฬิกา 45 นาทีถึง 10 นาฬิกา 45 นาทีถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับทางบุญกัสทีมเขาจะมาให้ความรู้ต่อจากในส่วนที่แล้วนะครับจะเป็นในส่วนของ difficult application เขาจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าปั๊มพิเศษของเขาทำงานยังไงอยู่ทางด้านข้างหลังเลยเนาะครับผมจากนั้น 11 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกานะครับจะเข้าสู่ช่วง Q&A ช่วงนี้นะครับก็จะมีการแจกของรางวัลมากมายต้องบอกว่าพี่ห้ามพลาดเลยนะครับต้องตั้งใจเรียนเลยนะครับทั้งช่วงเช้านี้เนาะจากนั้นนะครับ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับจะเข้าสู่ช่วงของการรับประทานอาหารพักกลางวันอาหารการรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 15 นาทีนะครับจะพูดในเรื่องของ to understand fluoroplastic นะครับโดยวิทยากรมากความสามารถคุณเจษฎาพรโสพลนะครับจะพูดเกี่ยวกับ fluoroplastic material นะครับจากนั้น 13 นาฬิกา 15 นาทีถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีนะครับทาง Lister ปั๊มเขาจะมาพูดในเรื่องของปั๊มแอนด์วาลว์นะครับจากนั้น 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 15 นาทีจะเข้าสู่ช่วง coffee break อีกครั้งหนึ่งและ 15 นาฬิกา 15 นาทีถึง 16 นาฬิกา 15 นาทีลำดับนี้คุณพงศ์สวัสดิ์หานรงค์นะครับประธานในพิธีของเราเขาจะให้ความรู้ในเรื่องของ Cock Magnetic Drive Pump and Can Motor Pump กันนะครับจากนั้น 16 นาฬิกา 15 นาทีถึง 16 นาฬิกา 45 นาทีครับผม
จะเข้าสู่ช่วง Q&A ช่วงใหญ่เลยนะครับในเรื่องของทั้งทีมแบนด์ Equipment ของเราทีมบุญกัดแล้วก็ลิสเตอร์นะครับจะมีการแจกของรางวัลด้วยแล้วก็ท้ายที่สุดของงานสัมมนาวันที่2 December วันนี้นะครับผม16:45 น.ถึง 17 น.จะมีการถ่ายรูปหมู่มีการชิดแชทกันแล้วก็กล่าวปิดพิธีในครั้งนี้นะครับ Okay, and for the English version, today agenda we're gonna start at 9:15 with To Understand in C List Pump Design by Mr. Grisada Potong Tham. And after that, we're gonna have and after that at 9:30 we're gonna have Why We Call Difficult Pump Application by Mr. Pongsawat Hanarong. And at 9:45 we're gonna have Buga's Pump for Difficult Application Part 1, Product Design, Feature and Benefits by Buga's team. And at 10:30, we're gonna have a coffee break together. We're gonna have time for 15 minutes. We have a croissant and coffee, a lot of things that you can choose. And for 10:45, we're gonna come back with Buga's Pump for Difficult Application Part 2 with for the demonstration part by Buga's team. And at 11:30, we're gonna have interactive Q&A and panel discussion on Buga's pump application by the seminar team and Buga's team. And at 12 o'clock, we're gonna have lunch, and the lunch area is located on the G floor, and the restroom are located on the left-hand side of the door, if you're like, okay. And after we have lunch, we're gonna see again at 1 p.m. with To Understand in Fluoroplastic Material which Used in Pump and Valve by Mr. Jesadaporn Sopon. And at 1:15, we're gonna have Richter Pump and Valve by Richter Speaker. And at 2 p.m. 30, we're gonna have interactive Q&A and panel discussion on Richter products by the seminar team and Richter. And at 3 p.m. we're gonna have a coffee break again for 15 minutes. And at 3 p.m. 15, we're gonna have KOP magnetic drive pump and can motor pump by Mr. Pongsawat Hanarong. And at 4 p.m. 15, we're gonna have interactive Q&A and panel discussion on sealless pump application by the seminar team, Bugas and Richter. And at the end of this seminar, at 4:45, we're gonna have a little bit of chit chat and a group photo together, and we're gonna end this seminar together. ครับผมก็นั่นก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆสำหรับงานสัมมนาในครั้งนี้นะครับและในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอกราบเรียนเชิญประธานขึ้นมากล่าววัตถุประสงค์ของงานและกล่าวเปิดงานสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ฮัลโหลครับวันนี้ทุกคนครับผมวันนี้อาจจะดูลงเลยนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะทยอยกันมานะครับผมอยากจะบอกว่าการสัมมนาในวันนี้นะครับเราจะเป็นการสัมมนาสำหรับคนที่ค่อนข้างมีความรู้พื้นฐานด้านปั๊มมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าเราจะพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับที่มันท้าทายนะครับผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาสื่อสารว่าแอปพลิเคชันการที่ปั๊มตรงไหนนี่มันท้าทายนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมว่าทุกท่านมีประสบการณ์อยู่แล้วล่ะว่าในแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเราแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นบูมการ์ดปั๊มเองนะครับหรือว่าลิกเตอร์ปั๊มเองเขาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ผมอยากจะบอกว่าหลายๆท่านในที่นี้อาจจะไม่เคยเจอก็ได้นะครับคือตัวผมเองเนี่ยผมอยู่วงการปั๊มมา30 ปีผมก็ยังชอบดีไซน์ของเขานะครับมันเป็นการออกแบบในรูปแบบที่ว่าไม่เหมือนกับชาวบ้านนะครับวันนี้นะครับผู้เป็นวิทยากรของเรานะครับมิสเตอร์แฟรงค์บุงกัสนะครับคนนี้แกจะเป็นเจ้าของบริษัทเลยนะครับอันนี้จะเป็นเจเนอเรชันที่3แล้วนะครับคุณปู่แกเป็นคนก่อตั้งบริษัทนะครับแล้วก็มิสเตอร์ไมเคิลวูฟนะครับคุณไมเคิลวูฟนี่ต้องบอกว่าประสบการณ์แกในเมืองไทยเนี่ยยาวนานพอสมควรนะครับแกเข้ามาเป็นเซลล์ขายปั๊มนะครับเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วนะครับแกเป็นเซลล์ขายเลอพัมเพนแกบอกว่าแกขายปั๊มเลอพัมเพนเข้ากับ TPI นะครับเป็น API ปั๊มมากกว่า180 ตัวนะครับคือโปรเจกต์แรกๆเนี่ยนะครับแกขายมันได้เรียบเลยนะครับแล้วแกก็อยู่ในวงการปั๊มมาตลอดนะครับแล้วก็คนที่3มิสเอ
มี่หวางนะครับอันนี้ก็ประสบการณ์20 ปีนะครับที่อยู่กับลิกเซอร์เทมเพลไลน์ปั๊มนะครับดังนั้นวันนี้นะครับจะเป็นโอกาสดีนะครับที่ทุกท่านจะได้มีการสอบถามนะครับหรือว่าเจอปัญหาอะไรแปลกๆนะครับโรงงานผมอยากจะบอกว่าคนวงการปั๊มทั้งนั้นเลยตัวผมเองผมก็อยู่กับปั๊มมาตั้งแต่จบนะครับผมจบปี32แล้วผมก็ไม่เปลี่ยนฟิลเลยนะผมอยู่กับปั๊มซ่อมปั๊มขายปั๊มนะครับแล้วก็อยู่กับมันมาตลอดนะครับถามอื่นอาจจะไม่รู้เรื่องรู้แต่เรื่องปั๊มนี่แหละครับนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมก็คงจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอทุกท่านนะครับวันนี้จะมีทั้งสาธิตตัวอย่างให้เห็นนะครับแล้วก็มีการเซสชันในการถามตอบกันนะครับเพื่อให้ดึงให้ทุกท่านเข้ามาสู่ในส่วนของทางเทคนิคจริงๆนะครับแล้วก็จะได้รับความรู้กลับไปโอเคขอบคุณมากครับต้องขอบคุณประธานในพิธีเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับและงานสัมมนาในครั้งนี้นะครับผมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับผมว่าถ้าหากขาดความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองทุกในอีกครั้งด้วยนะครับขอบคุณครับและหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าจะได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอีกครั้งนะครับผมขอบคุณนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้เดี๋ยวยังไงขอแนะนำท่านวิทยากรผู้ทรงเกียรติให้ทุกท่านได้รู้จักแบบครบแบบทางการอีกนิดนึงละกันนะคะพร้อมตำแหน่งของแต่ละท่านด้วยเลยจะได้รู้ว่าโอเคเป็นตำแหน่งอะไรกันบ้างนะคะโอเคค่ะand on discussion I would like to introduce you guys introduce and on this occasion I would like to introduce our distinguished speaker to everyone again. Okay, and we're gonna start from Mr. Pongsavat Hanarong, Sales Director from Plant Equipment ka. And Mr. Frank Bugas, CEO and company owner of Bungas. And Mr. Michael Wood, Sales Director, Asia Pacific from Bungas. And Mrs. Amy Wang, Senior Application and Sales Engineer from Richters. And Mr. Jesada Pornsopon, Senior Sales Engineer from Plant Equipment. And lastly, Mr. Grisada Potongtham, Sales Engineer from Plant Equipment. และในโอกาสนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งต้อนรับท่านวิทยากรคุณกฤษดาโพทองธรรมซึ่งจะมาบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะกราบเรียนเชิญครับฮัลโหลครับสวัสดีครับโอเคครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมชื่อกฤษดาโพทองธรรมนะครับเป็นเซลล์เอนจิเนียร์ดูแลในส่วนของงานขายปั๊มนะครับในพื้นที่เขตระยองนะครับอันเดอร์ของพี่วิสิตศักดิ์นะครับเซลล์แอเรียเมเจอร์ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปพูดในเรื่องของแอปพลิเคชันที่ยากๆนะครับเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของง่ายๆก่อนนะครับในเรื่องของประวัติความเป็นมาของตัวซิลเลตปั๊มดีไซน์นะครับว่าทำไมมันจะต้องมีการดีไซน์เพื่อเป็นซิลเลตปั๊มขึ้นมานะครับโอเคก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักในส่วนของซิลเลตปั๊มนะครับผมขอพูดในเรื่องของเทคโนโลยีในการซิลปั๊มก่อนนะครับเริ่มแรกเนี่ยการซีลปั๊มเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้จักกันในชื่อของพวกแพ็คกิ้งนะครับแพ็คกิ้งหรือแกลนแพ็คกิ้งเนี่ยหรือประเก็นเชือกหรือประเก็นเส้นเนี่ยครับจะถูกใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับเป็นเทคโนโลยีแบบ traditional นะครับแบบดั้งเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้กันเนาะลักษณะก็คือจะใช้ตัวเชือกเนี่ยครับเข้าไปซีลบริเวณเพลานะครับภายในห้องแชมเบอร์ซีลนะครับซึ่งลักษณะของการซีลลักษณะเนี่ยจะย่อมเกิดการรั่วไหลของสารเคมีเนี่ยแน่นอนนะครับจึงทำให้เกิดพัฒนา develop ขึ้นมาเนี่ยอีกขั้นหนึ่งเพื่อโดยมีสิ่งที่เรียกว่า single mechanical seal นะครับก็จะสามารถใช้ได้กับสารเคมีที่ไม่อันตรายนะครับหรือปั๊มน้ำนะครับต่อมาเนี่ยในกลุ่ม refinery นะครับหรือในกลุ่ม petrochemical หรือแม้ในกลุ่มเคมีเนี่ยยังไม่ยอมรับในส่วนของ performance ของในส่วนของ single mechanical seal นะครับซึ่งยังมีการรั่วไหลของสารเคมีออกมาอยู่บ้างนะครับจึงได้มีการ develop เพิ่มขึ้น
เป็น double mechanical seal นะครับโอเคในส่วนนี้เรามาทำความรู้จักกับ single mechanical seal กันมากขึ้นนะครับโดยผมขอข้ามในส่วนของประเก็นเชือกหรือ packing ไปนะครับ single mechanical seal เนี่ยหลังจากที่เขาได้มีการพัฒนาหลัง packing เนาะเขาได้พัฒนามาเป็น single mechanical seal นะครับเพื่อจุดประสงค์ก็คือเพื่อลดอัตราการสูญเสียหรือการลีกของไหลที่เกิดภายในบริเวณปั๊มนะครับออกสู่โลกภายนอกนะครับจุดประสงค์ก็เพื่อหลีกเลี่ยงความอันตรายนะครับจากผู้โอเปเรตนะครับแล้วก็มลพิษทางสิ่งแวดล้อมพวกนี้ครับโดย Single Mechanical Seal เนี่ยก็ยังถูกใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันทั่วๆไปนะครับเช่นน้ำหรือสารเคมีที่ไม่มีความอันตรายนะครับแล้วก็ใช้กับในกรณีที่สารเคมีที่เวลาที่ Mechanical Seal มันเกิดการรั่วนะครับหรือเกิดการลีกเนี่ยสารเคมีพวกนั้นไม่ทำอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับแต่ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างว่ายังไม่สามารถใช้กับในสารเคมีที่หรือของเหลวที่มี solid particle ปนมาเยอะๆได้ครับโอเคหลังจากที่มีการ develop single mechanical seal นะครับก็ได้ทำการ develop ไปจนถึง double mechanical seal นะครับ double mechanical seal เนี่ยก็คือเป็นการนำซีล2คู่เนี่ยมาประกบกันนะครับก็คือมีซีลเขาเรียกในส่วนของที่ติดกับตัวปั๊มเนี่ยเขาเรียกว่า inboard seal นะครับแล้วก็ส่วนที่ติดอยู่ถัดมาเขาเรียก outboard seal นะครับซึ่งตัว double mechanical seal เนี่ยจะถูกใช้ในแอปพลิเคชันที่heavy duty มากขึ้นนะครับสามารถใช้กับพวกสารเคมีที่มี solid particle ปนมาได้บ้างนะครับอยู่ที่การเลือกของการดีไซน์ piping pan นะครับหรือเขาเรียกว่า API piping pan นั่นเองนะครับโดยจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ส่วน accessory เพิ่มเข้ามาอย่างเช่น seal port นะครับหรือว่าพวก level switch หรือ pressure switch นะครับโอเคส่วนนี้เรามาทำความรู้จักcomponent นะครับหรือว่าองค์ประกอบของในส่วนของ mechanical seal pump นะเทียบกับ magnetic die pump นะครับเราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นองค์ประกอบของ mechanical seal pump นะครับก็จะมีปกติเลยเป็น casing นะครับcasing gasket นะครับแน่นอนก็ต้องมี impeller เนาะในส่วนของ shaft ก็จะเป็น solid shaft แล้วก็ shaft with sleeve นะครับแล้วก็ mechanical seal เนี่ยในส่วนนี้ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันนะว่าเราจะเลือกเป็น single mechanical seal หรือเป็น double mechanical seal นะครับแล้วก็มีชุด power end นะครับแล้วก็ option เนี่ยโดย option เนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็จะเป็นในส่วนของ double mechanical seal เป็นส่วนใหญ่เนาะที่จะต้องมีการ require พวก accessory พวก utility require ครับที่จำเป็นจะต้องใช้ใน process อย่างเช่นต้องการใช้ไนโตรเจนเนาะหรือเป็นพวก fluid barrier หรือเป็น cooling water เป็นต้นนะครับส่วนถัดมาทางขวาเนี่ยเป็นองค์ประกอบของทาง magnetic die pump นะครับก็จะเห็นว่าองค์ประกอบหลักๆเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับก็จะมี casing impeller shaft เหมือนกันนะครับจะมีส่วนที่เพิ่มมาก็เป็น bearing bush กับ truss ring นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่แตกต่างกับตัว mechanical seal เลยก็คือ isolation can นะครับส่วนเนี้ยจะเป็นส่วนในการ isolate ระหว่างส่วนที่เป็น wetted part กับส่วนที่เป็น non wetted part นะครับเพื่อที่จะลด pain point ของตัว mechanical seal นะครับหรือเทคโนโลยีเก่านั่นเองโอเคทีนี้เรามาดูlimitation ของ mechanical seal นะครับหรือปัญหาของ mechanical seal แบบดั้งเดิมเนี่ยว่ามันมีปัญหายังไงนะครับเนื่องจากเทคโนโลยีของ mechanical seal หลักการของมันก็คือจะประกอบด้วยseat กับ face เนาะโดย seat เนี่ยจะเป็น stationary seal ก็คือเป็นซีลที่นั่งอยู่กับที่นะครับส่วน face เนี่ยจะหมุนรอบแกนเผานะครับทำให้แล้วจำเป็นที่จะต้องมีการ lubricant อยู่ระหว่างหน้าเซตกับหน้าฟีดเนาะทำให้ในกรณีที่เราตั้งค่าหน้าซีลครับสปริงมันมีการกดหน้าซีดกับหน้าเฟสมากเกินไปครับทำให้ของไหลที่เข้าไปลูบิแคนภายในซีดระหว่างซีดกับเฟสเนี่ยไม่เพียงพอเนาะอาจจะเกิดการรันไดได้นะครับหรือในกรณีที่ในเกิดการรันไดเนี่ยแน่นอนมันต้องเกิดการสึกหรอของตัวซีลกับเฟสอยู่แล้วก็เป็นปัญหาทำให้ตัวแมคโครซีลเนี่ยลีกได้นะครับแล้วต่อมาก็ในกรณีที่สปริงหลวมเหมือนกันสปริงเนี่ยไม่แน่นนะครับก็จะย่อมเกิดปัญหาการลีกออกสู่ภายนอกได้เช่นกันนะครับโอเคทีนี้เนื่องจากตัว mechanical seal เนี่ยเป็นพาร์ทที่ต้องมีการโรเตทนะต้องมีการหมุนนะครับเป็น dynamic seal นะครับจำเป็นที่จะต้อง require การ maintenance เนี่ยค่อนข้างจะบ่อยต้องมีการ lapping ต้องมีการเปลี่ยนสปริงต้องมีการเปลี่ยน o-ring ต้องมีการ clean นะครับจำเป็นที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเนาะหรือว่าผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในส่วนของพาร์ทเนี่ยเป็นอย่างดีในการถอดและประกอบนะครับต่อไปก็มีความซับซ้อนในการออกแบบนะครับผู้ที่
เป็นเซลล์เอนจิเนียร์หรือผู้ที่ดีไซน์ในmechanical seal เนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจว่าแอปพลิเคชันที่เราจะเลือกให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันลักษณะไหนครับมีของไหลมี solid ไหมของไหลต้องการที่จะให้ออกสู่โลกภายนอกได้ไหมหรือว่าของไหลไม่จำเป็นห้ามออกสู่โลกภายนอกเลยครับจึงทำให้ต้องใช้กับผู้เชี่ยวชาญในการเลือก mechanical seal หรือการดีไซน์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับต่อไปก็คือต้องมีการ require accessory จำนวนมากนะครับเช่นพวก seal port อะไรพวกนี้ครับทำให้เป็นปัจจัยหลักในการเพิ่มคอสเลยสิ่งนี้เหล่านี้เป็น limitation ของ mechanical seal เนาะครับโอเคหลังจากที่เราทำความเข้าใจ mechanical seal เรื่องต้นรวมถึงข้อจำกัดแล้วก็ปัญหาของมันแล้วครับเรามาดูในส่วนของ sealess pump กันดีกว่าครับโดยปกติแล้ว sealess pump เนี่ยครับในทั้งโลกเนี่ยเราจะรู้จักกันอยู่2 type นะครับก็คือเป็น kinetic motor pump แล้วก็ส่วนอีก type หนึ่งก็เป็น magnetic dive pump ครับโดยในส่วนแรกเนี่ยผมจะบรรยายบรีฟคร่าวๆของ kinetic motor pump ก่อนนะครับkinetic motor pump ในปัจจุบันเนี่ยครับแบตเตอรี่ที่ถูกนำมาผลิตนะครับยังเป็นเมทัลลิกแมทเทียลเท่านั้นนะครับทำให้ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่าของไม่สามารถใช้กับของไหลที่มีการกัดก่อนค่อนข้างสูงมากๆได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะบริเวณเนี่ยครับการดีไซน์บริเวณเนี่ยจะเป็นพวกขดลวดทองแดงทั้งนั้นเลยแล้วของไหลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไหลเข้าไปเพื่อรีเซอร์คูลเลตนะครับหรือระบายความร้อนในตัวของตัวปั๊มเนี่ยภายในนะครับถ้าสมมุติว่าตัวแมทเทียลบริเวณเนี่ยครับถูกการกัดก่อนนะครับจะทำให้ของไหลเนี่ยเข้าไปโดนกับขดลวดทองแดงเนาะจะทำให้ตัว kinetic motor pump เนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับจึงทำให้ kinetic motor pump เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการถอดประกอบเท่านั้นนะครับในmechanical ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะถอดประกอบหรือซ่อมบำรุงตัว kinetic motor pump ได้นะครับจำเป็นต้องใช้ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของตัวเรื่องไฟฟ้าด้วยนะครับเหมือนวิดีโอมันจะใช้ไม่ได้โอเคไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคไม่เป็นไรครับพอดีว่าจะใช้ได้โอเคในส่วนนี้เรามาดูworking principle ของตัว kinetic motor pump กันคร่าวๆนิดนึงครับเราจะเห็นว่าตัวของไหลที่เข้ามาบริเวณตาของใบพัดเนี่ยครับไม่ได้เข้าบริเวณตาใบพัดแล้วก็ออกไปทางฝั่งดิสชาร์จโดยทันทีนะครับจำเป็นที่จะต้องเข้ามารีเซอร์คูลเลตภายในนะครับเนื่องจากบริเวณของขดลวดทองแดงเนี่ยครับมีการหมุนเนาะแล้วก็มีการตัดผ่านของสามแม่เหล็กครับทำให้บริเวณเนี่ยมีเกิดการมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับทำให้ kinetic motor pump เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการ circulate หรือใช้ของไหลของตัวมันเองในการที่จะแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับโอเคจากที่เรารู้เรื่อง kinetic motor pump คร่าวๆแล้วต่อไปเราจะพูดในส่วนของ magnetic dive pump นะครับโดยประวัติคร่าวๆของ magnetic dive pump เนี่ยmagnetic dive pump เนี่ยถูก develop มาตั้งแต่ปี 1955 นะครับนี่ประเทศเยอรมันก็ณตอนปัจจุบันปี 2025 แหละก็70 กว่าปีแล้วที่ถูก develop มานะครับโดยมิสเตอร์เคาส์นะครับก็ณตอนแรกเนี่ย performance ของ magnetic dive pump เนี่ยค่อนข้างที่จะยังไม่ถูกยอมรับมากเท่าไหร่แต่เนื่องจากการพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันเนี่ย magnetic dive pump เนี่ยถูกยอมรับกันในส่วนของกลุ่มพวกที่เป็นchemical ที่ไม่ต้องการให้สารเคมีเนี่ยรั่วไหลออกสู่โลกภายนอกหรือในกลุ่มปิโตรเคมีคอลเนี่ยค่อนข้างที่จะยอมรับกันมากกันอย่างกว้างขวางเลยนะครับโดยเทคโนโลยีของ magnetic dive pump เนี่ยครับโดยปกติแล้วปั๊มนะครับจะถ่ายทอดกำลังจากชาร์ปเนี่ยไปที่โอเคจะถ่ายทอดกำลังจากตัวชาร์ปไปที่ impeller นะโดยตรงนะครับแต่ magnetic dive pump เนี่ยจะไม่ได้ถ่ายทอดกำลังไปที่ตัว impeller โดยตรงนะครับโดยใช้ไม่ได้ใช้ชาร์ปครับจะใช้inner magnet แล้วก็ outer magnet เนาะโดยอาศัยหลักการเหนี่ยวนำนะครับโอเคทีนี้เรามาดูส่วนประกอบหลักๆที่ความแตกต่างระหว่างซีลปั๊มกับ magnetic dive pump กันดีกว่าครับก็ซีลปั๊มนะครับแน่นอนก็จำเป็นที่จะต้องใช้ packing เนาะหรือ mechanical seal นะครับ
ส่วน magnetic die pump เนี่ยจะอย่างที่กล่าวไปแรกๆตอนแรกนะครับจะไม่ได้อาศัยการถ่ายทอดกำลังจากปั๊มไปที่จากเพลาเนี่ยมอเตอร์ไปเพลาเนาะแล้วก็เพลาไปที่ตัว impeller เนี่ยโดยตรงแต่อาศัยหลักการเหนี่ยวนำของ inner magnet แล้วก็ outer magnet นะครับโดยมีพาร์ท2ส่วนหลักๆใหญ่ๆในการแยกก็คือมี isolation shell เนาะที่เป็นตัวแยก wetted part นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นouter magnet ก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นnon wetted part นะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อไหร่ที่ทางเราถึงจะรีควายนะครับตัว magnetic die pump นะครับก็คือแน่นอนเราจะต้องการใช้กับสารเคมีที่ไม่ยอมรับให้รั่วไหลออกสู่โลกภายนอกได้เลยนะครับอย่างเช่นสารเคมีบางชนิดอย่างเช่นฟอสจีนเนี่ยครับถ้ามีการรั่วไหลหลัก ppm เนี่ยผู้สัมผัสหรือสูดดมเนี่ยจะสามารถถึงแก่ชีวิตได้ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีหรือเป็นมะเร็งได้เลยนะครับโอเคแล้วก็ใช้กับสารเคมีที่มีความฮัซาดัสเนาะมีความอันตรายครับอุณหภูมิสูงเกินอุณหภูมิต่ำเกินนะครับ flammable fluid หรือของไหลที่สามารถติดไฟได้นะครับหรือของไหลที่มีการกัดกร่อนสูงๆนะครับไม่ต้องการให้รั่วออกสู่ภายนอกนะครับแล้วก็แน่นอนตัว magnetic die pump เนี่ยไม่มี mechanical seal เนาะทำให้ตัวลดการ maintenance ลงได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ total life cycle cost ของตัวmagnetic die pump เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่าตัว mechanical seal ปั๊ม mechanical seal นะครับแบบทั่วไปโอเคเนื่องจากระยะเวลาของเราเนี่ยมีจำกัดนะครับผมขออนุญาตพูดพาร์ทหลักๆก็คือผมยกตัวอย่างพาร์ทของ isolation can เนี่ยออกมาเป็นพาร์ทเดียวแล้วกันเพราะว่าพาร์ทเนี่ยเป็นพาร์ทที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ส่งผลกับตัว performance ของตัว magnetic die เนี่ยค่อนข้างที่จะอย่างมากนะครับโดย isolation can เนี่ยหรือบางที่เนี่ยเรียก isolation shell นะหรือว่าบางที่ก็เรียก shell containment นะครับโดยแบ่งตัว material เป็น2กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่เป็น metallic นะครับ material ซึ่งกลุ่ม metallic material เนี่ยก็จะเกิด eddy current loss แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่า eddy current loss เนี่ยส่งผลอะไรบ้างแล้วเป็น eddy current loss เนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็น non metallic material นะครับในส่วนนี้จะทำจากพวก thermoplastic หรือ teflon line นะครับเนื่องจากมันเป็น non metallic เนี่ยส่วนนี้จะเป็น eddy current loss free เลยคือจะไม่มี eddy current loss เลยนะครับโอเคเมื่อกี้เรากล่าวไปถึง eddy current loss เนาะ eddy current loss คืออะไรนะครับ eddy current loss เนี่ยนิยามมันก็คือกระแสเหนี่ยวนำนะครับที่วิ่งวนในแกนโลหะนะครับถ้าความสามารถในการนำไฟฟ้าของแกนโลหะเนี่ยมีค่ามากนะครับหมายความว่ามันสามารถนำไฟฟ้าได้ดีเนาะก็จะมี eddy current loss มากตามไปด้วยครับโดย eddy current นะครับทำให้เกิดอะไรบ้าง1นะครับ magnetic die เนี่ยเกิดการสูญเสียพลังงานนะครับทำให้ต้องใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ2นะครับพลังงานที่สูญเสียจากการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กเนี่ยจะกลายเป็นความร้อนนะครับทำให้ต้องมีการระบายความร้อนมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นสาเหตุให้ต้องสูญเสียพลังงานเพิ่มจากการcirculate ภายในนะครับแล้วก็ทำให้ของเหลวเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นด้วยนะครับโอเคทีนี้หลายท่านนะครับยังมีความเข้าใจอยู่ว่า eddy current loss เนี่ยส่งผลเนื่องมาจาก material เท่านั้นนะครับแต่เดี๋ยวเรามาลองดูefficiency เทียบกับ speed นะครับที่ material ต่างๆในการเกิด eddy current loss นะครับเราจะพบว่าเส้นสีเขียวนะครับเป็นวัสดุที่ใช้ตัวทำแคนนะครับเป็นกลุ่ม non metallic นะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยเป็น Heteroid C276 แล้วก็สีน้ำเงินเป็น SS316 Ti นะครับเราจะเห็นว่าในกลุ่มที่เป็น non metallic นะครับไม่ว่า speed เนี่ยจะขึ้นไปถึง 3,000 นะครับไม่เกิด eddy current loss เลยหมายความว่า efficiency ยังคงอยู่ที่ 100% เท่าเดิมนะครับแต่ในส่วนกลุ่มที่เป็น metallic นะครับ Heteroid C276 เนี่ยครับพอ speed เนี่ยมากขึ้นนะครับ eddy current loss เกิดมากขึ้นก็ทำให้ efficiency เนี่ยดรอปลงไปประมาณ 10% เลยเหมือนกันครับเหมือน SS316 Ti เลยครับ eddy current loss ก็เกิดมากขึ้นตามไปด้วยจะเห็นว่า eddy current loss เนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะ material เท่านั้นนะครับเกิดในส่วนของ speed ด้วยนะครับจะแปรผันตรงกับ speed นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องส่วนสุดท้ายนะครับการขาดความรู้ความเข้าใจในการโอเปเรตนะครับทำให้ตัวปั๊มเนี่ยมีความเสียหายกันคร่าวๆนะครับ
ตัวอย่างแรกเลยก็คือไดรันนะครับแน่นอนแหละไดรันก็คือการที่ของเหลวเนี่ยไม่มีอยู่ของเหลวในลิควิดเนี่ยไม่มีอยู่ในปั๊มเลยนะครับส่วนนี้จะสร้างความเสียหายให้กับชาร์ปแมคานิคอลซีลหรือบูสต์แบริ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะครับในส่วนนี้เราจะหลีกเลี่ยงการโอเปเรตให้ไม่เกิดลิควิดในตัวปั๊มนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับคือโอเปเรตในช่วงที่ไม่เหมาะสมนะครับทำให้ดิฟเพรสเชอร์เนี่ยไม่พอหรือเดินปั๊มตกเคิร์ฟนะครับไม่เหมาะสมยังไงก็คือเดินปั๊มต่ำกว่ามินโฟนะครับหรือมากกว่าbase efficiency point 110% นะครับถ้าเดินปั๊มมากกว่า base efficiency point 110% เนี่ยหมายความว่า different head เนี่ยมันจะsuction กับ discharge เนี่ยจะค่อนข้างใกล้กันนะครับพอใกล้กันเสร็จปุ๊บส่งผลว่าไงอย่างที่กล่าวไปตอนแรกmagnetic dive pump ที่เป็น canet หรือ magnetic dive เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการ circulate นะครับเอาของไหลเข้าไป circulate เพื่อที่จะระบายความร้อนในตัวเองนะครับถ้าเรา operate ที่มากกว่าbase efficiency point 110% เนี่ยจะส่งผลให้ของไหลเนี่ยที่เข้ามาบริเวณตาใบพัดเนี่ยไหลออกไปบริเวณฝั่งดิสชาร์จเลยนะครับทำให้เข้าไป recirculate เนี่ยไม่ทันนะครับส่วนนี้จะทำเป็นปัญหาอย่างมากนะครับโอเคแล้วก็ลิควิดเป็นของแข็งแน่นอนครับจะเกิดเป็นการอุดตันเนาะทำให้รู recirculate ไม่ดีนะครับแล้วก็ความร้อนสูงนะครับลิควิดเกิดการเปลี่ยนเฟสนะครับแล้วก็ปั๊มดูดฟองอากาศเข้าไปนะครับแล้วก็ viscosity ไม่ว่าจะเป็นviscosity ต่ำไปหรือมากไปเนี่ยจำเป็นที่ต้องเช็คกับโรงงานนะครับแล้วก็ NPSA นะครับน้อยกว่า NPSR ส่วนนี้ NPSA เราต้องทราบกันอยู่แล้วว่า NPSA เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ NPSR บวก 0.5 หมายความว่าถ้า NPSA ในระบบของเราดีไซน์อยู่ที่2นะครับ NPSR ก็ควรอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับหรือต่ำกว่า 1.5 นั่นเองโอเคในส่วนของการ decoupling นะครับโอเคเดี๋ยวขออีกพาร์ทหนึ่งก็พอครับเดี๋ยวdecoupling นะครับdecoupling เนี่ยก็คือการที่ outer magnet เนี่ยหมุนไปแล้วinner magnet เนี่ยไม่หมุนตามนะครับปัญหาแบบนี้เขาเรียกว่า decoupling ก็คือ magnetic torque เนี่ยปัญหาเกิดจากอะไรคือ1 magnetic torque ไม่เพียงพอนะครับในตอนเลือกปั๊มแล้วก็2เนี่ยมีการเปลี่ยนสารเคมีเนาะในปั๊มก็เช่นมีการเปลี่ยนสารมีการเปลี่ยนความเข้มข้นนะครับ Hg เปลี่ยนนะครับหรือการตั้ง overload ของผิดนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อบางครั้งเนี่ยเราจะตั้ง overload เพื่อ protect motor นะครับแต่สิ่งที่ถูกต้องเราต้องตั้ง overload เพื่อ protect ปั๊มนะครับจึงมีควรปรับตั้งค่าใหม่นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนอุณหภูมิของเหลวนะครับในที่นี้มี2กรณีนะอุณหภูมิของเหลวเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของตัว magnetic ตัวแม่เหล็กเนี่ยลดลงนะครับถ้าไม่ได้มีการดีไซน์ไว้ในอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับส่วน2นะครับของเหลวมีการเปลี่ยนความหนาแน่นแล้วก็ความหนืดอย่างมากเมื่อเดินที่อุณหภูมิต่ำนะครับทำให้ magnetic torque นั้นไม่เพียงพอนะครับทำให้ starting torque ของมอเตอร์เนี่ยสูงเกินไปนะครับอาจทำให้เกิดการ decoupling นะครับโอเคสิ่งเหล่านี้เป็นคร่าวๆแล้วกันครับในการที่ขาดความรู้เข้าใจในการ operate magnetic dive pump ครับทำให้เกิดความเสียหายในตัวของปั๊มเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับส่วนของผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอเชิญคุณพงษ์สวัสดิ์บรรยายในส่วนของถัดไปได้เลยครับครับผมก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงเรียกว่าแอปพลิเคชันมันท้าทายนะครับจริงๆแล้วนะครับความท้าทายของแอปพลิเคชันการใช้งานของปั๊มเนี่ยผมจะแยกมันเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเนื่องจากว่าไอตัวของเหลวมันเองนะครับคือตัวของเหลวเนี่ยมันแฮนเดิลยากมันไม่เหมือนกับน้ำหรือมันไม่เหมือนกับสารเคมีทั่วไปนะครับสารเคมีทั่วไปบางครั้งลีกสู่บรรยากาศก็ไม่เป็นไรนะครับบางก่อนมากบางตัวก็เป็นพิษนะครับอีกอันหนึ่งก็มาจากมาร์ทมันต้องกดคลิกนะครับบางตัวก็มาจากไอตัวแอปพลิเคชันของมันเองนะครับคือตัวแอปพลิเคชันมันเนี่ยนะครับมันท้าทายเพราะว่า NPHA เป็น0บ้างนะครับหรือบางครั้งมี solid ปนมีแก๊สปนนะครับหรือบางครั้งของเหลวก็ under vacuum นะครับลองมาดูนะครับตัวแรกนะครับตัวลิควิดมันเองนะครับตัวลิควิดมันเองผมยกตัวอย่างของเหลวที่มีการกัดก่อนมากนะครับยกตัวอย่างกรดซัลฟูริกแอซิดนะครับกรดเกลือหรือแรงต่างก็ตามนะครับมันลีกออกมามันรั่วออกมาแล้วนะครับมันมีความกัดก่อนอย่างสูงเลยนะครับโซเดียมไฮโปคลอไรด์พวกนี้เราจะใช้พวกวัสดุเกรดพิเศษหมดนะครับหรืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสารท็อกซิก
นะครับพวกฟีนอลนะครับเบนซีนหรืออะไรต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะยอมให้ออกสู่บรรยากาศได้ เราจะเห็นว่าในโรงงานเองนะครับจะเป็นแมคคานิคอลซีลแล้วก็ API แพนห้าม2ห้าม3แล้วแต่เลยนะครับวันนี้เราต้องมาลงตัวแมกเนติกไดปั๊มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของซิลเลตปั๊มเยอะแต่เชื่อไหมครับว่าซิลเลตปั๊มเองเนี่ยพอไปเจอมีของแข็งปนปุ๊บตายอีกไปไม่ถูกอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอว่าซิลเลตนะครับแต่ปรากฏว่าวิ่งแห้งได้เจอของแข็งก็ได้เจออากาศก็ได้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาทำมันยังไงนะครับเลขตัวหนึ่งก็ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นโรงงานปิโตรเคมีก็จะเจออยู่แล้วนะครับเป็นพวกของ Wi-Fi อะไรต่างๆนี่คือมันอันตรายด้วยตัวมันเองนะครับลองมาดูนะครับ highly corrosive นะครับ sulfuric นะครับhydrochloric acid นะครับหรือของเหลวที่เป็นพิษนะครับหรือเป็น hazardous chemical นะครับเบนซีนฟีนอลพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไอระเหยง่ายหรือสารบางตัวเนี่ยเขาไม่ยอมให้ออกสู่บรรยากาศอยู่แล้วพวกนี้เราจะต้องมีใช้ปั๊มก็จริงแต่ห้ามมาลีกออกมาเลยนะครับไฮเทมนะครับไฮเทมพวกผมยกอย่างครับน้ำร้อนหรือน้ำมันร้อนนะครับบางโรงงานเนี่ยพวกซิลเลตปั๊มขายได้ดีมากเลยก็คือว่าอุณหภูมิสูงถึง 300-400 องศาซีนะครับเดี๋ยวดูว่ามันมีวิธีการจัดการกับของร้อนยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเป็น High Viscosity ส่วนใหญ่เราจะไปที่ PD ปั๊มนะครับแล้วก็ลิควิดที่มีของแข็งปนอันนี้ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับของเหลวถ้าเกิดมันอันตรายอย่างเดียวนะมันกัดก่อนอย่างเดียวมันไม่มีของแข็งมันก็ไม่เท่าไหร่บางครั้งไปเจออากาศเข้ามาด้วยนะครับลองมาดูว่าเซนทริฟิวนะครับจะจัดการกับพวกนี้ยังไงนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวของเหลวเองนะครับมันเกิดมาจากที่เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นคอนดิชันนะครับตัวแรกเช่นไดรันนะครับไอตัวไดรันเนี่ยผมถามว่าทำไมปั๊มมันถึงไดรันนิ่งไม่ได้นะครับหรือบางครั้งเราบอกว่าปั๊มมันใช้งานยากนะเพราะว่า MPHA มันน้อยมากเลยเราต้องไปหาปั๊มที่ MPHR ต่ำๆเข้ามานะครับอันนี้ก็คือเราก็จะแก้ไขปัญหาหรือบางครั้งของเหลวมีแก๊สปนนะครับแล้วเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับหรือบางครั้งภายใต้แวคคัมนะครับลองมาดูนะครับตัวแรกนะครับถามว่านะครับทำไมของปั๊มถึงไดรันไม่ได้จริงๆแล้วปั๊มหอยโข่งมันไดรันได้ครับเดินไปยังไงมันก็ไม่เจ๊งแต่ปัญหาคือมันมีแมคคานิคอลซีลถูกไหมครับแมคซีลมันบอกว่าเฮ้ยต้องมีของเหลวไปรูปริเคทหน้าสัมผัสนะถ้าไม่มีเดินปั๊มขอโทษครับปั๊มไม่เจ๊งนะแต่แมคคานิคอลซีลเจ๊งแต่ถ้าไปถามคนใช้งานถามปั๊มเป็นไรปั๊มเสียปั๊มเจ๊งแต่ขอโทษปั๊มไม่ได้เป็นไรเลยนะครับเป็นที่แมคคานิคอลซีลเพราะไม่มีอะไรไปรูปริเคทหน้ามันข้อที่2ถามว่าซิลเลตปั๊มทำไมไดรันไม่ได้เพราะมันจะต้องมีของเหลวไปเลี้ยงระหว่างสลิปแบริ่งเสมอถูกไหมครับไอ้ตรงสลิปแบริ่งตรงเนี้ยนะครับสลิปแบริ่งตรงนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นซิลิคอนคาร์บายนะครับคำถามคือไอซิลิคอนคาร์บายเนี่ยนะครับมันไวต่อการวิ่งแห้งมากเลยแค่วิ่งแห้งแป๊บเดียวอุณหภูมิขึ้นปื้ดเลยนะครับพอขึ้นเสร็จปุ๊บเป็นไงครับเจ๊งพอเจ๊งเสร็จปุ๊บบางครั้งปั๊มเสียหายเยอะด้วยราคาซ่อมก็มหาศาลนะครับดังนั้นซิลเลตปั๊มก็วิ่งแห้งไม่ได้เดี๋ยวลองมาดูนะครับเดี๋ยวพวกเราจะงงผมก็คิดนะคนออกแบบปั๊มเขาจะคิดเสมอเฮ้ยผมจะทำแมกเนติกไดปั๊มยังไงให้มันวิ่งแห้งได้ให้มันไดรันนิ่งได้นะครับtoday นะครับเราจะมาเรียนรู้ว่าบุงกัสปั๊มเนี่ยเขาดีไซน์แมกเนติกปั๊มยังไงนะครับให้สามารถที่จะวิ่งแห้งได้นะครับ without lubricating liquid นะครับเรามาดูตัวต่อไปที่พวกเราจะคอนเซิร์นกันเยอะๆก็คือเรื่องของ cavitation นะครับจริงๆแล้วMPHA MPHR เราไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้มันหรอกถามว่าทำไมเราต้องมาเรียนรู้ MPHA MPHR ถามว่าทำไมเวลาซื้อปั๊มสักตัวหนึ่งต้องมาคุยเรื่อง MPHR เหตุผลเพราะว่าเราไม่อยากให้ปั๊มมันเกิด cavitation อย่างเดียวเลยถามว่า cavitation คืออะไร cavitation ก็คือว่าการที่ของเหลวมันเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอก่อนที่มันจะไปกระทบกับใบพัดนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆพอเราไปกลัวเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บเฮ้ยเวลาเอาปั๊มไปใช้งานกับของเหลวนะอย่าให้ของเหลวเนี่ยเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอก่อนที่ไปกระทบกับใบพัดนะไม่งั้นมันจะเกิดการกระแทกบับเบิ้ลเกิดขึ้นนะครับแล้วใบพัดจะเป็นนี่เป็นตามมดแบบนี้แหละฮะกระจุยกระจายเลยแล้วยังไม่พอเกิดไวเบชั่นพอไวเบชั่นเสร็จปุ๊บเป็นครับแบริ่งเจ๊งแม็กซิลเจ๊งนะครับคำถามคือทำไมต้องไปเรียนรู้เรื่อง MPHA MPHR เพราะเรากลัว cavitation
ถามว่าทำไมกลัวคาวิเบรชันเพราะเวลาเกิดคาวิเบรชันปุ๊บปั๊มเสียหายไวเบรชันขึ้นนะครับแล้วมันก็จะลามมันไปหมดเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรากลัวนะครับทีนี้เรามาดูนะครับคาวิเบรชันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับคาวิเบรชันเกิดเมื่อใดก็ตามที่ MHA น้อยกว่า NHR นะครับคาวิเบรชันเกิดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าสแตนดาร์ดปั๊มเขาแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับสแตนดาร์ดปั๊มเนี่ยนะครับเขาจะออกแบบปั๊มนะครับให้รันปั๊มที่ low speed ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อปั๊มสักตัวหนึ่งปรากฏว่า A มันมาก R ถามว่าทำไงครับจากปั๊ม 2,900 ก็ลงไปเหลือ 1,400 ก็ลงไปเหลือ 1,000 เพื่อให้ของเหลวมันไหลเข้าปั๊มแบบช้าๆทำให้ friction loss หน้าปั๊มมันต่ำๆ NHR มันก็น้อยนะครับผมจะไม่ลงทฤษฎีเยอะแต่บางคนอาจจะรู้แล้วว่า MHR คืออะไรง่ายๆครับ MHR คือ friction loss ที่วัดตั้งแต่หน้าแปลนปั๊มนะฮะไปจนถึงใบพัดแค่นั้นครับขึ้นกับอะไรขึ้นกับโฟเลตถ้าของเหลวไหลเข้าปั๊มด้วยความเร็วสูงแน่นอนครับ friction loss มันก็จะเยอะนะครับและเป็นไงครับกราฟเหมือนกับพลาบาร่าหงายเลยยังหงายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นคิดง่ายๆเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ A มากกว่า R ปุ๊บปั๊มเจ๊งถามว่ารถทำไงครับลดสปีดเพื่อลดความเร็วของเหลวอีกอันคือนะครับเพิ่มท่อทางดูดให้ใหญ่ขึ้นถูกไหมขยายท่อทางดูดให้ใหญ่นะครับอันนั้นคือโทษอันนั้นคือไปเพิ่ม A นะครับไอตัวอีกอันนึงคือ select double suction pump to reduce NHR บางครั้งเราเห็นว่ามี double suction speed case นะครับนานๆทีก็จะมี double suction ซึ่งเป็น N suction ก็มีนะครับถามว่าทำไมต้องเป็น double suction เพื่อให้ของเหลวที่มันไหลเข้าปั๊มเนี่ยนะครับมันมีไหลด้วยความเร็วช้าๆต่ำๆ R มันก็จะต่ำนะครับ NHR มันก็จะต่ำนะครับอันนั้นคือการแก้ไขโดย standard ปั๊มนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ว่าบุงกัสเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับถามว่าเขาจะลด NHR ยังไงผมอยากจะบอกว่าเขาไม่เหมือนชาวบ้านไม่ได้ใช้3หลักการเมื่อกี้นะครับอันนี้คือความต่างนะครับเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ liquid with ethane gas or air pocket นะครับจริงๆแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าของเหลวนะครับมีอากาศนะครับหรือมีแก๊สปนเข้ามาถ้า 0% นะครับอันนี้คือ BP นะครับถ้าเกิดว่า 10% ดรอปมาเลยครับโฟกับเฮดดรอป 20% ดรอป 30% ดรอป 40% ดรอปปกติแล้วนะครับเกิน 20-30% นี่ไปแล้วครับนะครับโฟหายเฮดหายนะครับนั่นคืออากาศเข้ามานะครับถามว่าทำไมอากาศเข้ามาเนี่ยนะครับเวลาอากาศเข้ามาที่ปั๊มอ่ะพวกเราว่าอากาศมันจะไปที่ไหนขณะที่ปั๊มโอเปเรตมันก็อาจจะไปตกค้างที่เคสซิ่งอีกอันหนึ่งไอ้ไปที่ตกค้างที่เคสซิ่งเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการแก้ปัญหาไม่ใช่เรื่องยากโจทย์ของเราคือมันไปติดอยู่ที่ตาใบพัดถามว่าทำไมอากาศหรือแก๊สเข้ามามันไปติดอยู่ที่ตาใบพัดของเหลวอากาศมันวิ่งเข้ามานะครับมันมาที่ตาใบพัดมันยังไม่มีคีบนะอากาศมันเบากว่าน้ำหมุนยังไงมันก็ไม่ไปครับมันก็จะสะสมเป็นพ็อกเก็ตเรื่อยๆเลยอากาศก็จะโตขึ้นเราจะบางครั้งจะได้ยินเสียงปั๊มสะดุดปึ๊กแล้วก็เดินได้แล้วก็ปึ๊กแล้วก็เดินได้ถ้าเกิดอากาศมาเยอะๆน็อกเลยครับแล้วก็ไปไม่ได้นั่นคือเราจะต้องไล่อากาศที่ตาใบพัดให้ได้นะครับลองมาดูนะครับอันนี้คือผมอธิบายเมื่อกี้นะครับก็คือว่าเวลาอากาศเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงหยุดหรือช่วงโอเปเรตผมเน้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงหยุดหรือช่วงโอเปเรตที่อากาศเข้ามามันจะต้องมาสะสมอยู่ที่เคสซิ่งกับที่ตาใบพัดนะครับแล้วก็จะเกิดแอร์ล็อกถามว่านะครับเขาแก้ยังไงนะครับถ้าเกิดมาที่ปั๊มในอดีตนะครับปั๊มหอยโข่งหน้าตาเป็นแบบนี้เขาก็ติดเว้นวาล์วปัจจุบันปั๊มนะครับหอยโข่งแทบทุกชนิดเลยนะครับเขาออกแบบมาเป็นไงครับเซ็นเตอร์ไลน์ดิชาร์จความหมายคือถ้าอากาศไปติดอยู่กับเคสซิ่งมันออกด้วยตัวมันเองเราเห็นว่าปั๊มปัจจุบันเป็นแบบนี้หมดไอ้ผมมาอยู่ตั้งแต่ปั๊มโบราณเพราะฉะนั้นปั๊มโบราณหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีการเปิดเว้นวาล์วด้วยเพื่อไล่อากาศสมัยนี้ไม่ต้องเว้นวาล์วแล้วที่เคสซิ่งแต่โจทย์ของเราคือการแก้ปัญหาที่ตาใบพัดเราจะแก้กันยังไงถ้าเกิดอากาศไปติดอยู่ที่ตาใบพัดนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ครับว่าบุงกัสนะครับเขาจะแก้ปัญหาเรื่องแอร์ล็อกที่ตาใบพัดยังไงเดี๋ยวลองไปดูเขาแก้นะครับแล้วก็อากาศมาสบายเดี๋ยวเดินให้ดูครับอากาศมาอย่างไรช่างเถอะไม่ว่ามากไม่ว่าน้อยปั๊มเดินได้นะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาคือว่าการคอนโทรลโฟล์นะครับอันนี้ติดติ่งมาก็คือไม่ใช่เป็นปัญหาหรอก
แต่ว่ามันเป็นตัวช่วยการคอนโทรลโฟลเลตในโรงงานเราทำด้วยอะไรครับคอนโทรลวาล์วกับ VFD ถูกไหมครับไม่ใช้คอนโทรลวาล์วก็ใช้การปรับสปีดนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูบุงกัสปั๊มนะครับไม่ต้องใช้คอนโทรลวาล์วไม่ต้องใช้ VFD นะครับแต่เราสามารถเรกูเลตหรือปรับโฟลว์ของปั๊มได้ด้วยแมคานิกคือถ้าในห้องนี้เป็นแมคานิกนะแล้วก็ใช้ MGH เท่ากับ1/2 MV มัง2ได้นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปในคอนเซ็ปต์นะครับไม่ใช่เรื่องยากแต่ผมบอกตรงผมว่าอ่านมาเยอะแหละกว่าผมจะเก็ตนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ว่าบุงกัสปั๊มเนี่ยนะครับเขาคอนโทรลโฟลว์ยังไงนะครับโดยที่ไม่มี VFD กับตัวคอนโทรลวาล์วนะครับโอเคครับของผมก็จะจบโดยเท่านี้ผมมาเกริ่นนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยอยากจะมาเรียนรู้ในวันนี้นะครับเพราะวันนี้มีทั้งบุงกัสมีทั้งดิกเตอร์นะครับดิกเตอร์ก็จะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับวัสดุนะครับที่จะไปแฮนเดิลพวกของเหลวที่มันกัดก่อนกัดแบบกระจุยกระจายนะครับแล้วเราจะดีไซน์ปั๊มยังไงนะครับเพื่อไปแฮนเดิลตรงนั้นได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ Even this one? Testing, 1, 2, 1, 2. Can you hear me? Okay. Yeah, good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much for taking your time off your busy schedule to join our expert pump seminar today. Sawadee Kap. Sorry, my Thai is not good enough so that I can hold the session, so you have to bear with me when I speak English. I will try as much as possible to speak as slow as possible, but if you have any question, please raise your hand anytime and you can interrupt me anytime. And because what you will see today from Bungarts, I think all of you are pump specialists and pump experts. What you will see today from Bungarts will probably change everything that you know about centrifugal pumps. And Kun Pongsabat has already explained some of the design ideas of Bungarts: dry running magnetic drive, operation without cavitation, operating without airlock, operating without NPSH available at NPSH available of 0. So those are things where until today you probably have designed your plant and you have used pumps in a certain way. And I can guarantee you when you leave the room today, you will say, okay, I never heard this before. Some of you may have sister companies like Covestro in Europe. They use Bungarts extensively for many, many decades. And you know, we always, and Mr. Bungarts always believes in to see is to believe, and to touch the pump means it builds your confidence that what Bungarts is doing since more than 75 years really works. But as I said, we also have some people in the room who have sister companies in Germany, in Europe, and in other places in the world. They are using Bungarts, and also in Thailand we use Bungarts since many, many years. And the design idea of Bungarts is very simple. You install the pump, and afterwards maintenance is almost zero for many, many years to come. And if we say many years, we mean not 12 months or 2 years, we mean 5 years, and most of the time longer. So normally means we sell you the pump, and we will of course provide the after-sales service, but in reality, you will never need us, okay? So this is, I think these are first of all a few facts that are very important to understand.
Wrong one, yeah. So, Bungart's is a family-owned German business, and we are solving complicated applications since 1947, so third generation. Mr. Bungart's is here himself. And whenever you have one or more of these issues, then I would say it's about time that you talk to us. Whenever you have frequent replacement and frequent downtime of your pump due to shaft seal, due to magnetic drive, or due to CAN motor pump failures, then you should talk to us. Or if you have vertical pumps, especially where you have intermediate bearings and those bearings fail, you should talk to us. If you have a situation where you have cavitation issues, where NPSH is very small, absolutely you should talk to us. If you have application with a large amount of solids, and if I say large amount, I mean not 0.5%, I mean 5%, 10%, 20% solids. Or if you have large amount of gas, 10%, 20%, even multi-phase fluids, Bungart's pumps can handle. If you have a process where you have intermediate operation, where you have a lot of start and stop of the pump. You know, every rotating equipment, a car, engine, or a pump, every rotating equipment basically prefers continuous operation. But if you have intermediate operation, then the Bungart's pump is also highly suitable. And you see many other cases here, whenever you have any of those issues, especially here, another one that I would like to point out here. Due to the special Bungart's design, we can operate pumps up to 500 degrees without cooling. Okay, so there is no need for external cooling, and we will also later on explain more details about that. Okay, so I need to first explain the underlying principle of everything that Bungart's does. Everything that Bungart's pumps mean is based on the principle of the hydrodynamic shaft seal. What is the hydrodynamic shaft seal? Well, technically it's fairly simple. This is the backside of the impeller, and we have vanes on the backside of the impeller. And once the pump starts to rotate, these back vanes, they remove the fluid from the area of the shaft seal. Okay, so I make a break so that you can digest this. What does it mean? It means that all our pumps always run dry by design. Okay, so our shaft seal, our packing, our magnetic drive, all our pumps are continuously dry running by design. Now, what does that mean? First of all, it means we don't fail due to dry run. It's not possible. You cannot break the pump due to dry run. What does it mean? It means the fluid does never ever touch the shaft seal. Whether the shaft seal is a magnetic drive or a packing, it doesn't matter. It never touches the shaft seal. Now, especially fluids with, let's say, crystals or solids or that have some form of complicated physical behavior, those fluids that never touch the shaft seal obviously cannot break the shaft seal. So this is the underlying principle for everything that Bungart's does. Okay? So once the pump starts to operate, you can also later on see that on our demo unit, there is no fluid at the shaft seal. And because of this, the pump is also self-venting during operation. Okay, so this is extremely important to understand. The original pump seal becomes a backup seal. Means when the pump is operating, the hydrodynamic shaft seal will do all the sealing function. There is no need for a shaft seal anymore during operation. So the shaft seal is only there in horizontal pumps
when you stop the pump and in vertical pump, by gravity, the fluid will always flow away from the shaft seal area. So you will see all this later on the demo unit. Frank, shall we do the demo now first? We can do the demo Yeah? first, yes. Okay, so then let's do the demo first. Everybody hear me? Once again, thank you, Michael, for... I think you should have the microphone. Once again, good morning, ladies and gentlemen. My name is Frank Bungartz. I'm the owner of Bungartz Company. And we have here in Thailand for many years now, we have this demo unit already with plant equipment. And even after this meeting, if you have questions, I'm sure our friends here from plant equipment are ready to show you again what I'm going to show you now. The pump, yeah. Okay. The pump consists of course, the pump itself. It's a vertical pump design. The pumps. You can also stand up and you can move. Yeah. If you could, yeah, please come up. That's. It's a vertical pump, as I said before, because this pump is a so-called self-leveling cavitation-free pump. What is, besides being a vertical pump, there are two features which are different from other pumps, or three features. First of all, as Michael already indicated, this pump has a so-called hydrodynamic shaft seal. That means the back vanes of the impeller make sure that during operation there is no liquid in the shaft area. Second, in addition to the intake valve and intake line and the discharge line, there is a so-called gas balance line which is connected via this line to the backside of the impeller. And now with some special balancing holes in the impeller, we create a pressure balance between the intake and the pressure above the liquid. At the moment this line is closed because first of all I would like to show you how this pump works as a normal pump. I'm going to start the pump now. As you see, the pump is delivering at a more or less constant delivery rate. You can see that here on the scale. Here the flow meter basically, and as you will see in a second, oh, I have to close intake. And this will stay more or less constant until the last drop of the not of the last drop, but until, because now it's a normal priming pump. It actively takes liquid out of the vessel by priming, by sucking it out. And you will see in a second it will. Now it stops immediately. Let me open the intake again. You see the pump will not automatically pick up delivery normally until I vent this during operation. Now the gas balance line is open. And as you can see here in the display, the pump is now again working. Another thing, now let's see what's happened when I close the intake. A pump which is not actively taking liquid by sucking it, it will only take liquid as it comes by gravity. Right now you see the flow rate goes down as the intake head goes down. The flow will automatically stop by physics here, but not due to the fact that the pump is sucking in the liquid, but only because no liquid is coming to the pump by gravity anymore. You see, right now we are at almost zero flow, but once I open up again,
the liquid level goes up and the pump starts. I don't have to stop the pump. It's self-venting during operation. If I reduce the intake flow, the pump automatically finds his operation point because at a certain point the amount coming to the pump is the same as the pump is pumping away. You see, we have a small flow going to the pump, but we have also a small flow going through the system. If I increase the flow meter should go up in a second as well. Let's increase a little bit more. The flow rate goes up. It's a self-leveling event. By the way, this also works under vacuum conditions. Unfortunately, we do not have a vacuum pump right here, right now, or boiling conditions. But what I can show you as well is when this pump can also tolerate some gas in the flow. I'm going to insert some gas right now. The pump is taking a lot of gas. I'm going to close this line, and you see immediately the pump stops. This is a proof of a self-venting during operation. The gas balance line open. There is a pressure balance between the intake and the intake vessel, and the pump can do that. Any questions so far? At the moment. As I said before, this also works under vacuum or boiling conditions. This is very unique. So we have a self-leveling cavitation-free pump with a so-called hydrodynamic seal. This is also suitable for solid containing liquids, gas containing liquids, hot liquids. It can, and this is a very unique design. It works with, we have a secondary seal which can be either a gland packing, double mechanical seal, or a mech drive. Yeah. Yeah. During you do the presentation, because the flow meter is shown in the video. Yeah, in the video. So maybe it's not sometimes it's not easy. Yeah, to understand. คือถามได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยอธิบายเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ Can I repeat again in Thai? Yeah, okay. Please go ahead. คือครับตอนแรกเองนะครับผมจะปิดไอตัวบาลานซิ่งไลน์นะครับแล้วให้ปั๊มนะครับตัวนี้นะครับมาทำงานเหมือนปกติเลยนะครับโดยที่ผมก็จะปิดตรงนี้ด้วยนะครับปิดวาล์วกลางตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับลองดูครับปั๊มเนี่ยนะครับทำงานนะครับเหมือนกับปั๊มโดยทั่วไปนะครับแล้วพอนะครับระดับของเหลวต่ำลงนะเราเห็นว่ามันจะเกิดวอร์เทกเกิดขึ้นปัญหาเนี่ยนะฮะก็คือในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราเห็นว่าบางครั้งต้องให้ปากเนี่ยมันจุ่มลึกไปเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราจุ่มลึกไม่พอนะครับมันจะเกิดวอร์เทกพอเกิดวอร์เทกเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มดูดอากาศแล้วนะครับลองจังหวะนี้เห็นไหมครับมันจะเกิดวอร์เทกแล้วดูดอากาศแล้วพออากาศเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับอากาศก็จะเข้าไปที่ตาใบพัดแล้วก็ล็อกนะปั๊มอยู่เลยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดเรามาดูโฟลว์มิเตอร์ตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับทุกท่านลองไปดูที่โฟลว์มิเตอร์นี้เป็นศูนย์นะครับทีนี้นะครับสมมุติว่าผมเปิดนะครับต่อไปเนี่ยอันนี้เราเดินปั๊มนะครับแบบไม่มีโฟลว์นะเป็นศูนย์เลยเห็นว่าปั๊มหอยโข่งในโรงงานบอกแล้วว่าปิดวาล์วทางส่งทุกคนบอกควรจะมีปัญหาซีโร่โฟลว์มีปัญหาไอ้ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ
คุณจะปิดวาล์วทางส่งคือผมบอกตรงๆเลยว่าจะทำให้มันเจ๊งอ่ะยากนะครับคือผมเคยไปขายของที่ไทยนะพอดีเขามีใช้อยู่ผมเขาบอกโอ้เขาบอกเขาใช้มา20 กว่าปีเขาเรียกปั๊มตัวนี้ว่าลายฮาร์ดคือมันลายฮาร์ดจริงๆนะครับมันแทบจะไม่เฟลเลยทีนี้เรามาดูนะครับมาดูกับมาดูตรงโฟมิเตอร์แล้วสมมติว่าผมเปิดให้อากาศเข้าลองดูว่าผมเปิดปุ๊บนะครับโฟมไม่ขึ้นนะครับโฟมไม่ขึ้นนะครับถึงแม้จะมีน้ำนะเห็นไหมโฟมไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าผมเปิดร้านซึ่งลายนะครับพอผมเปิดร้านซึ่งลายปุ๊บเห็นไหมครับขึ้นละนะครับขึ้นทันทีเลยนะครับปั๊มทำงานตามปกติได้เลยแสดงว่ามันไล่อากาศที่ตาไปได้ถึงจะมีอากาศเข้าไปปุ๊บมันไม่สนใจเลยมันไล่อากาศสามารถที่จะทำให้ปั๊มเนี่ยทำงานได้กลับมาเป็นปกตินะครับเห็นไหมเราจะเห็นว่ามีฟองมีอะไรต่างๆออกตอนนี้นะครับลองถ้าเกิดมาดูโฟเลตนะครับตอนนี้เนี่ยปั๊มก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเขาแสดงให้ดูอีกอันหนึ่งคือในโรงงานนะครับปกติแล้วนะครับสมมุติว่าผมเปิดวาล์วตรงนี้เยอะๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะลองมาที่ตรงนี้เลยอย่างเดียวเลยครับผมพยายามชี้ให้ดูนะครับทีนี้ผมจะมีการปรับโฟล์ลองดูฮะโฟล์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ประมาณ80 กว่า90นะครับสมมุติว่าในโรงงานนะครับผมของเหลวเนี่ยมาไหลเข้าถังทางดูดช้าลงนะตอนนี้มาไหลเข้าเต็มสูตรเลยแต่ว่าวันหนึ่งถือว่าของเหลวมาไหลเข้าถังทางดูดช้าลงผมปรับเห็นไหมฮะระดับถังทางดูดก็จะลดนะครับโทษเยอะไปผมต้องปรับให้มันอยู่นิ่งกว่านี้นะครับโฟเลตจะค่อยลดเห็นไหมฮะลดละนะครับลดแล้วก็มันจะเซเบอร์นะครับมันจะคงที่อยู่ค่านี้แหละเห็นไหมตอนนี้มันจะคงที่อยู่ประมาณนี้นะครับดังนั้นเองเนี่ยปั๊มตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะปรับอัตราการไหลของมันได้ตามปริมาณของเหลวที่อยู่ในถังทางดูดลองมาดูครับเดี๋ยวมันจะเข้าจุดสมดุลของมันเองผมต้องเปิดนิดนึงครับเปลี่ยนน้อยไปลองมาดูครับผมจะปล่อยสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าสู่สภาวะสมดุลของมันเองนะครับดังนั้นเองเนี่ยเขาขายปั๊มพวกนี้ในโรงงานที่เป็นโรงงานพวกโรงงาน power plant ที่มีคอนเดนเซตเยอะเวลาคอนเดนเซตเนี่ยมันคอนเดนซ์เข้ามาในถังทางดูดนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยปั๊มตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้คอนโทรลวาล์วในการปรับเลยโรงงานไหนก็ตามนะครับถ้าเกิดไม่อยากจะใช้คอนโทรลวาล์วแล้วก็ใช้ตัวปั๊มตัวนี้สามารถที่จะเมนเทนได้ของเหลวไหลเข้าปั๊มมากมันก็ปั๊มออกไปเยอะของเหลวไหลเข้าปั๊มน้อยมันก็ปั๊มออกไปน้อยนะครับเห็นไหมครับโฟมันสเตเบิลแล้วถ้าผมเปิดให้กว้างขึ้นนะฮะผมเปิดให้กว้างขึ้นนะครับโฟมก็จะขึ้นแล้วมันก็จะหยุดอยู่ของมันตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นโฟเลตของมันจะมากจะน้อยขึ้นกับระดับของเหลวในถังทางดูดนะครับมันไม่ได้ขึ้นกับตัวปั๊มนะมันขึ้นกับระดับของเหลวในถังทางดูดเดี๋ยวเขาจะอธิบายต่อว่าทำไมนะครับแล้วปั๊มตัวนี้เองนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้ในลายแวคคัมได้ความหมายคือถ้าถังใบนี้นะครับอันเดอร์แวคคัมนะครับเป็นศูนย์เลยแหละผมกล้าพูดเลยมันก็เดินของมันได้พอดีผมไม่มีไอตัวแวคมาแสดงโชว์นะครับแต่สิ่งที่เห็นไหมตอนนี้มันเซเบอร์แล้วเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้แหละเห็นไหมมันหยุดแล้วเพราะระดับของเหลวในถังทางดูดมันอยู่เท่านี้จริงๆแล้วเวลาเราคำนวณนะมันคือสูตรฟิสิกส์ม.4 เลย mg h 412 mv กำลัง2แล้วสแควร์รูทของความเร็วของเหลวก็เท่ากับสแควร์รูท2 gh นั่นแหละฮะนะครับแต่ว่ามันจะมีคือมาจากสูตรนี้อย่างเดียวเลยนะแต่ว่าอาจจะหาค่า k เข้าไปคูณเท่านั้นแหละนะครับผมชอบตรงนี้ว่ามันสูงสุดคือสู่สามัญแล้วนะอันนี้มันแมคานิกล้วนๆนะครับทีนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าผมจะเปิดอากาศเข้านะครับลองมาดูนะถ้าเกิดผมปิดตรงนี้นี่คือจบข่าวเลยนะผมปิดบาลานซิ่งไลน์เนี่ยจบเลยนะมันไม่ทำงานแล้วนะครับของเหลวมากของเหลวน้อยไม่สนมันก็ดูดของมันนั่นแหละนะครับมันไม่สามารถที่จะเมนเทนโฟล์ให้ได้ตามระดับของเหลวทางถังทางดูดนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดคืนนะครับทีนี้นะครับที่เราจะสาธิตอีกอันหนึ่งก็คือว่าในโรงงานอีกอันหนึ่งครับที่น่าสนใจพวกเรารู้ไหมว่าปั๊มตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูเวลาเราเอาปั๊มตรงนี้ไปดูดของเหลวจากแทงนะครับจากเราต้องการที่ empty tank นะครับ empty ถังรถที่ของเหลวที่มากับถังหรือในโรงงานเคมีโรงงานของท่านที่มีถังอยู่แล้วเราต้องการให้ของเหลวหมดถังเราสามารถที่จะเอาปั๊มนี้ยกต่ำมาตรงนี้ได้มันสามารถที่จะดูดของเหลวออกจากถังได้หมดเลย
นะครับปั๊มทั่วไปผมกล้าพูดเลยทำไม่ได้เพราะว่าในโรงงานอุตสาหกรรมหลาย ๆ ที่เลยต้องการที่จะดูดของเหลวออกจากถังให้หมดเอ็มตี้ถังอ่ะทำไม่ได้ แต่ตัวนี้ทำได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมจะไม่ได้โชว์ตรงนั้นนะครับผมจะโชว์ว่าถ้าเกิดผมเปิดอากาศเข้าไปนะครับนะครับผมเปิดอากาศเข้าไปนะครับลองมาดูเห็นไหมครับโฟมโอ้นี่สายเปิดเยอะไปหน่อยโฟมก็จะกระพริบแต่ไม่มีปัญหานะครับมันก็ยังทำงานของมันอยู่เห็นไหมมันทำงานของมันอยู่แต่ถ้าผมปิดนะครับผมปิดวาล์วบาลานซิ่งไลน์นะครับลองมาดูนะผมเปิดอากาศแบบนี้นะผมปิดวาล์วบาลานซิ่งไลน์นะปุ๊บเห็นไหมครับหายเลยนะครับแต่ผมเปิดบาลานซิ่งไลน์ปุ๊บขึ้นมาคืนเลยเห็นไหมครับจะขึ้นมาคืนทันทีเลยดังนั้นนะครับไม่ว่าจะมีอากาศเข้าไปมากเข้าไปน้อยปั๊มมันก็ทำงานของมันได้นะครับคือทุกสภาวะและยังไม่พอนะครับพอดีเราไม่มีของแข็งเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ของเขาครับมีของแข็งปนเข้ามาเขาก็มีวิธีจัดการกับมันนะครับแมกนีติกไดร์แล้วก็มีของแข็งนะครับปนเข้ามามันจัดการได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าปั๊มตัวนี้เนี่ยเวลาผมไปขายนะผมถามโรงงานอย่างเดียวแล้วว่ามีจุดไหนไหมที่รู้สึกว่าปั๊มใช้งานแล้วมีปัญหานะครับเดี๋ยวก็ต้องหยุดเดี๋ยวก็ต้องซ่อมหรือมีปัญหาในการโอเปเรตเราสามารถที่ออกแบบดีไซน์เหมือนกับตัดผ้านะครับให้แมทช์กับแอปพลิเคชันเลยนะครับมันจะไม่ใช่ปั๊มที่แบบว่าทำเป็นตามโมเดลอย่างเงี้ยขายนะครับมันอาจจะแพงแต่มันจะโซลปัญหาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องอากาศนะครับโอเคครับโดยประมาณนี้ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพอดีอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูทฤษฎีว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมาได้ยังไงตอนนี้ทุกท่านสงสัยแล้วเฮ้ยไอ้ข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันออกแบบยังไงแล้วมันทำให้ปั๊มเนี่ยมาทำงานไปแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับเดี๋ยวทุกท่านจะเจอนะครับไม่กลัวเรื่องปัญหาเรื่อง NHA เลยไม่มีมาไม่เป็นไรนะครับฉันจัดการได้มีอากาศมาเหรอจัดการได้มีของแข็งมาจัดการได้อุณหภูมิ400องศาCแล้วไม่ต้องการซัพพลายระบบคูลิ่งปั๊มตัวนี้ก็จัดการได้เดี๋ยวเขาจะอธิบายว่าเขาทำกันยังไงนะครับโอเค Well, thank you, Boxerwert. Thanks. I guess if there are any questions, you can answer it, I can answer it, or Michael can answer it. Yeah. I think this is the end of the demo unit, and I would like to hand over back to Michael. โอเคเชิญเลยครับทุกท่านเชิญฮะ And Pongsawat? Okay, so I think you have seen on the demo unit now what I will now also further on explain with some possible applications where our pumps can be used in your factories. You have seen that the pump can operate without cavitation even though the NPSH available is 0. The pump is self-venting during operation. The pump can handle large amount of solids and air. And the pump is self-regulating, self-leveling, means you don't need a VFD if you want to adjust the capacity to the operating condition. Okay, so talking about the magnetic drive pump technology first. The one thing that I would like to highlight here on this chart, which is different from what Pongsawat has explained before about magnetic drive technology. Bungarts normally uses a ceramic can for the magnetic drive to make sure that there are no eddy current losses. So we don't use PFA or PTFE, we use a ceramic can, so to make sure that there are no eddy current losses. We normally use ball bearings greased for life. So that means we have typically 40,000 hours of operation without maintenance. Now, talking about the design first, because
as you are well aware, magnetic drive pumps in the conventional design, they cannot tolerate a large amount of gas or solids, even though, of course, they are very, very reliable, and even though their life cycle costs are very, very low, they have conventional magnetic drive pumps have their limitation when it comes to possible dry run failures. And as you have learned already this morning, dry run for us is the standard operating condition. So how do we do that? Well, the answer is very simple. Again, you should remember that the underlying principle for all of our pumps, horizontal and vertical pump, is the hydrodynamic shaft seal. So that means here we have vanes on the backside of the impeller that make sure that the fluid cannot move into this direction during operation. Okay? So this is number one principle. So that means whatever we need to do to avoid fluid moving to the magnetic drive area is only needed for standstill. Okay? So for standstill, first of all, here we have a labyrinth system to reduce the pressure. We have lip seal, and we have an inert gas, typically nitrogen, or can be any other clean air or clean gas tolerable with your process, that is inserted into the magnetic drive area here, into the bearing area, so that with a 1 to 2 bar higher pressure than the discharge pressure, we always make sure that during standstill there is positive gas flow from behind, from the magnetic drive area, so that fluid during standstill cannot move towards the shaft seal. So that means we do not use conventional sleeve bearings. Like any other magnetic drive pump, they will have sleeve bearings, and those sleeve bearings, of course, they need to be lubricated. And as I said before, we use grease for life ball bearings, and of course they just want to see their grease, and they're happy with that. They don't need the pump fluid to be lubricated. So this, if you want, is a very simple trick using the hydrodynamic shaft seal, and it works in horizontal pumps, and it also works in vertical pumps. We can skip this because Pongsavat already explained all the magnetic drive technologies. This is a labyrinth, which is, if you want, is a conventional metal grooves machined into the casing here, so that together with a return groove, we'll always make sure that any fluid that tries to move into that direction during standstill is being returned and being pushed back by the gas. We have tested this with a very high amount of sand in our test center, and we found out that it also works with a large amount of solids with sand. The sand, they will never reach this area here. So this design means it's extremely safe and reliable. Now, then another thing I would like to explain is why can we handle high temperatures without external cooling? Well, again, the answer is very simple. The limitation of any magnetic drive pump is, in a PFA line pump, the temperature of the lining material, so which is, let's say, 200 degrees. Or if you have a conventional metal magnetic drive pump, then the limitation is the magnetic material. And here we also talk about typically about 200 degrees. So that means, why can Bungart's pump handle 500 degrees without cooling? Well, the answer is extremely simple. Because we don't have the hot fluid circulating here in the inner can and in the shaft area, because there's no hot fluid. The hot fluid is only confined
to the suction and discharge area. There is no hot fluid here in all this area. In fact, this area is continuously cooled by the inert gas. So again, thinking about this from a design engineer's perspective, it's an extremely simple, highly reliable trick to make sure that the pump can operate at very high temperature without external cooling. Of course, here this picture of course shows design with heating jackets or cooling jackets, which you may want to use if you have crystallizing fluids. Of course, then we can also apply a heating jacket, but the heating jacket here basically never serves as a cooling jacket. And we have tested this also. You see the picture here shows the pump side bearing and also the motor side bearing. Yeah, so the pump side bearing, motor side bearing. And you see the temperature when we enter with 400 degrees. This is just in the casing. And then at the motor side, at the pump side bearing, we have about 90 degrees. And at the motor side bearing, it is about 50 plus for 400 degrees. So that means even if you enter with this high temperature, due to removing the shaft, due to removing the fluid away from the magnetic drive, due to this simple trick, the fluid temperature at the motor side and motor side bearing, which is critical because this is close to the magnetic drive, the temperature there is not critical for the magnetic drive. Any question? You have some question? Please feel free. You can also ask in Thai if you want. I would like to know, please consider the case. So I understand. Which one? He said he would like to see the pure slide. This one, yeah? Now I would like to know how to lubrication the bearing. How to lubrication the bearing is one bearing, yes. The bearing is greased for life. How to lubrication? Grease. Grease? By grease? By grease. Oh. You have the right time for the bearing how many years? Say again. For the right time, the bearing for the renew or replace? 40,000 hours. 40,000 hours. Oh. 45,000 hours. 40,000. 40,000. So that's 5 years continuous operation. Mm-hmm. Oh, yeah. Good question. 40,000 ชั่วโมงครับ Does it answer your วิ่ง question? ตลอดได้เป็นเวลา 5 ปี What is the purpose of the heating medium? The heating. The heating medium. What? This picture shows a casing with an external or with an additional heating jacket, and the heating jacket is only if you have crystallizing fluids, where you want to maintain a minimum temperature all the time. Okay. This is only an example to show if you have crystallizing fluids. Of course, we can also have a heating jacket, but, and that's the message, the heating jacket is never used as a cooling jacket. Okay. Yeah? Thank you. Very good question. Anybody else? ถ้าใครมีคำถามบอกได้เลยนะคะ เรียกว่าไปดีไซน์รูปไป ทางเราสามารถแปลให้ได้ค่ะ ลองถามได้เลยนะคะ ถามกับเจ้าตัวได้เลยค่ะ ตามที่ส่วนอันนี้นะเอนิโอเคก็คือ Okay, so then เขาไม่มีในส่วนของที่มันเป็นเควนซิล another question. ที่มันต้องเอาสตรีมเข้ามาเห็นตลอด ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงเหมือนกันครับ คือที่เขาจะบอกก็คือเขาอาจจะมี heating jacket นะครับสำหรับการทำให้ของเหลวครับไม่เกิดการ crystallization แต่จริงๆแล้วเขาอะครับไม่จำเป็นต้องมี cooling jacket เลย เพราะว่าตัว mechanical dye pump ของเขาอะครับสามารถ tolerate อุณหภูมิได้สูงมากๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องคูลครับ Okay. You can continue, Mike. Okay, so now I will try to highlight some possible applications where you may say,
Okay, yeah, we have a similar situation. So I'm trying to, let's say, help you a little bit where we normally sell our pumps into. These are now some applications in the refinery and petrochemical industry. And one very typical application in a refinery is with cantilever pumps. Normally you have, if you have a slop tank, for example, then you may have an existing pump with bearings immersed in the fluid. And if you have bearings, intermediate bearings in a long shaft pump immersed in the fluid, those bearings, they have a very high tendency of frequent failure. Now, the Bungart's design is based on not having any bearings immersed in the fluid. As you have seen on the previous picture with the horizontal pump, the same applies to our vertical pumps. The bearings, intermediate bearings, are never in touch with the pump fluid. Okay, so here we have a salt water and oil mixture, density below 1, corrosive and also erosive due to sand. In the slop tank. As you know, a slop tank, that's the nature of a slop tank, will always have some residues. NPSH here is reasonably small. There is a continuous explosive atmosphere inside the slop tank, and the intermediate bearing of the existing pump have a very frequent damage with very extensive repair and downtimes, of course. The pump is operating with a strainer, and when the strainer is clogged, of course, the pump will run dry. And if the normal pumps run dry, then of course it will be damaged too. So that means the existing pump basically has two weak areas, which are the intermediate bearings, and which is a potential clogging of the strainer. Now the solution is here we have a magnetic drive pump to replace the existing double mechanical seal, and our intermediate bearings are not in contact with the shaft with the fluid, and so we have 5 years without and beyond without maintenance. This pump is self-leveling or self-regulating for low NPSH without cavitation, and we use purge gas, instrument air, or can also be other gases. You see here, this is the strainer, and when the strainer is clogged, of course, then the conventional pump will run dry. But as we explained already today, the Bungart's pumps cannot run dry, or it will run dry, but it's prevented any damage due to our design. Okay? So if this happens, means if the strainer is blocked and your monitoring maybe does not properly tell you, or maybe your operator does not instantly shut down the pump, the Bungart's pump will say, okay, I don't care, doesn't matter to me. Yeah? The conventional pump will already fail then, and the Bungart's pump will continue to run, and you still have then time to stop the pump, to clean the strainer again, and to continue the pump to operate. Without that, the pump will fail. You see here the picture of the design. We have a magnetic drive here on top. We have the intermediate bearings here and here. And all this area, again, like in the horizontal pump, same thing, is purged with the inert gas so that the fluid, in combination with the hydrodynamic shaft seal, during operation and during standstill, the fluid can never reach the bearings and can also never reach the magnetic drive. So what I'm saying now basically is the underlying principle of every Bungart solution, whether it's horizontal or whether it's vertical. What you have heard now will keep on repeating throughout the day. We are just looking at different application now. So this again is a cantilever pump with a double mechanical seal and sleeve bearings immersed in the pump fluid in a refinery. In fact, this is a Shell refinery.
And again, same thing, fluid is toxic, poisonous, flammable, NPSH is very small, pressure is fairly high, 45 bar. We can also handle these high pressures. The Bungart's hydrodynamic shaft seal system also works at very high suction pressures. And the solution again is a magnetic drive. You see the answer is the same like on the previous chart. Then a very popular application in refineries is unloading, tanker unloading. Here we have ammonium water. Oh, so we see the slide later, sorry. Now here we have a few examples now from the chemical industry. This is Evonik in Germany with acrylic acid. And here we have replaced an existing double mechanical seal pump. You will probably hear the same story also with a non-performing magnetic drive pump, where our pump again can run dry continuously and will run dry continuously. Here the fluid tends to polymerize, so that means here we need the heating jacket to make sure that a certain temperature is maintained. And the existing pump, due to dry run, had several damages every year, and we replaced this existing pump. The pump has conventional DIN, suction and discharge flange configuration, so that means if you have an existing DIN standard pump, we can replace it one-to-one. The only thing that is our pump, due to the labyrinth, our pump is slightly longer, so that means the base plate needs to be slightly longer by like 15 centimeters. Now this is another example here, also in Germany. It's a MMA plant. And they use, in the production of acrylic glass, hot sulfuric acid, 140 degrees. And there is gas being emitted during the production. And of course, for a conventional pump, gas means, again, potential damage due to dry run. And for the Bungart's pump, as you know by now, dry run is a standard operating condition. Our pump is also self-venting during operation. So that means the gas being emitted during the production will be released back via the gas balancing line to the suction tank. I don't want to go into too many details now of how we design it. I can only encourage you with maybe a very simple statement. Bungart's company exists since more than 75 years, and the reason is reliability. It's a small family-owned business, so that means we don't look at each and every pump in your factory. We look at the problem, so we look at solving your problems with your existing pumps. Here, this is an example for hot temperature, which I would like to do at the end. And again, here, as I explained before, the hot temperature does not touch the bearings and does not touch the magnetic drive, so we can operate without external cooling. This one you have seen already. And this one is from the oleochemical industry. This is 320 degrees, 25% solids, very high gas content, and gas content keeps on changing during the operation, during the reaction. And here again, our pump is very suitable because it's self-venting during operation. It can handle the large temperature without external cooling. The pump is magnetic drive, means extremely reliable and very low operation. Sorry, the pictures are very, very engineer-like, so you will probably not see anything on the picture. I can just guarantee you it works. Okay, yeah. Here, this picture shows temperature of application up to 500 C. And you see here we have 465 in that specific application in this area. And here in the pump side bearing, the temperature is only 70 to 100. So it means already far away from being critical.
Okay. Which takes us into the break. So we have a short break now. Thank you so much Mike Welcome โอเคก่อนที่จะไปพักนะครับขอเป็นครึ่งแรกก่อนครับมีใครมีคำถามอะไรไหมนะครับก็มิสเตอร์ไมค์นะครับเขาได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าปั๊มบุงกัดพิเศษยังไงนะครับหนึ่งก็คือเป็นปั๊มที่สามารถรับอุณหภูมิได้สูงมากนะครับหรือว่าถ้าเป็นรุ่นข้างหลังก่อนนะครับที่ไม่ใช่แม็กไดนะครับเป็นปั๊มที่สามารถรับได้ทั้งแก๊สนะครับของเหลวนะครับแล้วก็พาร์ติเคิลนะครับพร้อมทั้งสามารถทำการบาลานซ์โฟลว์ได้นะครับแล้วก็ป้องกันการเกิดวอร์เทกได้ส่วนmechanical dive นะครับที่ทางไม้ได้อธิบายไปนะครับก็จะทราบว่าตัว mechanical dive นะครับปกติแล้วเนี่ยไม่สามารถรับอุณหภูมิสูงได้ของเราสามารถรับอุณหภูมิได้สูงมากสูงจนแทบที่เรียกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยแล้วกันนะครับนอกจากนั้นนะครับสามารถรันไดได้ซึ่งปกติแล้วปั๊มที่เป็นแม็กไดไม่สามารถรันไดได้นะครับสุดท้ายก็คือถ้ามีแก๊สปะปนเข้ามานะครับสามารถมีฟังก์ชันแต่ละอย่างมันเกิดขึ้นได้ไงทำไมปั๊มแม็กได้ปกติเราทำไม่ได้แล้วทำไมของเขาถึงทำได้นะครับของตัวอย่างของ MPCH นะครับ MPCH ครับไนโตรเจนที่เข้าไปคูลิ่งครับเขาเซปเปอเรตยังไงกับโปรเซสใช้ตรงไหนเป็นตัวซีนระหว่างฝั่งไนโตรเจนกับฝั่งโอเคอันนี้เดี๋ยวผมให้เขาตอบนะแต่เดี๋ยวผมตอบให้เร็วก่อนเลยคืออันนี้ครับเขาถามมาว่าเราเอาไนโตรเจนเข้าไปยังไงแล้วมันซีลได้อย่างไรก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนเลยนะเมื่อกี้ทางไมค์เองก็บอกว่าเพื่อไม่ให้พาร์ทข้างในพังครับนอกจากเขาเอาไนโตรเจนไปลูบิแคนตัวซีลแล้วครับตัวลิควิดเองจะไม่มีการมาแตะฝั่งแบริ่งเลยนะครับMike he have a question that why we need nitrogen in our bearing housings and how can you protect it from nitrogen to leaking to touch our media Is it on? Hello? Yeah. The buffer gas is there only for standstill situation. So that means during operation, the hydrodynamic shaft seal will make sure that the fluid cannot move towards the bearing area or towards the magnetic drive area. So this is only for standstill. The flow consumption is about comparable to a gas lubricated double mechanical seal. So that means the gas flow is very, very small and is controlled by a flow control unit similar as you know from double mechanical seals. Might mean the gas will mix to the pumping media, right? Yes, to some extent, of course, like you also know from gas lubricated seals, to some extent the buffer gas will mix with your process fluid, correct? Yeah, but only about 8 liters per hour. Yes, it's very small. The consumption is very, very small. แต่หลักการเหมือนกับไดแก๊สซิลอะครับนะครับ not zero ไม่ซีโร่ครับ It's not zero, no. a little bit the gas Yes, a little bit, correct. through the process Yes. but we would not allow media to leak it back right No, of course not. Good question. ครับ Any other? มีคำถามอื่นอีกไหมครับที่สงสัยว่ามันทำงานได้ยังไงถึงทำปั๊มที่มีความสามารถขนาดนี้ขึ้นมาได้นะครับค่อนข้างจะเป็นโน้ตฮาวที่หาโอกาสยากจริงๆครับที่จะเชิญทั้งสองท่านเข้ามาพรีเซนต์เรื่องนี้ให้เราฟังได้นะครับเรียกว่าพวกผมก็ขอคิวมาเป็นปีเหมือนกันครับฉะนั้นก็อยากให้ใช้โอกาสตรงนี้ครับ Any other good question? If not,
then we can have a short Yeah, break we and have a you short can break. digest and come up with more good questions afterwards. Thank you very much. Thanks โอเค for your ครับ time. ขอบคุณทุก and คนมาก see ค you รับ again in a few minutes.
เราขอมาต่อกันเลยเนาะหลังจากไปเบรกกัน ครับ แล้วก็เซสชันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเซสชันของบุญการ์ดจะเป็นบุญการ์ด Pump for Difficulty Application Part 2 นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นมิสเตอร์ไมค์มาพูดต่ออีกนิดนึงนะคะแล้วก็มิสเตอร์ไมค์ด้วยค่ะ ครับผมเป็นยังไงไปรับชมรับฟังอย่างได้ You a few more examples now about possible applications. This is one from power plants. We also have several Bungards pumps installed in various power plants in Thailand and many other countries, of course, in the world, but also in Thailand. And here the concept of our pump really is proven since more than 10, 15, 20 years already. Means the pump, they operate with virtually zero downtime and zero maintenance. I need to explain a little bit more here in power plants. They have two different applications. One is the so-called HRSG, which is a heat recovery steam generation system. Why am I saying this? Because in your plant, even though maybe it's not a power plant, but you may also have a condensate system. We have also existing customers in Thailand, they use our pumps in condensate systems. So that's why I'm trying to explain this system here. In a condensate system, typically you have a very clean fluid. So that means from the shaft seal, we can even use a conventional stuffing box packing. And again, the stuffing box packing is graphite impregnated, continuously dry running by design. And due to the hydrodynamic shaft seal, the fluid is never in touch with the shaft seal. Now, when you see a conventional design of such an HRSG system, you have a flash tank with a low level and high level alarm, where you have a condensate tank, and then you have your conventional pump installed in a pit. And again, you might say, I don't have a power plant, I don't care. But the design principles here, they apply in the same way to other condensate application in every single factory on this planet. First of all, Bungards, they will use our AN type vertical pump that you can also see here in the demonstration. We have a very small flash tank only, and if you see the flash tank can just be an extended pipe. It does not have to be a big vessel, it can be just a small extended pipe. Why am I saying that? Well, the answer is very simple. Our system is self-leveling, self-regulating. So that means whatever condensate will come into this extended pipe slash flash tank, whatever fluid, whatever condensate comes into this flash tank, the pump will just continuously pump it away. And if the level in the flash tank goes up, you have seen it in our demo unit, then the pump will automatically, without changing the speed, with a continuous speed, the pump will, due to gravity, pump more fluid away. So this system, you can also transfer to a water encatchment. If you have a plant where you collect the surface water, the rainwater somewhere, you can use the same system with our pump. Most of your plants here, Thailand, obviously you have very heavy rains. You may have some water collecting area, and in such a water collecting area, you may have a vertical pump, or you may have some form of pump that continuously dies because of solid, because of various operating conditions. And again, with our pump, you can use this not only for condensate, but also for water encatchment areas. Now, the collecting area here can be very small, as I said, can be an extended pipe. And we also do not need a low and high level alarm.
because the lowest level that the pump can pump is the center line of the impeller. As you have seen in our demo unit, this is the lowest level, is always the impeller. And the highest level obviously then is the design capacity. So that means we can avoid to have any form of instrumentation. Now, why am I saying this? Well, why am I saying this? We strongly believe in an instrument that you can avoid is a good instrument. Well, correct? Because how often do you have signal from an instrument telling you to do something? And then you check the instrument and you notice 50% of the time, maybe 80% of the time, maybe 20% of the time, that signal is faulty. I can tell you from my private life, just a very simple example. My wife is driving the car, and then we have 4 sensors to checking the tire pressure. And when the tire pressure falls below 1.9 bar, the sensor will come up, and there will be a light. Okay, so far, so nice. You increase the pressure again, you go to the petrol station, you increase the pressure, 2.4 bar, and then you hope the light goes off. No, it doesn't. Keeps on blinking. So my wife, of course, she drives in the night and she doesn't want to have the blinking light. And of course, she's a woman, so she will say, I don't like that. So as a result, I have to go to the service. I have to bring the car to the service. And guess what? They will just connect the computer, reset it, and luckily it's free of charge repair. But in your plant, as you know, you don't want this kind of funny stuff. Yeah? That's why the Bungart's design logic is try to avoid instruments as much as possible to save costs and to save from all the headache of faulty signals. Okay. Of course, this pump can also operate again at NPSH available of 0.1. The pump fluid can be pumping out of vacuum or can be boiling. And we use the graphite impregnated packing that can also continuously run dry. You see the design again is the same that we have already explained to you before. The fluid, due to the hydrodynamic shaft seal, during operation can never reach this area. And this pump also does not have external gas supply because this packing area here works like a dive bell. So that means the fluid cannot rise up to the bearing area here. So this is a very simple and very extremely reliable solution. And as I said before, this can be used for any form of condensates, but also any form of collecting area where you collect rainwaters and stormwaters. And it's extremely space saving, besides, of course, being very reliable. Yeah, here our pump can also be used in geothermal power plants where you may have very high condensate temperatures, where you have high suction pressures. As we have nobody here from geothermal, I don't touch the matter too much here. This picture shows some examples about different shaft seals. Again, at this point, there's not much logic to explain you all the different shaft seals. If you have a specific application where you think that this is for Bungart's, where you have some of those, let's say, bad performing pumps, just send the data sheet to us and then we will specify the correct reliable shaft seal for you. But as you can see from this chart, we have a variety of different solutions depending on your pump fluid. If it's a clean fluid, you can also use a very simple and very not costly packing. And of course, we can do anything up to double mechanical seals and magnetic drive if you have toxic fluids, explosive fluids, and so on. Now, tanker unloading is also an extremely popular application for Bungart's.
And you find these two different videos on our website also, where you can see the tanker unloading from the bottom and also from the top. And here are a few examples. The customer here is Cargill, and Cargill, they have standardized their plants on our pumps in the meantime. And they have 3 different applications. They have HCl, 32% at 30 degrees. And there we do unloading from the top. And then another application is methanol and sodium methylate. There we do unloading from the bottom. The question whether unloading from the top or from the bottom is preferred to some extent also, of course, depends on your local requirements and on your local regulations. But this is something we can work out together, what is the best possible solution. Here, due to operational safety and due to reliability, typically I always prefer to use a magnetic drive pump, because the reliability is just so much better than a double mechanical seal. Yeah, this of course is ambient temperature. Density is below 1, and pressure and capacity is also, let's say, just average. Yeah, this is the I cannot see anything picture, so don't worry, I also cannot see anything there. Yeah, here for the HCl, we have 2 different options. We have Hastaloy material, or option number 2, which I don't prefer, to be honest, is a rubber lining. But as I said, my strong preference here would be to look at the Hastaloy material, which is much more reliable than the rubber lining. Yeah, as I said, we have different other. This was installed in the United States first, and we are now talking to Cargill in other plants and other factories all over the world. For example, in Belgium and also in Indonesia, in Jakarta. In Thailand, obviously, there's also Cargill. So it's up to our sales team to find those plants and see whether we can convince them. Yeah, this is a picture from the original installation, where the pump, if you want, is the same type of pump that you see over there. And the only difference is this is magnetic drive, while our pump here is a double mechanical seal. Now this is an application which is also very interesting, which we had discussed with a customer in Thailand also some time ago. And we have a very good solution supplied to a customer in Germany in the meantime, where you can do unloading from the top for up to 4 different wagons. And the fluid is a liquid tar. And liquid tar in this application is ATEX zone 0, means it's continuously explosive. So the customer has 4 tank wagons, up to 4 tank wagons, arriving at the unloading station at any certain time. And now the sexiness of this application is we can use one of our pumps to unload 4 different tankers. So that means the customer can also optimize this, means basically the tanker personnel, they can handle the pump themselves, because the pump is impossible to break, I would say. So that means even an unskilled personnel can operate this pump himself and can unload up to 4 different tankers. Other applications can be, of course, if you have a, let's say, refinery or a large plant where you have large volumes coming in every day, where you have multiple tankers coming in every day, then this is a solution that can be used and is extremely efficient because you have only one pump. And as you have learned by now, maintenance for us is virtually 0. Yeah, this is the I cannot see anything picture again, the unavoidable one. But you see there we have the picture of the complete design and of the complete system.
The system looks complicated because of the instrumentation provided by the customer, not because of the instrumentation we need. Now, one thing is extremely important for tanker unloading. Very often you have, I would say, at least two problems. Problem number one is that the unloading takes very long. It's because once the tanker is about to be emptied, it will start to suck in air. And that means if you have a conventional design pump, you have to vent the pump and restart it again, and vent the pump and restart it again. So that means to totally empty the tanker is virtually impossible. With our system, you can completely empty the tanker, and you can empty it in a very short time. So it means you have two advantages. You can completely empty, means you don't pay for something that you don't take out of the tanker. And of course, the unloading is very fast. Yeah, the pump is again the same that you see over there. Here you see we add a small vessel to enable the pump to prime. As Frank has explained earlier today, this pump can, due to the holes drilled in the impeller, cannot actively suck, but with this small vessel we enable the pump to suck. Okay, so the pump will completely empty the container. Okay, now this is also possible with different fluids, obviously. This is one example for a customer in Vietnam that we have worked together with Toyota about, well, more than 10 years ago. This is ammonium. And again, you may have ammonium or similar fluids in your plant, and this can also be done. In that case, we have used the double mechanical seal. And now this was let's say, a funny project to the extent that you see the picture. You see the picture here of the installation. And now the customer called me when the pump was installed and say, we cannot totally empty the road tanker. And I said, okay, how is that possible? Yeah? Just send me a picture. So he sent me a picture of the installation, and guess what? They have put a small base plate here so that the pump was higher, the pump suction was higher than the outlet of the tanker. And now, as you know, when the pump, let's say, nozzle is here, you know the pump can only pump to the point where the impeller inlet is, correct? So that means only one thing is important for the installation. This nozzle, suction nozzle, must always be lower than your incoming containment, your wagon, your tanker, your whatever. That's basically the only design rule. But again, we don't need a low-level alarm. We don't need a high-level alarm. We don't need any form of instrumentation to make sure the pump works without interruption. So that means the system is always reliable. Reliability is always key for us. Yeah, this one we show. Yeah, this is the same thing again. Again, important that the nozzle is below, the pump nozzle is below the container nozzle. 20 cubic meter and 11 meter differential head. Again, from pump capacity wise, we can go 100 cubic meter, 150 cubic meter, 200 cubic meter, whatever. Yeah? It depends on your specific situation. So we will choose the pump size, of course, based on your capacity and pressure requirement. Here you see again the picture of the complete system with the priming vessel. This is an example for sulfuric acid and liquid tar.
Here we have unloading from the top for the sulfuric acid. Again, the decision whether we use unloading from the top or from the bottom is something that we, together with your team, work out in the engineering phase. To some extent, it will depend on the fluid. To some extent, it will depend on your local legislation, safety requirements, and so on. But one thing is also important here, also tanker unloading from the top. We will also have a small priming vessel, again, very small, like an extended pipe, without low level, without high level alarm. And this one will also make sure that the tanker is totally emptied. But there will be only, in the top unloading, there will be only very, very limited fluid left in the tanker. And this is liquid tar. The same unloading from the top. And here we are also using a magnetic drive, pump type AN, so that means can operate without cavitation at very low NPSH available. The next example is also very interesting maybe for some of you, because you may use a vertical can pump for, this is C4, or again C4 can also be any other liquid gases, any other boiling gases. Typically you use this kind of vertical pumps, and then of course the installation here is below ground, and then they have this kind of can pump where due to the length of the pump they reach the NPSH available. Now if you want, my job career in Asia started with this kind of installation. Let me think, 1994, we have sold many pumps to today's IRPC, TPI, from my company during that time, not from Bungarts. And we sold this pump. Now this pump is nice if you don't know Bungarts. Maybe, then it's nice, yeah. But this pump has several major disadvantages. Number one, if you see the design, the shaft, the long shaft is extremely thin. It's a very, very small, tiny, and not very stable shaft. And I went to the site to see the damaged pump. They had 7, and they had damaged all 7 over time. And then the pump was lying in Rayong in the beach, in the sand. The shaft was lying on the floor. It was like 2 meters long, and the diameter was like something like this. And of course, it was completely, when it was running, it was like, oing, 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 oing. Now, guess what? Such a shaft does not work for very long. And this pump type has more disadvantages. Any intermediate bearing needs the liquid lubrication. And if it's lubricated by the liquid, it means it is touched by the fluid if it's there, but if it's no fluid there, then it's running dry. And intermediate bearings that run dry, well, guess what? Of course, they will be broken after a very short time. And in combination with the very thin shaft, this pump was honestly not reliable, but the company that I worked for during that time, they only had this design. They did not have the Bungarts pump. And I didn't know Mr. Bungarts during that time, so I couldn't call him. But the reliable design, of course, is the Bungarts design. Everything is above ground, means you don't need a crane to remove the pump. You don't need to dig a hole. You don't need pit maintenance. You don't need to clean the pit. Not needed. Everything is above ground. And of course, the pump is our AN type again. So that means self-regulating, self-leveling during operation, and extremely reliable and not cavitating. This one, well, this example you see is slightly bigger in capacity, 100 cubic meter and 110 meter differential head. C4 is boiling. So here we are using a mechanical seal. Okay, now some examples
from oil and gas platforms, can be on and can be offshore. Now Bungart's pumps, this is one of our design limitations if you want. They are always single stage. Okay, so we don't do multi-stage pumps. So if you have, let's say, very high pressure situation, then our pump can handle up to, let's say, 150 meter, 160 meter, let's say, maximum, but not more. So if you have, let's say, a boost, if you have a platform, then very often you need pressures 800 meter, 60, 70, 80 bar. And then what we do is we use the Bungart's pump as a pump to feed on the triplex pump. This one is a triplex pump as a feed system. And then, of course, our pump has the very low NPSH available and will continuously feed the high pressure pump, and so that the high pressure pump has sufficient NPSH available. Now this is how such a skid looks like with the Bungart's pump feeding the triplex pump. And of course this system is extremely reliable. Good. Today I was very, very fast. So we are now at the point already where we can see whether you have any other questions left. I can give you many more of this kind of examples, but the bottom line is always what I explained a few times now. If you have applications where NPSH is critical, where you have bad performing pumps, where existing pumps fail due to dry run, fail due to intermediate bearings damages, fail due to whatever reason. As long as it's single stage, I think you can talk to us. We will give you some design recommendation, free of charge, of course. And then we can see whether this is something you can work on. As I said, I explained, as Frank explained, the Bungart's design principle is there, if you want, is very simple. We want a mechanically reliable pump without all those maybe fancy nowadays bells and whistles and instrumentation and control. Agree? Yes, sure. And we want it to be reliable. We don't want the situation where the maintenance team gets called in the middle of the night and then, oh, pump so-and-so is down again. This will not happen. I can guarantee it will not happen with the Bungart's pump. Very good. Thank I'm you basically so much. at the point where I can hand over to you for more questions. Yes. We can see the demo unit one more time if you want to, or any of your questions. โอเคครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ Thank you so much, Mike. Thank you. Okay, we will have some question for you for sure. But on meantime, I will recap something for them first. Please. โอเคครับก็ไมค์ก็พูดจบไปแล้วนะครับก็คือหลักๆครับจะเห็นว่าปั๊มนะครับของเราสามารถ handle ได้ Hello โอเคเอาไว้โอเคครับก็สามารถ handle ได้พิเศษมากๆอย่างที่แจ้งไปแล้วก็สามารถนำมาปรับปรุงหมายถึงว่านำมาแต่งเสริมเติมแต่งเพื่อทำให้รองรับกับแอปพลิเคชันต่างๆได้อีกมากมายอย่างเช่นแอปพลิเคชันการอันโหลดแทงที่ปกติเราต้องระวังเลยว่ามันจะรันได้แล้วก็ต้องรีบปิดหรือว่าบางครั้งเองโดยการที่เฮดมันไม่ถึงเนาะมันตกเคิร์ฟแล้วก็มอเตอร์ทิปอันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่มีปัญหาเลยพร้อมทั้งดีไซน์ให้รับมือกับของเหลวแปลกๆต่างๆมากมายได้เพราะprincipleหลักๆที่เราพูดกันมาในตอนต้นนั่นเองนอกจากนี้จะเห็นว่าเขาเองครับก็เชี่ยวชาญการดีไซน์อย่างมากสามารถนำปั๊มแบบนี้แหละครับไปออกแบบให้สามารถเหมาะสมกับแอปพลิเคชันต่างๆได้มากมายแต่ว่าผมต้องกล่าวเลยว่าสิ่งที่พิเศษที่สุดของปั๊มแบรนด์นี้ครับคือการที่เขาเกิดมาตั้งแต่ปี1900สมัยนั้นต้องบอกว่าอินสตูเมนต์มันไม่ค่อยมีต้องบอกว่าเขาเลยไม่เชื่ออินสตูเมนต์นะครับแล้วเขาต้องการลดอินสตูเมนต์ให้ได้มากที่สุดฉะนั้นจะสังเกตว่าปั๊มเนี่ยครับไม่มีอะไรที่เป็นอินสตูเมนต์เลยทั้งหมดเนี่ยเกิดจากหลักการ principle ของ mechanical ล้วนๆนะครับแล้วมันสามารถ handle ตัวเองได้
จะสังเกตว่าอันที่เขาทำแทงครับที่มันจะมี high level กับ low level เพื่อไว้ตัดว่าให้ปั๊มหยุดทำงานแล้วก็ต้องมีตัว condensate เห็นไหมครับตัวเนี้ยเราสามารถใช้ปั๊มเรา direct ได้เลยเพราะมันสามารถ handle ตัวแก๊สได้นะครับและมันสามารถ handle ในจังหวะที่ของเหลวหมดปั๊มได้แล้วมันสามารถรันได้ทำให้เราไม่จำเป็นต้องมีอินสตูเมนต์มาสั่งตัดเลยว่าโอเคมันต่ำกว่าโลแล้วนะจำเป็นต้องตัดนะครับ on me time เนี่ยเดี๋ยวผมจะถามคำถามบางอย่างที่ค่อนข้างจะได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับกับไม้แล้วก็ทุกท่านจะได้เห็นภาพแต่ในขณะเดียวกันทุกท่านเองมีคำถามอะไรสามารถแจ้งมาได้ทันทีเลยนะครับโอเคไหม my first question is how is it possible that a magnetic die pump can run die with no damage at all I don't know, you tell me. Yeah, I think I like this one. Yeah, this is a tip. You know, I'm doing this kind of seminars now since a little bit more than 20 years, and the standard question that is always asked after 1 or 2 hours of seminar is always, I have this kind of application and the pump runs dry, and what happened in those bungards? Well, again, the answer is very simple. Our pumps are designed for continuous dry run. So that means no matter whether you buy a horizontal pump from us or a vertical pump from us, we will always make sure that based on the design, based on the hydrodynamic shaft seal, the pump will design for continuous dry run. So dry run is not an upset condition for us. It's a standard continuous operating case. So it's always, I think, as I said in the beginning of my presentation today, when you leave the room, you would say, okay, I've never heard something like this before. But I hope that with my explanation, you have also understood how we do it design-wise. And the trick, as I said, is simple. Keep the fluid away from the shaft seal area on purpose. And it only works, of course, if the hydrodynamic shaft seal is there. If the supplier does not have a hydrodynamic shaft seal, well, then we cannot have this kind of design. Thank you so much Good question. ครับก็ง่ายๆครับก็เขารู้สึกว่าการรันได้นะครับไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวครับมันควรเป็นสิ่งที่ปกติที่เราควรรันได้ฉะนั้นก่อนอื่นเลยง่ายๆเขาก็พยายามดีไซน์ว่าทำยังไงล่ะไอ้ตัวซีลเองไม่จำเป็นต้องอาศัยลิควิดจากตัวปั๊มเพื่อมาคูลิ่งตัวมันเองเขาเลยอาจจะมีการอัดไนโตรเจนเข้ามาหรืออัดแก๊สเข้ามาทำให้มันสามารถรันได้ตลอดอย่างต่อเนื่องครับโอเค my another question is why there is no cavitation in your AN model Yeah. Well, this is the second most popular question. I think Frank has explained it already without maybe talking too much about the physical reasons. What we are doing is we are drilling very specific holes through the impeller, and because of these holes, there is no pressure building up in front of the impeller inlet. If you have a conventional pump where the impeller is all closed, then of course you have a certain pressure built up in front of the impeller, and this will ultimately lead to cavitation. Our pump, they will always have a pressure release due to these small holes, so that the pressure behind the impeller is the same like on your suction side, whether your suction side is vacuum or overpressure or atmospheric or whatever. It doesn't matter. Due to these holes, we always make sure that the pressure is balanced. So that's why it's called the gas balancing line. And because of this, the pump can never, ever physically cavitate. Now, if you go into this, let's say on a very high university level, you can argue there is some small, maybe blah, blah, blah cavitation. Yes, maybe. But cavitation only becomes strong with the delta pressure. And the delta pressure can never build up because we have the holes drilled through the impeller. Yeah? So that means this pump does not cavitate, and the lifetime is extremely long. And as much as I know Mr. Bungartz, he will never become rich in his life because of spare parts. If he makes money, then it's because we are selling pumps to you that are reliable.
โอเคครับ thank you so much really answer my question I would like to explain more a little bit Please. in Thai คืออย่างนี้ครับบางครั้งเรื่องเนี้ยผมก็ใช้เวลานานเลยนะกว่าผมจะเข้าใจมันลึกซึ้งอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะนะครับการไหลของเหลวอ่ะเข้าปั๊มบุงกัสอ่ะจะไม่เหมือนกับการไหลของเหลวที่เข้าปั๊มทั่วไปนะครับคือของเหลวอ่ะที่ไหลเข้าปั๊มทั่วไปเนี่ยเขาใช้หลักการดูดนะครับคือที่ตาใบพัดเนี่ยนะครับของเหลวไหลเข้าปั๊มด้วยการดูดดังนั้นเนี่ยจะต้องสร้างแวคคัมเพรสเชอร์ที่ตาใบพัดนะครับแต่ว่าของบูมกัสเนี่ยนะครับมันเป็นการไหลแบบกราวิตี้นะครับมันเป็นการไหลแบบกราวิตี้เพราะว่าวันที่เขาเปิดไอตัวบาลานซิ่งไลน์อ่ะนะครับไอหลังใบพัดอ่ะเพรสเชอร์เดียวกับที่ถังดูดเลยนะเพรสเชอร์เดียวกันเลยดังนั้นเวลาเราไปเจอกับภายใต้แม้แต่ว่าเป็นแวคคัมถังเป็นแวคคัมก็เถอะถ้าเราสามารถที่จะต่อเพรสเชอร์จากถังอ่ะเข้ามาที่หลังใบพัดได้มันจะเป็นเพรสเชอร์เดียวกันเลยดังนั้นมันก็คือการไหลแบบกราวิตี้โฟล์นะฮะของเหลวเนี่ยจะไหลเข้าปั๊มอ่ะแบบกราวิตี้โฟล์แล้วถ้าเกิดระดับของเหลวที่ถังทางดูดมันสูงมันก็ไหลเร็วถ้าเกิดมันต่ำมันก็ไหลช้าอย่างที่ผมบอกสูตรอ่ะ mgh เท่ากับเศษ1/2 mv กำลัง2มาจากสูตรนี่แหละสมัยก่อนเราก็เรียนกันเนาะว่าไอของอะไรอ่ะลูกบอลตกมาจากที่สูงด้วยความสูงเท่านี้และความเร็วณระดับนี้จำเป็นเท่าไหร่ใช้หลักการนี้เลยนะครับมันเป็นฟิสิกส์ง่ายๆนะครับซึ่งแต่ก่อนผมก็งงๆอยู่ตอนที่ผมเรียนวงการใหม่ๆแต่ตอนนี้ผมเก็ตเลยผมไม่กลัวเลยก็คือว่าวันที่เราสามารถที่จะต่อนะครับต่อไอตัวต่อบาลานซิ่งไลน์อ่ะนะครับแต่พวกเราต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะครับมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่รู้ไหมฮะเมื่อใบพัดมันเป็นบาลานซิ่งโฮนะเราจะต้องต่อให้ไอ้หน้าใบพัดอ่ะมันมีบาลานซิ่งโฮแล้วก็ต่อไอ้รูตัวเนี้ยเพื่อให้ของเหลวหรืออากาศเนี่ยมันผ่านบาลานซิ่งโฮแล้วมันกลับไปที่ถังทางดูดได้นะครับอันนี้คือคอนเซปต์หลักของบูมกัสเลยนะครับคือตรงนี้เคลียร์นะฮะตรงนี้เคลียร์นะทุกคนก็เลยงงว่าเอ้าแล้วอย่างนี้ทำไมมันไม่เกิดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเพรสเชอร์ที่ตาใบพัดอ่ะมันก็เท่ากับเพรสเชอร์ที่ถังทางดูดดังนั้นมันน้อยมากเลยนะฮะที่มันจะโอกาสที่มันจะเกิดคาวิเดชันเพราะว่าถ้าเกิดเป็นปั๊มทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดถังทางดูดเป็นแว็กเวลาเราดูดเข้ามาอีกเป็นไงครับมันเกิดดิเพรสเชอร์ละระหว่างไอตัวถังกับไอตัวตาใบพัดไอตรงดิเพรสเชอร์นี่แหละแม้แต่นิดเดียวมันก็ทำให้ของเหลวเนี่ยกลายเป็นไอได้นะครับในกรณีที่ MHA มันน้อยมากๆนะครับอันนี้ผมพยายามอธิบายเสริมให้แกนะครับjust that yeah I agree yeah I think you don't understand in Thai I agree almost. yeah คือแกก็เป็นเพื่อนผมมาร่วม 20-30 ปีเลยนะครับก็อยู่กันมานานนะครับคือผมเองมาขายของระยองสมัยก่อนก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะก็ใครมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมฮะดังนั้นผมจะไปคำถามต่อโอเคครับไอตัวลายเว้นกลับเนี่ยมันต่อเข้าส่วนไหนของตัวเอาพูดถึงบาลานซิ่งไลน์ป่ะฮะใช่โอเคเข้มถามเขาthey have a question that they would like to know how do balancing line connected to our pump the position where is the position of the pump The position in the pump, well, you can easily see here on the demo unit, is just behind the impeller. And then the connection is always back to your suction tank, suction vessel, suction pipe, whatever. But the connection on our pump is always, we can later on show on the demo unit again, just behind the impeller. โอเคครับเดี๋ยวผมตอบให้ต่อนะครับก็คือหลักก็คือไอ้ตัว balancing line เนี่ยครับมันจะต่อไปที่หลังใบพัดแต่ว่าใบพัดเองครับจะมี balancing hole เช่นกันนะครับเพื่อว่าให้ตัวอากาศเนี่ยสามารถบาลานซ์ตัว pressure ได้ของpressure ที่หลังใบพัดซึ่งมันจะผ่าน balancing hole ไปที่หน้าใบพัดฉะนั้นเราจะค่อนข้าง ensure ได้เกือบจะ 100% ว่า pressure ที่หน้าใบพัดนะครับกับ pressure ข้างบนของเหลวมีค่าแทบจะเท่ากันเลยฉะนั้นด้วยความที่ dip pressure มันเท่ากันแบบนี้ยังไง cavitation ก็แทบจะไม่เกิดเลยครับเพราะว่าพอ pressure มันไม่ได้ถูกดูดให้ต่ำลงฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งแคร์ว่าโอเค NPHA เท่าไหร่ NPHR เท่าไหร่เพราะมันแทบจะ 100% โอเคmy next question is that how is it possible that your pump can handle more than 500 degrees of media The secret again here is also very simple. By keeping away the hot fluid from the shaft seal area, from the bearing area, from the magnetic drive area, you have a lot of heat
that is only in the casing, but from the casing is being already dissipated to the atmosphere. So that means the atmosphere, which is, let's say, even in Thailand, not more than 35 degrees, the ambient situation will always serve as a first and, let's say, very important cooling. And if you have seen from the diagrams that I've shown, the temperature at the pump side bearing and at the motor side bearing, even though we enter with, we have only tested up to 400 degrees, I have to admit. We have not tested 500. We have tested 500 in the real installation, yes, at site. That one was 465. So we know that, of course, you need a touch protection to make sure that nobody is touching the pump because you still have, what, 70, 80, 100 degrees there. But for the pump, this is not critical because the bearings are grease lubricated and the standard grease nowadays already is 160 degrees. So it means we are very far away from any critical situation for the grease. And the second reason, of course, why we can do this is because we use the inert gas. And the inert gas, of course, is continuously cooling the bearings, cooling the bearing area, and making sure that the hot temperature does not easily move towards the bearings and towards the magnetic drive. And there's another thing that I would like to highlight again. The discussion we often have with customers is about the bearing grease lifetime. We normally say 40,000 hours, so that means 5 years of continuous operation or intermediate operation, whatever. But this is based on the design criteria by the grease manufacturer. Now, the grease manufacturer, of course, if you're engineers, you know very well, there are certain assumptions for the lifetime of an oil or for the lifetime of a grease, and those assumptions are typically ambient condition. And the ambient condition in a chemical plant, in a refinery, in a petrochemical plant, the ambient condition, well, it's not a weekend atmosphere where you want to be every day and every night. So that means you have a situation where the grease, where the oil of a pump is also being attacked by the ambient situation in your plant. Now, with our buffer gas, we create, if you want, a very cozy atmosphere for the grease. Means the grease is operating in a very, very clean atmosphere where the lifetime, based on engineering experience, where the lifetime is significantly longer than the calculated design life of the grease supplier. So, long story short, we guarantee the 40,000 hours, but we know, as a matter of fact, and experienced by our customers, that even after 8 or 10 years, the grease is still saying, well, don't touch me, I'm okay. Yeah. No maintenance is good maintenance. Thank you so much about your answer. โอเคครับก็สรุปได้ครับชัวร์ คืออย่างนี้นะครับคือเนื่องจากว่าทางเรานะที่คุยในห้องนี้ก็คือโดยมากจะกังวลเรื่อง dry running เนาะทีนี้พวกconnect motor pump หรือว่า magnetic pump เนี่ยที่เราเคยเจอบ่อยคือเราเจอ bearing เนี่ย material หรือว่าจะเป็นพวกซิลิคอนคาร์บายและทุกครั้งที่เราเจอปัญหา dry run ปุ๊บเนี่ยมันจะพังทันทีมันจะแตกหมดเลยแต่นี้ก็เลยจะถามพอดีเนื่องจากว่าเราเจอผู้ผลิตเนาะแล้วก็เจอผู้ดีไซน์เนี่ยจะถามว่าเดี๋ยวนี้มันมี material ใหม่ๆเนี่ยที่สามารถที่จะทน dry run ได้อย่างเช่นพีคหรือว่าเป็นพวกคอมโพสิตทั้งหลายที่มันเอารุ่นใหม่ๆเนี่ยแต่ยังไม่เคยเจอนะเรายังไม่เคยเจอว่าใส่อยู่ในปั๊มใหม่ๆเนี่ยจะถามว่ามันสามารถจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ไหมเพราะเราไม่เคยเจอพวกไอ้พาร์ทใหม่ๆเจอซิลิคอนอย่างเดียว Okay. He asked a question that he always have a problem on dry running. By the way, they normally use a Kenneth pump and magnetic dry pump, but the problem is that their bearings, which made by silicon, is always broken during time to time. Yes. They ask that if they have any solution for that or any material that can withstand dry run, because they also not know why one can do. No, there's not. There's not. There's if you have a conventional design magnetic drive pump, you typically use silicon carbide sleeve bearing. And silicon carbide sleeve bearing
are very reliable and are very good in corrosion resistance, very good in abrasion resistance because it's a ceramic material, so it's hard. They are very universal corrosion resistant for different kind of fluids, but they have only one weakness, and the weakness is if silicon carbide, rotating against silicon carbide, runs dry, even partial dry run, over time the condition of the silicon carbide will deteriorate. And now there are certain, let's say, protection systems, and such protection systems may be some impregnation of the graphite, but in reality there is no such thing as 100% protection for indefinite dry run. There is a certain protection for limited dry run, 5 minutes, 1 minute, 10 minutes, depending on the pump company you're working with. But the conventional metallic magnetic drive pump, they don't utilize this kind of impregnated bearings so far, most of them. But as I said, the impregnation only gives you a few minutes. It does not give you 1 hour, 2 hours, 5 hours. So that means you always have a situation where you have a certain amount of dry run, and if you have a pump that starts frequently, 10 times a day, 5 times a day, and maybe does not run continuously, then of course this kind of pumps will sooner or later die. And in Bungarts, well, yeah, as we discussed, dry run is our standing operating case, so, and we don't have silicon carbide bearings. We have conventional grease for life ball bearings. So they don't easily fail, or they don't fail at all, to be honest, because dry run is not a situation for us where our bearings are damaged. ตอนนี้เรามีระบบ protection 2 ระบบนะระบบแรกคือเราใช้มินแอมเป็นตัวจับนะครับอันที่2คือเราใช้ level switch low level switch low ของโพลิปิดครับทีนี้ก็ยังเจอปัญหาตรงนี้อยู่ถ้าพลาดเนี่ยคือพังก็เลยแปลกใจว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาเรื่อยๆเนาะมันไม่มีมาแทนเลยโอเคhe have 2 questions. Actually, he nowadays he use instrument like low level switch and min amp to ensure that when it have min amp it will cut automatically. By the way, his sleeve bearing, which is silicon carbide, is still broken, and he really curious why nowadays have lot of new kind of material such as PEEK. Why cannot it repair it and make it possible? PEEK is for the can. PEEK is not for the sleeve bearing. PEEK is for the can, so that you have eddy current free operation. You can use PEEK, you can use PFA, you can use PTFE, you can use ceramic. All those are eddy current free, means they do not induce any additional heat into the sleeve bearing that might lead to the liquid evaporating, and that then will lead to gas being there, and that will then lead to dry run. This is some form of help, yes. But especially in pumps that, as I said before, often start and stop. If you have a magnetic drive pump that runs throughout the year, I don't think you will have this problem. It will be mostly on pumps with a frequent start and stop situation. And even you have some liquid monitoring. You know the operational personnel, right? What is the priority of the operation person who runs the pump? Is to keep the plant running. It's not to save the pump. So even if the pump might die, the operational people would say, I didn't know about it. Because he has to save the production first, right? If your production is about to go bad because maybe the pump will die, you would say, I rather save my production and on purpose kill the pump, knowing that the production value is so much higher of this specific batch that I want to run the batch to the very end. Even the pump will already say, oh, I don't feel so good now. อีกประเด็นหนึ่งครับที่เราเจอก็คือตัว returner ring ที่น้อยจะใส่อยู่แถวหลัง bearing ค
ที่เราเจอเนาะเราก็ยังสงสัยว่า returning link ตัวเนี้ยมันใช้ทำหน้าที่อะไร retainer link ใช่ this one I'm also not sure he asked about retainer link behind the bearing he don't know what is its function for yeah after right at the What? I'm not sure about this one too อันนี้พูดถึง touch bearing ป่ะฮะjournal ใช่ฮะมันเป็น journal bearing แหละแต่ว่าเป็นตัว touch ก็คือเป็นตัวรับตามแนวแกน อ๋อโอเค ตัวนี้เป็นที่ผมเจอดีไซน์เนาะก็คือเป็นซิลิคอนคาร์บายที่เป็น slip bearing ครับผม แต่ตัวด้านหลัง slip bearing จะมีตัว returning link เป็นคล้ายๆลูกฟูกอ่ะเป็นคล้ายสปริงฟูกใส่อีกชั้นหนึ่งแล้วใส่ไว้ยังไงอ๋อพูดถึงตัว slip bearing ถูกไหมฮะแล้วมันมี retaining อยู่โอเคคือปกติแล้วคืออย่างนี้ฮะจริงๆต้องบอกว่ามันมีหลายดีไซน์นะแล้วไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราไปเจอสปริงนั้นพวกเราลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าการขยายตัวที่ไม่เท่ากันของโลหะกับของซิลิคอนคาร์บายไอริเทลลิงตัวนี้จะเป็นตัวแอบซอร์บนะครับทำให้มันไม่เกิดการแคร็กนะครับเวลาโลหะมันขยายตัวเนี่ยกับซิลิคอนคาร์บายเนื่องจากการขยายตัวไม่เท่ากันเขาถึงเอาตัวแล้วแต่ผมไปเห็นโฟร์เซิร์ฟก็มีของใครก็มีเขาจะพยายามทำให้คล้ายเหมือนซึ่งเวลามันเกิดการขยายตัวปุ๊บมันจะไม่เกิดสเตรสสูงฮะแล้วมันจะแอบซอร์บแรงให้นะครับแสดงว่ามันอยู่ตามเรเดียลนะถูกไหมฮะโอเคฮะประมาณนั้นเลยฮะครับแต่ถ้าเราใช้ในที่อุณหภูมิเย็นอย่างเช่นโปรเซสที่เป็นไม่หรอกครับจริงๆแล้วเขาดีไซน์มาเนี่ยมันเป็น standard temperature ใช้งานอยู่แล้วแต่เขาใส่ตัวนั้นเข้ามาป้องกันว่าเวลาเราไปใช้ในกรณีอุณหภูมิสูงแล้วเกิดการขยายตัวถ้าเกิดมันไม่มีการขยายตัวมันก็อยู่ตามนั้นแหละฮะมันเอาตัวนี้เป็นตัวแอบซอร์บแรงแต่ว่ามันจะนิดเดียวเองนะฮะถูกไหมฮะมันจะนิดเดียวเองนะครับเพราะว่าการขยายตัวมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ If you have an existing horizontal pump, of course we can offer you our horizontal magnetic drive pump, where the suction and discharge configuration is the same like your existing Dean standard pump. Or even if you have let's say an NZ flange situation, we can also probably provide an NZ dimension casing. And then you can replace the existing pump. ครับผม ไอ้ตัวแคนเนตปั๊มเนี่ยมันเป็นเรคคอมเมนต์จากเวเดอร์ว่าจะต้องใส่กัสเก็ตที่เป็นอินซูเลชันแบริ่งอินซูเลชันแบริ่งใช่อินซูเลชันกัสเก็ตตรงบริเวณด้านซักชั่นกับที่ชาร์จไว้ครับผมตรงซักชั่นกับดิชาร์จพูดถึงปากเกนหน้าแป้นมาฮะใช่ครับโอเคเขาแนะนำว่าอะไรนะฮะเขาเรคคอมเมนต์ว่าจะต้องใส่เป็นกัสเก็ตแบบอินซูเลชันเป็นปากเกนไม่แน่ใจว่าinsulation gasket ผมการกระแสไฟฟ้าเราเข้าใจว่าแคนเนตเขาอาจจะต้องการว่ากระแสไฟฟ้าลู่จากมอเตอร์แล้ววิ่งไปที่ตามมาโอเคอันนี้ผมยังตอบไม่ได้เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้บัตเขาอาจจะตอบได้ก็ได้Mike he talk about the can motor pump but he sometimes he get the recommendation from the manufacturer please install the gaskets at the suction flange and the discharge flange with the insulation gasket. I mean to protect the leak, the current leak. Have you ever heard this one? No. ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถามให้ได้ไม่ต้องกังวลเลยผมเดี๋ยวช่วงบ่ายมาคุยเรื่องแคนกับเรื่องไอ้แมติกไดผมอยากจะบอกนะผมอยู่กับวงการปั๊มแล้วผมรู้จักคนในวงการปั๊มเยอะมากผมมีคนให้ถามเยอะเดี๋ยวผมหาคำตอบนี้มาให้อันนี้ดิวกับคุณอะไรอยู่ฮะเดี๋ยวติดต่อคุณกฤษดาก็ได้นะบัสตามคำตอบว่าแกเดี๋ยวผมตามให้ไม่ต้องกังวลฮะผมก็ชอบการเรียนรู้นะครับผมก็ชอบการเรียนรู้นะครับจริงๆไม่มีใครที่จะรู้ไปหมดทุกเรื่องแต่ว่าผมบอกตรงเลยนะผมมาถึงทุกวันนี้ผมก็ได้จากผู้เข้าร่วมสัมมนาหรือผมก็ได้จากประสบการณ์ที่ผมไปเจอในโรงงานต่างๆเพราะบอกตรงเลยทุกประสบการณ์ทุกปัญหาเนี่ยผมก็เรียนมันมาหมดแล้วก็แก้ส่วนใหญ่จะแก้ได้นะครับบางอันก็มีบ้างนะครับโอเคเชิญถามเลยนะครับผมพยายามอยากให้เกิดคำถามแล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงทฤษฎีหรือการสอนมากมายแต่อยากให้เป็นการแก้ปัญหามากกว่านะครับว่าปัญหาในโรงงานที่เราเจอมีอะไรบ้างนะครับแล้วช่วงบ่ายเราจะมาเจอกับลิกเซอร์นี่ก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยนะครับจะเป็นเรื่องของโคโลชันนะครับงานโคโลชันล้วนๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยภาคจบเนี่ยผมจะมาตบด้วยไอตัวแคนเนตกับไอแมกเนติกได
คือผมไปเยี่ยมชมโรงงานมาเยอะนะครับผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการออกแบบพวกแมกเนติกไดปั๊มการออกแบบแคเนตปั๊มเนี่ยเขาออกแบบกันยังไงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เป็นตัวแทนยี่ห้อใดๆนะครับแต่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่านะครับผมอยากจะบอกว่าผมไปเยี่ยมชมโรงงานนะครับถึงทุกวันนี้ผมว่ามากกว่า50โรงงานปั๊มแมนูแฟคเจอร์นะฮะผมไปมาทุกที่นะครับไปเยอะมากไปแล้วก็ถามแล้วก็เรียนรู้ว่าทำไมเขาต้องออกแบบนี้ทำไมเขาต้องออกแบบนี้นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับวงการไหมครับการดีไซน์ปั๊มเหลือ5นาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจออีกทีช่วงบ่ายใช่ไหมครับใช่ครับone last question for me other than everything why we still need a gas balancing line Because without the gas balancing line, the pump will be just like any other normal pump. As you have seen, when you close the gas balancing line, the pump will operate like any normal centrifugal pump with all the advantages and all the disadvantages. But only the gas balancing line and only the opening of the gas balancing line gives you the additional features of the Bungart's pump. Okay, so my silly question: why other pump brand do not just install this gas balancing line and copy you? No how. Is it impossible like to do that? You can put a gas balancing line, but it's meaningless unless you have the hydrodynamic shaft seal technology. Yeah. โอเคครับก็อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีของวงการเลยครับก็คือถ้าไม่มี gas balancing line ครับอะไรที่เราพูดกันมาทั้งหมดเมื่อกี้ครับอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับแล้วก็ปั๊มอะไรก็ได้ไม่สามารถมาติด gas balancing line ได้ครับจำเป็นต้องมีเทคโนโลยีตัว dynamic shaft seal ของเขานะครับถึงจะสามารถติดแล้วทำให้มันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่พิเศษจริงๆนะครับก็เป็นคอนเซปต์ของปั๊มเกือบทั้งหมดของวงการเลยครับโอเคครับอันนี้น่าจะหมดคำถามจากฝั่งผมแล้วครับที่เตรียมมาให้ที่จะพอให้ทุกท่านได้ทราบสโคปใหญ่ๆคร่าวๆนะครับมีคำถามอะไรอื่นๆอีกไหมครับครับผมในส่วนของบุญกาดปั๊มอย่างปั๊มคอนเวนชั่นแนลทั่วไปที่เราจะเจอปัญหาเรื่องของแมกเนติกไดนะฮะก็จะเจอเรื่องของคอนเทนเมนต์เชลที่มันรั่วเนื่องจากว่าตัวแบริ่งบูชชิ่งซึ่งเป็นพวกเซรามิกแบริ่งที่เป็นพวกเจอร์นอนแบริ่งนะฮะเมื่อเจอปัญหาเรื่องของ low level operation บูทแตกแล้วก็ containment shell ก็รั่วเนื่องจากว่าเสียดสีกันครับในเรื่องของตัว alarm low alarm high อันนี้ก็ถ้ามองในเรื่องของบุญเกสปั๊มกับ conventional alarm low alarm high ก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาใช้ใช่ครับตัวนี้ก็ไม่จำเป็นจะเป็นเรื่องของการเซฟเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วที่สำคัญคือมันสามารถที่จะรันในเรื่องของ anti cavitation ครับผมอันนี้ก็คือถ้ามองในตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นฮะที่โดดเด่นกว่าตรง conventional ปั๊มอย่างไรใช่ครับขอบคุณครับครับขอบคุณสำหรับส่วนเสริมนะครับโอเคhe really impressed and he would like to add the point that when we change from conventional pump to Bungart's pump we can eliminate many instruments out same as high level low level and even condensers Correct. And apart from that, he a bit curious that normally when the silicon bearing is broken, it also harm the can of the magnetic drive. Will you have the same problem? We have one advantage here because the buffer gas also serves as a control device. Because if the buffer gas consumption goes up, then you know something wrong here, because there's only one way that the buffer gas consumption can go up if there's any breaking of the magnetic drive, for example, of the can. Yeah. So that is the buffer gas control system also serves as a control system for the safe and reliable function of the magnetic drive. Yeah. So he said this will also you are staying too. Correct. Yeah. Yes. Super. Very good question. Yeah. He also mentioned that this is your strength too. Yeah. Yes. Correct. Okay ครับ You look hungry to me, or any question? ตรงนี้เป็นเซลล์พัมมิ่งด้วยไหม Okay, she asked that is this pump is also self pumping?
We make it self-priming with the priming vessel for the tanker unloading, yes. The conventional one, no. ไม่ใช่ priming vessel ก็จะsame as the one that you use to unload tank from the Correct. top is it Then we make it self-priming. ก็เหมือนไอตัวที่ unload tank จากข้างบน You want lunch or you want more questions? I want to give you. We can have, you can digest and you can have a nice lunch now and we can talk a little bit. And if you have more questions after lunch, we are still here, so. โอเคครับถ้าไม่มีใครถามแล้วผมจะปล่อยเลยนะ โอกาสสุดท้ายถ้าไม่มีใครถามไม่เลยโอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเชิญ MC นะครับ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะช่วงเช้า ความรู้อัดแน่น Thank you Mr. Mike You're welcome. โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะช่วงเช้า หลังจากนี้เราก็จะกินข้าวกลางวันกันเนาะโบขอแจ้งรายละเอียดการกินข้าวกลางวันนะคะ จะอยู่ที่ชั้นจีค่ะ ก็สามารถพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ แล้วก็ขอมาเจอกันอีกที่ตอนบ่ายโมงตรง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเซสชั่นจากช่วงบ่ายอีกจากทางลิกเตอร์อีกนะคะ ก็ยังไงตอนนี้ก็ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ ได้ครับเชิญออกทางประตูทางหลังหรือทางหน้านี่เลยก็ได้นะครับอาหารแจ้งจัดเตรียมไว้ให้กับที่ทุกคนนะครับจะเป็นบุฟเฟ่ต์เลยที่เลือกทานได้ตามสบายใจเลยนะครับตามอัธยาศัยเลยเนาะชั้นจีนะครับชั้นจีลงลิฟต์ไปเลี้ยวซ้ายมือจะเจอกับร้านอาหารโรงอาหารเลยนะครับผมถ้าหากว่าระยะระหว่างนี้นะครับทานอาหารแล้วมีข้อสงสัยก็สามารถมาถามทางคุณทีมได้เสมอเลยเนาะเขาก็พร้อมตอบได้นะครับ How about you? You happy? I'm always happy. If you're happy, I'm happy. If you're happy, I'm happy too. Yeah, sure, you're all happy. We can dance. Happy, happy, happy. Yes, Happy, happy, happy. I'm feeling warm. I'm not sure about you, but I'm feeling warm.
ตอนนี้ก็เวลา 13 นาฬิกาแล้วนะครับผม ในลำดับถัดไปนะครับ พวกเราทุกคนจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง fluoroplastic material นะครับ หรือวัสดุ fluoroplastic ที่ใช้ในปั๊มน้ำและวาล์วนั่นเองนะครับ Okay, and for the English version, and this session is going to be to understand fluoroplastic material which is used in pump and valve by Mr. เจษฎาพรโสพล ขอกราบเรียนเชิญคุณเจษฎาพรโสพลค่ะ ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมนายเจษฎาพรโสพลนะครับ เป็นซีเนียร์เซลล์เจเนียร์ที่ดูแลเกี่ยวกับในส่วนของวาล์วไพปิ้งแล้วก็ในส่วนของเพลงเอ็กซ์เชนเจอร์นะครับที่เป็นในส่วนของ corrosion resistant product นะครับผมได้เลยวันนี้ผมก็ได้รับเกียรตินะครับผมในการพูดเรื่องของฟลูโรพลาสติกนะครับ material ในปั๊มกับวาล์วเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้เข้าใจมากขึ้นนะครับผมว่าวัสดุพวกนี้คืออะไรนั่นเองครับผมครับก็อย่างที่ท่านทราบกันนะครับว่าฟลูโรพลาสติกหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าเทฟลอนนะครับก็จะเป็นในส่วนของสารฟลูโรพลาสติกประเภทหนึ่งนะครับที่มีส่วนประกอบของตัวฟลูโรหรือฟลูออรีนก็คือตัว C ตัว F นั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งวัสดุชนิดนี้นะครับมีคุณสมบัติที่ว่าทนต่ออุณหภูมิได้ถึง260องศาเลยทนต่อสภาพแวดล้อมมีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ค่อนข้างต่ำหรือก็คือมีความไหลลื่นค่อนข้างสูงนั่นเองทนต่อสารเคมีทนการกัดกร่อนได้ดีมากเลยครับในส่วนของวัสดุชนิดนี้ไม่นำไฟฟ้าแล้วก็มีความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงส่วนมากนะครับวัสดุประเภทนี้ครับก็คือสามารถใช้ในส่วนของพวกทนพวกกรดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรงงานโคโรคาไรแพนหรือจะเป็นพวกของพวกเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไต้หวันอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุในการท่อวาล์วหรือปั๊มเพราะว่ามีความบริสุทธิ์สูงทนต่อสารเคมีได้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเทฟลอนเนี่ยมันเป็นชื่อมาจากอะไรทำไมคนถึงไม่เรียกเป็นฟลูโรพลาสติกถึงเรียกว่าเทฟลอนในส่วนของเทฟลอนนะครับแท้จริงแล้วครับตัวเทฟลอนครับเป็นชื่อทางการค้าของบริษัทประเภทบริษัทเคมัวหรือว่าเคมัวของที่เรารู้จักกันนะครับที่เป็นตัวสารเคมีเขาตั้งชื่อการค้ามาว่าเทฟลอนแต่จริงๆก็คือเป็นพวกฟลูโรพลาสติกนั่นเองพวก PTFE PFA นะครับผมวันนี้นะครับเจก็จะขอพาทุกคนมาถึงโครงสร้างของตัวฟลูโรพลาสติกกันนิดนึงอาจจะย้อนวัยเป็นส่วนของเคมีคอลกันนิดนึงนะครับโดยพื้นฐานของเจก็คือเป็นทางวิศวกรรมเคมีก็อาจจะขอลงลึกเรื่องพวกนี้นิดนึงนะครับก็ในส่วนของฟลูโรโพลิเมอร์นะครับก็จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับในส่วนของแรกคือโฮโมโพลิเมอร์ก็คือเป็นพวกโฮโมโพลิเมอร์ครับจะเกิดจากการที่สายยูนิตของตัวโมโนเมอร์ตัวที่เป็นเขาเรียกเป็นสารชนิดหนึ่งเป็นโมโนเมอร์เป็นทางเขาเรียกว่าเป็นทางของโพลิเมอร์ต่างๆนะครับผมตัวโมโนเมอร์นี้ก็คือเป็นสารชนิดหนึ่งที่มาต่อกันเรื่อยๆก็จะเรียกว่าโฮโมโพลิเมอร์ต่อมานะครับตัวโคโพลิเมอร์นะครับก็คือเป็นการต่อของโมโนเมอร์2ชนิดที่แตกต่างกันนะครับผมในส่วนของโคโพลิเมอร์คือชนิดเดียวกันก็อย่างที่ทุกคนเห็นในรูปนะครับก็คือจะเป็นตัวของ CF นะครับ CF2 ต่อกันไปเรื่อยนั่นเองก็คือเป็นโฮโมโพลิเมอร์แต่ถ้าเป็นโคโพลิเมอร์นั้นก็คืออาจจะเป็น CF2 ต่อกับ CF3 หรือจะเป็นในส่วนของ CPVC อะไรเงี้ยนะครับผมก็คือเป็นการสร้างโครงสร้างต่างๆที่เกิดเป็นการผลิตของตัวฟลูโรโพลิเมอร์นั่นเองนะครับในส่วนของตัวฟลูโรโพลิเมอร์นะครับแบ่งได้ทั้งหมด9ชนิดด้วยกันนะครับผมโดยที่ตัววัสดุประเภทที่อยู่จุดสูงสุดของฟลูโรพลาสติกนะครับนั่นก็คือ PTFE PFA นั่นเองก็จะเป็นจุดสูงสุดเลยของตัวสารพวกนี้รองลงมาจะเป็นพวก FEP ETFE นะครับหรือจะเป็น PCTFE ECTFE PVDF TFE หรือไปต่ำสุดก็คือ PVF ครับผมซึ่งจุดสูงสุดของตัวนี้ครับก็คือในส่วน PTFE PA นะครับก็คือสามารถทนสารเคมีได้ดีที่สุดและสามารถทนต่อการกัดกร่อนได้ดีที่สุดนั่นเองพวกนี้ก็เลยใช้เยอะและใช้บ่อยที่สุดนะครับผมอันนี้เจ๊ก็แบ่งเป็นฉากคร่าวๆนะครับของตัวฟลูโรพลาสติกโพลิเมอร์นะครับแบ่งเป็น2ประเภทอย่างที่เจ๊บอกไปข้างต้นนะครับก็เป็นในส่วนโฮโมโพลิเมอร์กับโคโพลิเมอร์ก็ในส่วนของโฮโมโพลิเมอร์นะครับก็คือสารโมเลกุลชนิดเดียวกันต่อกันนะครับแล้วส่วนโคโพลิเมอร์คือสารโพลิเมอร์2ชนิดมาต่อกันนะครับก็คือหน้าตาของทั้ง2ตัวจะต้องแตกต่างกันนั่นเองในการแบ่งแยกประเภทนะครับในส่วนของโฮโมโพลิเมอร์นะครับก็จะเป็น PCTFE PVDF แล้วก็ PTFE นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันในส่วนของโคโพลิเมอร์นะครับเป็น FEP ETFE ECTFE PFP แล้วก็ในส่วนของ THPV ครับผมครับก็วันนี้เราจะมาเน้นหลักๆในเรื่องของตัว PTFE กับตัว PFA นะครับไป
เป็นหลักๆเลยเพราะว่าปั๊มของเราหรือวาล์วของเราก็คือวัสดุประเภทนี้ที่เราจำเป็นต้องนำเสนอเรื่องนี้นะเพราะว่าเป็นวัสดุที่ทนทานแล้วก็ทนกับการกัดกร่อนได้ดีที่สุดนั่นเองจึงเลือกใช้บ่อยนั่นเองนะครับผมในส่วนของ PTFE นะครับก็คือย่อมาจาก polytetrafluoroethylene ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับจะเป็นโมโนเมอร์ตัว TFE นะครับต่อเนื่องกันไปและส่วนของสร้างของเขานะครับก็จะเห็นออกเป็นในส่วนของเป็นCF2 ห้อยต่อไปกันเรื่อยๆนะครับผมซึ่งวัสดุประเภทนี้ครับจะมีจุดเดือดอยู่ที่327องศาเลยซึ่งเลนส์การใช้งานของเขาคือ safety factor อยู่ที่ประมาณ180ไม่เกินนี้ขึ้นอยู่กับวัสดุประเภทที่นำไปใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมสำหรับปั๊มกับวาล์วก็คือดีไซน์ไว้ที่200องศาเลยครับผมอันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างในส่วนของ PTFE กับในส่วนของ PE นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือจะมีโมเลกุลอะตอมครับตรงกลางครับเป็นตัว C หรือพันธะคาร์บอนนั่นเองเหมือนกันแต่จุดแตกต่างเขาคืออะไรรู้ไหมครับก็คือการพลังงานทางพันธะของเขาจะต่างกันเพราะว่าในส่วนของ PE นะครับจะสร้างพันธะของ CH แต่ในส่วนของตัวฟลูออรีนนะครับจะเป็นพันธะของ CF ซึ่งในจุดนี้มีพลังทางพันธะสูงมากกว่าทำให้วัสดุ PTFE PFA ของเราทนต่อสารเคมีและการกัดกร่อนได้ดียิ่งกว่านั่นเองนะครับผมเพราะงั้นพวกนี้เราก็สามารถทนการกัดกร่อนและทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีกว่าครับถัดมานะครับในส่วนของ PTFE นะครับก็จะเป็นการขึ้นรูป PTFE นะครับจะขึ้นด้วยวิธีการที่เรียกว่า isostatic molding ก็คือตัว PTFE นะครับรอแมทที่ของเขาจะเป็นผงเล็กๆคล้ายๆกับสีขาวๆนะครับเป็นผงขาวๆที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่มีตัวอย่างนะครับแต่ว่าขออนุญาตย้อนไปนิดนึงลักษณะของเขาจะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะครับผมซึ่งผงตัวนี้นะครับไม่ใช่ยาไอนะครับทุกคนมันคือวัสดุที่เรียกว่าพลาสติกฟลูโรพลาสนะครับผมซึ่งเวลาวิธีการขึ้นรูปนะครับก็คือนำเอาตัวพลาสติกตัวนี้มาขึ้นรูปโดยการที่อัดความร้อนสูงๆแล้วใช้เพรสเชอร์สูงๆขึ้นรูปให้เป็นวัสดุสีขาวๆขุ่นๆของตัว PTFE นั่นเองแล้วก็ตัวถัดมานะครับ PFA หรือเรียกว่า fluoroalkoxy alkane นะครับก็จะเป็นวัสดุที่มีการพัฒนาขึ้นมาจากตัว PTFE ให้สามารถหลอมเหลวได้ขึ้นรูปต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับตัว PTFE ข้อเสียของเขาคือไม่สามารถขึ้นรูปได้ยากนะครับก็เลยต้องมีการพัฒนาขึ้นมานั่นเองซึ่งจุดในส่วนของ melting point หรือว่า application ต่างๆครับเท่ากับตัว PTFE เลยก็คือ maximum ที่200องศานั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นสูตรโครงสร้างของเขานะครับจากเดิมที่เป็น CF2 นะครับก็คือตัว TFE ก็มีการเติมในส่วนของ copolymer ที่เป็นตัว PPVE นะครับขึ้นมาซึ่งในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างให้สามารถมีการจุดหลอมเหลวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองสามารถหลอมเหลวได้ออกมาเป็นรูปต่างๆได้มากขึ้นซึ่งการขึ้นรูปตรงตัว PFA นะครับตัวนี้ครับเขาเรียกว่า process ของเขาคือ transfer molding ก็คือคล้ายๆกับพลาสติกทั่วไปของเรานั่นเองเลยก็คือจะมีเม็ดพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับโดนความร้อนแล้วสามารถ injection part ต่างๆออกมาเป็นรูปทรงต่างๆได้มีความสามารถขึ้นรูปที่เป็น complex ได้นะครับผมหรือมีความซับซ้อนอันนี้ก็เป็นในส่วนของความแตกต่างระหว่าง PTFE กับ PFA นะครับในส่วนแรกเลยเรื่องของโมเลกุลนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับก็คือในส่วนของ CF2 นะครับของตัว PTFE กับในส่วนของตัว PFA นะครับก็จะมีห้อยตัว CF3O CF3 ขึ้นมาข้างล่างในส่วนของเนื้อนะครับตัว PTFE นะครับจะมีความที่ว่าผิวค่อนข้างหยาบมากกว่าตัว PFA ก็ด้วยความที่ว่า2ตัวนี้มันมีความใช้งานที่แตกต่างกันทางเขาเลยพัฒนาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ modify PTFE ให้มีขนสัตว์อยู่ตรงกลางระหว่างตัว PFA กับ PTFE นะครับผมก็ลักษณะของเนื้อก็คือจะมีความอยู่ที่ตรงกลางระหว่าง PTFE กับ PFA ซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่านะครับผมคุณสมบัติทางฟิสิกส์และทางเคมีนะครับในส่วนของ PTFE นะครับจะเป็น thermal setting คือเมื่อโดนความร้อนถึงจุดหนึ่งนะครับจะเกิดการแตกหักโดยตัววัสดุของมันเองและส่วนตัว PFA เป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับที่โดนความร้อนแล้วจะเกิดการหลอมเหลวขึ้นมาได้นะครับผมโดยสัดเนื้อนะครับ PTFE ครับเนื้อจะเป็นสีขาวทึบแต่ว่าแล้วก็มีลักษณะแข็งกว่าแต่ตัว PFA นะครับเนื้อจะมีความอ่อนกว่ามีความใสกว่านะครับแล้วตัวสุดท้าย Modify PFE นะครับก็ลักษณะที่ขาวแต่ไม่ขุ่นมากแล้วก็สามารถรับแรงกดได้ดีกว่านะครับผมอันนี้ก็คือsurface roughness นะครับที่มีการเอาไปทดสอบมา PFE เขาจะมีผิวที่ขรุขระกว่า Modify PFE ก็จะบางลงมาแล้วก็ PFA ก็จะเรียบเนียนไปเลยนะครับผมและอันดับต่อมานะครับอัตราการซึมผ่านของสารพวก PTFE PFA นะครับซึ่งพวกนี้ครับเขาจะมีอัตราเขาเรียก permeation ของเรทของสารในการค่าการซึมผ่านของสารเคมีต่างๆนะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้นะครับจะเป็นมี3ขั้นตอนในการซึมผ่านของสารนะครับก็ในส่วนของ absorptionก็สารมีการซึมผ่านเข้าไปในเนื้อวัสดุก่อนแล้วเกิดการ diffuse ออกมานะครับ
และสุดท้ายก็คือ diffusion ในการออกมาสู่ข้างนอกนะครับผมซึ่งสารเคมีอะไรบ้างที่มี high permeation สูงๆนะครับก็จะเป็นพวกแก๊สคลอรีนเป็นพวกแก๊สคลอรีนแล้วก็โบมีน HCl HBr หรือพวกกรดไนตริกอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่า permeation rate ของแต่ละตัวของสารแต่ละตัวครับเมื่อเทียบกับพวก PTFE PFPA หรือว่า modified TFE ต่างกันอย่างไรนะครับก็อย่างรูปกราฟที่เห็นนะครับตัวบนสุดนะครับถ้าเป็น PTFE ครับมันจะมีอัตราการซึมผ่านที่ค่อนข้างสูงก็หมายความว่าสารซึมผ่านออกไปครับมันก็จะออกไปสู่ทางด้านนอกได้เยอะกว่าแต่ถ้าเราใช้เป็น modified TFE ครับอัตราการซึมผ่านก็จะลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมก็พวกนี้ครับวัสดุพวกนี้ก็ขึ้นเราสามารถเอาไปประยุกต์การใช้งานกับสารเคมีต่างๆได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับในส่วนของคลอรีนนะครับถ้าเราใช้ modified PFE อัตราการซึมผ่านของเขาอยู่ที่320แต่เมื่อเราใช้ตัว modified PFE นะครับมันจะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมหรืออย่าง HCl นะครับจาก640ก็จะเหลือ460ที่อุณหภูมิ20องศาแต่ถ้า100องศาก็จะขึ้นเป็น 1,800 ลดลงเหลือ 1,160 เลยนะครับผมอันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอัตราการเสียรูปหรือ deformation นะครับซึ่งตัวนี้นะครับตัว modified PFE เขาจะสามารถมีอัตราที่ว่าการกดทับหรือว่าการเสียรูปเขาน้อยกว่าพวก PTFE หรือ PFA นะครับผมซึ่งหมายความว่าถ้ามีการกดทับนะครับมันก็สามารถเกิดการคืนรูปกลับมาได้ดียิ่งกว่าตัวอื่นนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของอัตราการสูญเสียของตัว PTFE PFA นะครับหรือว่า abrasive นะครับตัวนี้นะครับถ้าสารเคมีของเรามีพาร์ติเคิลข้างในนะครับถ้าพวกนี้เป็นโดนพาร์ติเคิลมันก็มีการก่อนออกไปเหมือนเหล็กพวกทั่วไปเงี้ยก็มีการหลุดล่อนออกไปตัวพวกนี้ก็พลาสติกของเราก็มีการล่อนออกไปเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเราจะมาเลือกยังไงให้สารเคมีพวกนั้นนะครับทนต่อการแอบราซีฟได้ดีที่สุดซึ่งจากกราฟนะครับตัวสิ่งที่จะหลุดออกไปเยอะที่สุดก็คือ modified PTFE รองลงมาก็คือ PTFE แต่น้อยที่สุดก็คือ PFA นั่นเองเพราะงั้นก็อาจจะเป็นการเลือกใช้สายตัววัสดุให้ถูกกับตัวแอปพลิเคชันของแต่ละโรงงานนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายการเปรียบเทียบของในเรื่องของ corrosion resistance charge นะครับในส่วนของ PFA PTFE ครับอยู่ในจุดสูงสุดการทน corrosion resistance charge ได้เลยก็คืออยู่จุดบนสุดเลยที่สามารถทนสารเคมีได้ค่อนข้าง overall range เลยนะครับรองลงมาก็เป็น FEP ETFE PVDF PP PE แล้วก็ PP นะครับและเรื่องการทนอุณหภูมินะครับส่วนของ PFA กับ PFE ก็อยู่จุดสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับผมเลี้ยงตามในรูปนี้เลยนะครับถ้าโรงงานไหนมีการใช้อุณหภูมิที่สูงสารค่อนข้าง corrosive แล้วก็แนะนำเป็นตัว PFA กับ PTFE แล้วก็จะมา classify ให้อีกทีครับว่าควรจะเป็นตรงไหนตรงนั้นเป็นยังไงแล้วก็ขึ้นกับดีไซน์ของวาล์วกับดีไซน์ของปั๊มของแต่ละโรงงานด้วยนะครับผมถ้าเทียบมาเรื่องของราคานะครับของ PTFE กับ PFA corrosion resistant นะครับทนได้ทับพวก tantalum เลยนะครับ matte high มากๆส่วนคอสก็อยู่ที่แถวๆประมาณสูงกว่า36 Ti หรือ36 Titanium แต่ก็จะถูกกว่าในส่วนของ Tetroid C นะครับผมถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะครับก็จะเป็นในส่วนของPTFE PFA นะครับอยู่ที่ 100% แต่ถ้าเป็น Tetroid ก็จะอยู่ประมาณ 120% ถ้าไทเทเนียมก็คือเป็น 150-180% และพวกเนิกเกิลก็คือจะสูงเป็น2 เท่าถึง 3 เท่าเลยนะครับผมข้อดีของเขาก็คือจะเป็น low cost แล้ว revive time ก็สั้นกับพวก high alloy นะครับและสุดท้ายก็คือสามารถใช้กับพวก high corrosive ได้นั่นเองนะครับผมแล้วถ้าทุกคนอยากรู้เจาะลึกมากกว่านี้นะครับว่าการ deformation การ permeation หรือการต่างๆเนี้ยมันต่างกันยังไงบ้างก็อยากจะเป็นพาร์ทของทางคุณเอมมี่นะครับที่เป็นซีเนียร์เซลล์ของทางลิกเตอร์นะครับผมมาพูดในคลาสถัดไปนะครับก็คลาสของเจก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เก็บไว้ถามได้นะครับเดี๋ยวมาตอบให้ต่อไปก็ขอเรียนเชิญทางคุณเอมมี่หวังขึ้นมาพูดในเซสชันถัดไปนะครับโอเคเอมมี่ Okay, thank you for your present, and so glad to be here. So today I'm glad to be here and is invited by Plant Equipment to join this seminar. And I would like to introduce the Richter product. Okay, Richter is a manufacturer, it's also from Germany,
And especially for PFA, PTFE lining product, we have two main product group, including the pump group, and it includes managed dry pumps and mechanical seal pumps and some special application pumps. And we also have the valve group. Actually, we have more specialist valves than the pumps, and all this product you can see that this white color, this is what we call the PFA lining. Yeah. And okay, you can see that from this picture directly, this white color, which you can see there's some white, this is a PTFE, and this is some looks like transparent. This is PFA. They're different materials as what Jay just introduced. We use both, but normally the lining is always with the PFA, and the PTFE we use it as some parts material. Okay, first I would like to introduce the IDEX Corporation, because Richter belonged to IDEX from 2008. So IDEX is our group company. So this IDEX Corporation was founded in 1988, and this is a United States corporation. And the revenue 2024, this is almost $4 billion US, worldwide. And the employees worldwide is 8,800. And the business segments, they have three divisions. The first is the fluid and the metering technologies, which Richter belong to. And they also have health and science technologies and fire and safety products. Okay, this is a Richter, the Richter Chemitechnik GmbH. This is the name for Richter head office, which founded in 1957 in Düsseldorf. And then afterwards, it moved the factory to Kempen. This is a small town from Germany. And we have 280 employees, but this is only for Germany factory. And we have different locations in United States, China, India, and another is in Middle East. The revenue is approximate 90 million US dollars. And as I introduced first, because we are specialized with PFA or PTFE lining products, so this special lining material is especially for this with high corrosive chemicals like hydrochloric acid or alkaline or some very corrosive which metal material they cannot handle. So our key market, okay, there's our key market is focused on two. The first is chemicals, which include base chemicals, fine chemicals, special chemicals, and we also have pharmaceuticals, which also have some corrosive media for the API application. And we also have this semiconductor application, because there are some ultra pure application in the semiconductor industry. So our PFA lining, this special material, are also applicable for this semiconductor, because of they cannot accept this metal material, because they need ultra pure. Ultra pure means that they need this to make the chips or some other the wafers, some which used in your mobile, in some electrical device. They cannot accept any metal ion. So this they will select why this fluoroplastic material in semiconductor industry. And some others are adjacent market.
Okay, this is several locations of different factory. The head office, which you have in Kampen, Germany, when the Richter established first. Then we also have Richter EP Suzhou. This is our China factory. And we have an Indian factory which belongs to the IDEX. And also there's another Richter Inc. This is our United States factory. And we have our office in Richter, there's the Middle East area. Okay, then afterwards I would like to briefly introduce all the Richter products one by one, because we have a lot of products. We have pumps, we have valves, and a lot of different models. The only, the same feature that we, with all the products with PFA and PTFE lining, the material is almost the same, but the product maybe differs. It is difficult that if I would like to introduce every single product in this seminar, so I just briefly introduce each of them. And if you have questions, you can ask anytime. Okay, this first is the pump group. We have magnet drive pumps, mechanical seal pumps, and special application pumps. So for the magnet drive pumps, we have 3 different levels. The heavy duty design, the M&K, which is ISO standard magnet drive pumps, and M&KA, this is ASME standard. So this is a heavy duty design which only made in Germany factory with lining, PFA lining, and the nominal pressure is 16 bar, and the temperature is minus 60 degree to 200 degree. And we also have this medium duty design, IMI, which is ISO standard pump, and IMA is ASME standard pump. This pump also have the pressure to 16 bar. The temperature range is minus 30 degree to 150 degree. And this is QMD, which is a standard duty. So, but this pump is the only product we do not lining with the PFA. This is another lining material, which is FEP lining material. FEP, I'm not sure, Jay maybe just introduced. FEP is also a fully fluorinated material. So FEP have the same chemical resistant ability, same as equivalent to PFA or PTFE. But FEP have a lower temperature applicable range. So this lead to this QMD pump. The temperature range is minus 10 degree to 100 degree. So these 3 different design, different level, magnet drive pumps, which you can consider this as a highest level with the highest cost, and this is the medium level, which can cover the most application range, like the flow, the head, and the temperature. And this is which we use the most. And this one is the lowest level and with the very less option. This means that this pump is almost a standard pump. And this pump also, and the pump, QMD, cannot handle solids, and with the lowest cost. So it depends. If you have an inquiry, you can send to plant equipment and let them to help you to select the suitable pump, which model. And for the mechanical seal pumps, we have SCK. This model is also only produced from Germany, and this temperature range from minus 60 degree to 180 degree. And this one is SCK
SCK-C. This you can see that from the picture, SCK-C looks almost same with SCK. Actually, this pump is what we import all the SCK parts from Germany. Then we assemble it in China factory with local mechanical seal. So we call it SCK-C. The cost could be a little lower than if compared with SCK, but maybe still not so economic. And then we also have this ICE-I. I'm not sure if you have heard the ICE-I before, because this pump, which we have 15 years ago, which to have this ICE-I and also have an ICE-A. This is a medium duty mechanical seal pump, which developed many years ago. Then we phased it out, and now in this year we revalued this ICE-I pump with the China local mechanical seal vendor. So this pump, which temperature range is minus 30 degree to 150 degree, could be more economical solutions for the customer now. And there are some special application pumps. Okay, the first is vortex pumps. This is the pump who can handle higher solids content. For our standard SCK, maximum solids up to 10%. But for this vortex pumps, it can handle maximum 30% solids content. And this pump, you can see that with open impeller. And this pump is also, this design, vortex design, is also for MNK, for both MNK and SCK. You can see that here, this is actually this is a connection for external flushing, which for MNK design. That means for many drive pumps, you can also handle very high solids content with this external flushing system. And this is a self-priming pump to empty these containers from the underground, not below the horizontal, but maybe not so much choice as the Banguts, which they are experts for the self-priming. But our also have this self-priming pumps. You can see that this pump with a very big pump head, the pump housing, because they have some special valves inside to let the pump have the self-venting function. And this pump is also limited because it's only one size. It's 50, 32, and 160, only one size. For if you need other size, the option will be you have a standard pump with different various size available, then with a suction tank. And we also have this MPP. This is a special design. We call it a peripheral pump, but this pump is especially for very low flow and high head. It can handle this very low flow like 0.2 or 0.5 cubic meter per hour. Then meanwhile, it can have 40 or 50 meters head. Actually, this is not a strictly centrifugal pumps. This is some kind of metering pumps, but it can deliver higher head. Okay, this is our valves. For the valves, you can see that we have more different species than the pumps. Actually, I can say that for the valves, which they have the most species for this PTFE lining.
Okay, we have the ball valves, butterfly valves, control valves, safety valves, side glass, check valves, diaphragm valves, and other valves. For the ball valves, we have heavy duty ball valve, which is a KN, it's ISO standard, and the KNA, this is the ASME standard. And we also have BBA. KN and KNA is a heavy duty, and the BBA has standard duty. So a lot of our products, you can see that we have different duty. What this differs means that higher cost with more optional and the lower cost with standard, less optional. And we also have this tank bottom valve, which is used for the transport tank. And we also have this compact ball valve. Maybe the picture is very small. I'm not sure if you can see that. This compact ball valve, this is very, the face-to-face lens is very short, and it can use for the limitation on the space and without the flange. Okay, for the butterfly valves, we have lug style NKL. This is with flange drilling. And the NKS is a wafer style butterfly valves without the flange connection. And this is also a wafer style butterfly valves. This is only combined with the TE, the tank bottom valve. And for the control valves, we have this bellows sealed ISS valves. This is a very good precious control ability, and which we sell the most in China market. And this is a bellows sealed control valves, but actually this HV, the bellows sealed control valves, are almost the same as ISS. The only difference is that ISS is with the actuator, and HV is only is manual with a worm gear. And this is a V-bore control valve. This is a bore valve actually, and we can achieve with a very special cutting on the bore. This is a special cutting on the bore instead of just the standard O port. So this bore can achieve equal percentage control characteristic. And the safety valves, safety valves, I'm not sure if Thailand market, I think also have some requests for the safety valves. This is actually to protect your whole piping system in case of some unexpected pressure, and it can relieve the unexpected pressure from this safety valve. So this valve is to protect the whole system safety. And this is our low pressure safety valve for very low pressure, setting pressure relief. And this is our overflow valves. This valve is usually used for the fluid, and the safety valves can be used for both fluid and gas. The side glass, this some customer, they don't call this is a valve. Actually, this is something like the piping equipment. This side glass, you can see that we have a two-way. This is PSG two-way, and this is a three-way. And you can this is for customer observation from the outside, to check what's the median status inside the piping, what it looks like, and how the flows, big flow or small flow, something like this, for the check the station condition for the median. And this SGS, we also have this with all glass.
with all glass. So customer, they can see from every corner from the factory, but with a limited pressure rating. This is check valves. Actually, we have this ball check valves. This is a simple, very simple check valves. And we also have this stem check valve. So ball check valves, you can see that we only have a PTFE ball. In solid PTFE ball or in hollow PTFE ball. But this kind of valves, they seal, the sealing is not so good because the sealing only by the weight of the ball. So this kind of ball check valves are not sealing very high sealing class. And if customer, they want a higher sealing class, they need to select this stem check valves, which can achieve the highest leak rate, the no sealing from this stem check valve. No leakage, sorry, no leakage from this stem check valve. And this SR, some customer, they prefer this kind of type because it combines the ball check valve with side glass. So customer can have one valve but to achieve two functions. Okay, this is a diaphragm valve. So we have MV, this is ISO standard, and MBM, this is MSS standard diaphragm valves. Diaphragm valves, we can use it with this handwheel and also with the pneumatic control with the actuator, other accessories for the pneumatic control. And we also have this sampling valves. This is for customer to take sample from the pipe to take out the sample for maybe some more test. And this is the bottom drain valve to be used at the bottom of the tank. This should be what Jay just present, right? You okay. So I think no need English version again. So this also from this material you also present in Thailand language, right? No? This page, no. Oh, okay. So I have to start with this page still. Typical lining materials, as Jay just introduced, we have the lining materials are different. We have different level, different chemical characteristic and physical characteristic, plastic materials optional for the customer. PFA, PTFE, and FEP, which is I just introduced for the QMD pump. These three materials have the highest. These three materials are fully fluorinated. They have a highest chemical resistance, which we call it universal corrosion resistant. It means that can almost handle every chemical. And the difference is that FEP have a lower temperature resistance. So QMD with a lower temperature application range. And then there have PVDF and ETFE. These two material, we call it partially fluorinated. And this will lead these two materials to be limited at corrosion resistance. It means that if customer use these materials, they need to check the chemical resistance chart to see, okay, if it's possible that we can use or not. And PP and PE, this is non-fluorinated. It means
that it have lower chemical corrosion resistance compared with this partially and fully fluorinated material. Okay, this page I think also Jay just introduced. Okay, this is a process for the fluoroplastic which Richter using. We are used transfer molding lining process, and this is the process that first we need to fill this PFA raw materials, which is a first, we need to fill in with the PFA raw material, which is very small particles. It looks like some raw rice, you know, and I see this raw material. And then put into the oven, the special device, and we'll melting these plastics, and together with the mold, armoring. This is the for example, the metal, the housing of the valve or of the pump. They were melting the plastic and heating the armoring together. And then after it's maybe until a very high temperature, more than 300 degrees, and with some pressure, it will transfer the melting PFA. It will at that under that very high temperature, the PFA will be some melting condition, not particles. This like the very viscosity fluid. Then the PFA can be transferred into the armoring under the pressure. And then this the cooling, and afterwards, after after some time, we need to wait for hours. Then after it totally cooled down, take away the mold. Then we have this lined parts. So just like this, the PFA lined with this metal, totally. We also have this anchored shape. You can see this is for better fixed, that the lining will not separate from the metal. And we have some way to check how the lining is okay or not. First, that if you can see that our products, you can see this is a transparent color. You can see actually directly what if you have some cracks or some dirty inside, you can see it directly, so it's easier if you want to do the inspection. And we also have this we also have this sparking test to test if there's any detect not faulty parts on the lining. Okay, this is what we I would like to introduce something for that Richter product compared with the competitors. Because some customer, they said that Richter have a higher cost, the price is higher than some other brand, and I would like to say that even all all the products we call as a PFA lining product, or maybe you can see that they are both, they are PFA lined, both valves, but they still have some difference from the detail.
Okay, I have some samples here. If you're interested, you can up there to see it because they are very small parts. Okay, so first I would like to start with the construction of a bore valve. So bore valve is very simple construction, right? Some people, they think this is a very simple, the bore valve is nothing special. And because this is only two-piece design, this is a half of the body and another half of the body is then together to have a bore between. So this is what we call bore valves. And so you can see that from this construction, the most important is that because we are especially lining product, so what we handled is the very dangerous medium like chlorine or hydrochloric acid, sulfuric acid, and some alkali. So such kind of medium, it is will cause some bad consequence if leak out. Yeah, it's if this such kind of medium, if it leak out, first it will damage, harm the staff from the factory, and also they will pollute the air from the factory. And sometimes when I visit some chemical plant, when I enter this chemical plant, I can smell that there are some acid smell from the air. Smell like that they have some liquid from this plant. So, and this kind of liquid will also cause that additional corroded on all the external metal surface, like that the piping and some accessories, the metal surface will be also corroded. So we can see that what Richter did to enhance this bore valve design to let this valves without the external leakage problem. So from this construction, you can see that what is the possible leakage point for the bore valve. First, that you can see that here we have a body sealing and the medium possible to leak out from this area. And the second is that they can leak out from this stem area. So stem packing, which we design like this way together with the bellows sealed, which we provide, we call it this MV-pack stem sealing system. This is not just a simply packing ring sealing. We have this, these two parts together. Okay, these two parts together. You can see that there are some gap between these two parts. This is what we designed to be. Not means that the parts are not correct. This is correct. That we designed to be that the first, this there's a one flat, and another one is a little bit bending, because that when we assemble the bore valve, we will put it to be flat. Two will be flat, and then you can see that this one will have a continuous down direction force. It will work like a spring to keep on pushing such a bellow to keep this area. It's a continuous tight. So which we call this is maintenance free. Maintenance free means that customer no need to tightening this body bolting from time to time, but this will continuous to be tight sealing at this stem area.
And ours, the PTFE, this is our PTFE, the bellow ceiling. Okay. So this is the bellow ceiling, this one. And this is from our competitor, the same size, but this you can see, they have, well. You can show here, it will be shown. You should show on the screen. Yeah. Okay, okay. Oh, okay. Oh. Okay, they have the PTFE rings, maybe 2 or maybe more. Then afterwards, this is the metal gland to push this PTFE ceiling, then with additional body bolts. So, yeah, it's okay. So you can see that we have we can provide it better stem packing to give the self-adjusting force continuously, which means the maintenance free. And another part is what I said, this is from the body seal. So the body seal, Richter have some labyrinths like ceiling area. You can see this. So for the body seal, you can see the first we have some straight and then this zigzag shape because we made some raised stage at this body to make this lining zigzag, and it will be more difficult for the medium to leak out. And after this area, we have almost metal to metal contact. This means that if you have the lining thickness remain the same, maybe also very thick at this area, then this plastics will have this cold flow phenomenon, which means that this plastics, because plastics under pressure, they will have the cold flow phenomenon. So this will metal to metal contact. We made this lining thickness very thin and made this area no cold flow phenomenon. Okay, we also have the seat ring. Okay, the seat ring is to avoid the internal leakage. The internal leakage is also matters if a customer closed the ball valves, but if there's an internal leakage, it means that still have the medium flow back to the piping. And this is the seat ring from Richter. We can see that Richter seat ring has a groove in the middle of this seat ring. The competitor do not have it, only this oh, doesn't matter? Oh, okay. This is a competitor seat ring, it's just the PTFE seat ring. And we have we have a groove in the middle of the seat ring, which will bring this PTFE seat ring additional, just like the spring force. When the customer have some temperature or pressure change from the system, it can also keep tight, which to avoid this internal leakage. And we have one-piece design ball stem, and which some other competitor, they have two-piece design ball stem. Yeah, this is which means that they have a separate stem with the ball, and we are one piece. The stem and the ball is just one piece, and including this metal core. Metal core is one piece also.
So you can see that if we have this kind of two-piece design, so when you open and close, the valves a lot of times they'll have some wear at this area, the shoulder area. So wear of the PFA lining means that the thickness at this area will be thinner than than it's supposed to be. So it's easier to get penetration, the permeation problem happen at this area. Okay, this is for the lining process. So as I introduced that Richter oil product have transfer molding lining process, and some other competitors, they are using injection lining process. So maybe this one, for customer, they only see that, okay, this one is a PFA lining and the other are also PFA lining, but lining have different process, which will gives you some advantage or disadvantage for each different kind of lining process. So what I can say that advantage of the transfer molding, there is mainly two advantages. First is that from this process, you can see that the molten PFA and this tool have the same temperature. And this means there's no delamination for the PFA lining. I will show what's the delamination in next slide. And because of this low flow, because when we press this molten PFA into this amorphine, the flow is low speed flow. Then the PFA do not have low shear rate. Then no stress crack. I will also show what's the stress crack. And this is a better process for the parts with a longer flowways and a more complicated construction. Okay, so the injection molding tools, okay, you can see this injection molding and this amorphine, because they have different temperature, they have a temperature gap. So they are operated at a tool temperature lower than the melt temperature of PFA. Normally PFA melted above 300 degrees, but this tool is lower temperature than the PFA. So when you inject this PFA into the tool, then it will have freezing of the thin layers of PFA at the tool wall. It will cause such kind of delamination phenomenon for the PFA layers. Then it will be, which means that the permeation resistant ability will be reduced and can cause some potential leakage problem. And this is, okay, for the stress crack phenomenon. Because PFA material is a high melt viscosity and high frozen material stress will produce when quickly injected into an injection molding tool and cooled quickly. Because the injection will have this process, injection molding will be much higher efficiency compared with transfer molding. What does it mean? It means that injection lining, they can have a more finished product than the transfer molding under a same time period. Transfer molding maybe several hours, we only have 5 or 7 pieces, and the injection molding, they can have 30, 40 pieces ready. So this is a much faster process compared with transfer molding. So this stress crack can happen, normally they happen later, not maybe afterwards when customer they are using this product,
by some changing temperature and the pressure, then they will have this possible have the stress crack on the lining. Okay. Okay. Then we'll have some. Before this is previous. This is the register valve compared with the competitor. Then now we have this pump compared with competitor. For pump, we have two competitors because we get two sample from the real parts for the pump. So we do this comparison. Our pump is QMD 2.0 version. This version is upgrade from the previous 1.0 version. This is which we, I think last year, we have this new version to have additional shaft spider at this area. So we can see that first from the construction, competitor 1, they have this overhang design. Actually, this competitor are always used for semiconductor applications. So, yeah, okay. And competitor 2, they have the bitumen bearings design, and our register also have bitumen bearings. So for us, if we are applicable for the chemical industry, then bitumen bearings will be better because chemical have a higher flow, higher head. And from the material, we can see when we open that the competitors, the pump, we can see that the first impression that they have different material with ours, because ours materials looks white color, but theirs looks it's a black color. So this is what they use is they use some PTFE or ETFE with carbon fiber. So this kind of mixture, if fluoroplastic with some filler, we call this carbon fiber, this will enhance the mechanical properties. It means that this material is more stronger than just plastics, but meanwhile it will lower the chemical resistance ability of this material. So we can see that, okay, this is from the competitor 1. They even not lining, this is a separate housing. The black color is ETFE with a carbon filler, carbon fiber. So why customer they need a carbon fiber? Because they do not have the metal core. And if they want to have the strength of to enhance the strength of this material, they need to use the plastic with carbon fiber. And this, the competitor 2, they have the integrated lining. So what we call this is actually lining. And we also have the integrated lining. Both of them are using the carbon fiber for the impeller and the inner magnet. So why we said that this is not equivalent product as ours, actually, because they have a much lower cost if they the product like this. First, they do not have the metal core. We have the metal core inside to have the support for the plastic, but they do not have the metal core, so they need to use the carbon fiber together with this ETFE plastic. And the second point is that ETFE is a lower level, chemical resistant level compared with PFE
or PFA or FEP. So what is consequently they have lower chemical resistant ability compared with Richter's pump. And this is the sealing ring. First competitor, they have a PTFE with resin. It looks not so reliable, honestly. When I see the real parts. And the second, the competitor, they have a much better one. This is a FEP with a FKM core. They have the FKM material ring and the line with the FEP, even have a FEP rounded. And ours is a PTFE, just one single material. Also, we have good chemical resistant. This is a CAN system. Okay, CAN system could be, I think this is an important part for the manual drive pumps. Yeah, this is our CAN system. You can also see our another CAN system from the box, and this is our. Okay, I can. Okay. This. Okay. Normally we have two layers. The first, the white color, is for the chemical resistant. We will use PTFE, and the second layer is for the supporting. Two layers. Yeah. This is from M&K. The pump. This is a CAN system from M&K pump. But for the QMD, we have for the QMD, we only have this is an integrated CAN system, which means that we have this lining. Previous is FEP lining, but now this is modified to be PTFE lining. And we have this lining and with the carbon fiber support material. So it's two layers steel, but integrated together. So it means that you cannot separate to be two CAN. It's a one CAN, but two layer material. And this is important for, why I said this is important for manual drive pumps, because this is the isolator to separate the medium from the outside, from the human beings, from the atmosphere. So this is important because if this CAN system broken or permeative, it's penetrated, then this dangerous medium will go outside. So this is from competitor. The first competitor, they have this also the PTFE with carbon fiber. The carbon fiber can provide high strength, but meanwhile with low chemical resistance. And then the second competitor, they have this looks like the two layers because they also have support outside, and the internal is still ETFE carbon fiber. This is outer magnet assembly. And this first competitor, they have this groove fixed. The magnet pieces are glued at the inside one by one. So this have the risk that it drop off. And second one, it has embedded with the resin. So this one is much better than not possible that any magnet fall out. And the Richter have a mechanical fixed. You can see that we have a magnet, and between two magnets we have aluminum blocks between two magnets. So these aluminum blocks are fixed by some screw.
So it can also guarantee that the mainnet will not possible to fall out. Okay. If you have questions. จะสอบถามว่าไอ้ตัวข้อกำหนดในการ lining เนี่ยครับมีกำหนดเรื่องความหนาไหมครับว่าต้องไม่เกินเท่าไหร่หรือยิ่งบางก็ยิ่งดีหรือยิ่งหนายิ่งดีโอเคครับ Amy he asked that about our lining do you have a specification of how thick should its model be lined and is it better to be as thick as we want as thick as possible or is it better to be as thin as possible How do you determine First, for richer product, we have the lining thickness. It's minimum 3 millimeter for valve and minimum 5 millimeter for pump. อันนี้หมายถึงว่าดีที่สุดประมาณช่วงนี้หนากว่านี้ก็ไม่ดีใช่ไหม Okay. His question is he know numbers from you now, but he want to understand how do you decide whether should lie really thick or really thin, and is it better or worse to have thin or thick? What is the benefits and? Okay. I think should follow some standard. Maybe have some standard from what we request that lining products have a minimum thickness request. But I think it should be very thick also because the thickness will also have reduce these mechanical properties. Like if you have higher pressure, it's possible to get that plastic easy to get transformed, especially under higher pressure and higher temperature. So this thickness should be thick enough for the chemical resistant, but not too thick. What will happen if it's too thick? I think first you will waste the plastic because plastics is expensive raw material for the lining products that we will not have very thick. And another point that if you can if you can see that maybe there's not so much space if you have very thick lining. So and another point that it's easy to get maybe easier to get transformed because plastics if under load it will maybe transform. เราเข้าใจว่าอย่างการโคตติ้งอย่างทางเซนคาร์ไบด์โคตติ้งอย่างเงี้ยหรือว่าโคมโคตติ้งอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีความหนาว่าถ้าเกินเท่านี้คือแตกง่ายนะครับบางกว่านี้ก็ไม่ดีนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะสอบถามก็คือหลังจากที่เราไลนิ่งไปแล้วเนี่ยครับเราจะมีวิธีในการตรวจสอบอย่างไรว่าไอ้ตัวไลนิ่งเนี่ยสามารถที่จะบอนดิ้งได้ดีแล้วคือไม่มีการเป็นแบบเกาะเป็นบางส่วนแล้วบางส่วนไม่เกาะบางส่วนเป็นโพรงอากาศอย่างเงี้ยครับโอเคเขามีการตรวจสอบยังไงครับผมตอบคำถามแรกก่อนเลยเนาะมันจะมีการ spark test อันนี้น่าจะเข้าใจว่า spark test เช็คเพื่อว่ามันอะ lining ได้ทั่วหมายถึงว่าไม่มีรูอันนี้คิดว่าเคลียร์เนาะแต่เดี๋ยวผมจะให้ถามเอมี่ส่วนหนึ่งให้โอเคครับhe asked us that how can we ensure that the face of our lining stick really close with our metal I mean valve or pump how can we ensure that it do not bubbling inside So first we need to control the whole lining process with a very specific pressure, time, and the temperature. We have a detailed process for the lining process, and afterwards, if we get this finished parts, we can see it directly if we have bubbles. So you can see that maybe this kind of you have C. If we have some black parts, some dirty inside, or some bubbles, you can see the bubbles directly actually from this some transparent surface. So this will not go through the quality. อธิบายเพิ่มนิดนึงครับเรื่องว่ารู้ได้ว่ามันจะไม่รอดไม่หลุดนะครับใช่ไหมครับเขาล็อกครับเขาจะเป็นทีล็อกหมดเลยฮะแล้วก็มันเป็นฟูลวัตคัพดีไซน์นะครับคือจริงๆแล้วนะครับหลักการไลนิ่งเนี่ยครับเขาจะทำโมขึ้นมาก่อนพ
อโมเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวคีย์ล็อกเข้าไปนะครับเหมือนเป็นกรุ๊ปเป็นร่องเป็นร่องแล้วนั้นเขาก็ทำการไลนิ่งนี่มันจะเป็น transfer molding ความหมายคือ PFA เนี่ยมันสามารถจะเมลได้แล้วทำการหลอกคือทำเป็นแบบแล้วหลังนั้นก็เอาไอ้ตัว PFA ขีดเข้าไปแล้วพอมันเย็นตัวเสร็จปุ๊บมันจะล็อกตำแหน่งเลยนะครับพอมันล็อกตำแหน่งนี่หมดสิทธิ์เลยครับผมอยากจะบอกว่าบางยี่ห้อนะครับอาจจะไม่มีการล็อกตำแหน่งแต่ของลิกเตอร์ล็อกตำแหน่งแน่นอนครับแล้วก็ของเขาเป็น full vacuum design นะครับโดยดีไซน์เลยนะครับตัวนี้ในการไลนิ่งต้องมีการใช้ตัวบอนดิ้งไหมครับหรือว่าไม่ต้องมีไม่ต้องครับเขาใช้ล็อกเลยครับล็อกเลยนะครับถ้าตัวใช้บอนดิ้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกแทงเป็นถังไลเนอร์เป็นไลนิ่งแทงนะฮะคือถ้าไลนิ่งแทงเนี่ยโปรเซสของเขาก็คือว่าเขาจะเป็นจริงๆถ้าไม่มีโปรเซสอะไรเลยนะผมว่าหลุดง่ายนะครับเพราะกาวเองเนี่ยยิ่งเจอความร้อนปุ๊บสเตรนท์ในการยึดบอนดิ้งเนี่ยมันจะลดนะครับสิ่งที่เขาทำได้คือเขาเรียกเอชชิ่งเราจะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะฮะทาอยู่ข้างหลังนะครับแล้วเขาก็แปะซึ่งผมก็บอกตรงว่าเอชชิ่งเองเนี่ยก็ยังมีประเด็นอยู่นะครับปัจจุบันเองนะครับมันก็จะมีจริงๆก็นานแล้วล่ะมันจะเป็นก๊าซแบ็กชีทความหมายคือเขาเอาใช้ตัวเป็นไฟเบอร์ก๊าซนะครับเอาไปแปะติดกันหลังไอตัวชีทเทฟลอนที่ไลนิ่งนะฮะแล้วเขาเอากาวลงแล้วก็แปะเข้ากับเนื้อโลหะอันนี้จะอยู่ฮะผมคอนเฟิร์มว่าตัวนี้อยู่ he asked about the tank lining นะครับคือโอเคฮะพอเคลียร์ไหมฮะนะครับเพราะจริงๆแล้วแทงไลนิ่งนี่ผมก็ขายในไทยไปหลายที่อยู่แต่หลักก็คือได้ที่ไทยพลาสติกเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่เป็นเทฟลอนแทงไลนิ่งนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการโคตติ้งแล้วคือต้องบอกว่าเทคโนโลยีของการโคตติ้งเนี่ยนะครับโค้ดขึ้นมาแค่มิลเดียวแค่นั้นแหละชีทไลนิ่ง3 มิลราคาก็จะถูกกว่าแล้วไอการโค้ดเนี่ยติดแน่นอนแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วก็คอนโทรลยากแต่ปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าเทคโนโลยีของการโคตติ้งก็มาไกลแล้วฮะนะครับแล้วก็เรื่องของตัวเนื้อเทฟลอนเนี่ยด้วยประสบการณ์ผมจริงๆผมอยากจะบอกว่ายิ่งหนาเนี่ยยิ่งดีครับแต่เพียงแต่ว่ามันแพงผมบอกเลยว่าแพงนะครับผมเสริมอันนี้ให้ได้นิดนึงก็คือจริงๆเราต้องบอกว่าวาล์วหรือว่าทุกอย่างครับเขาพยายามดีไซน์ตามมาตรฐานเนาะทีเนี้ยการที่เทฟลอนมันหนาเกินไปมันจะกินพื้นที่ทั้งตัวปั๊มครับแล้วก็ตัววาล์วทำให้มันครับค่า CV หรือค่า CV สำหรับวาล์วครับอาจจะไม่สามารถคอนโทรลตัวโฟลได้ตามมาตรฐานหรือว่าตัว performance ของปั๊มเองครับไม่สามารถทำได้มาตรฐานผมต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้สังเกตแต่ว่าผมบอกว่าตัวสเต็มครับของทางลิกเตอร์จะใช้วัสดุที่ค่อนข้างพรีเมียมกว่าเจ้าอื่นเหตุผลง่ายๆเลยครับเพราะว่าเขาลดขนาดตัวบอลลงเพื่อว่าให้มีพื้นที่สำหรับการทำไลนิ่งเพื่อให้ตัวแต่ว่าเราต้องยังคงค่าสเต็งครับของสเต็มให้มากพอที่มันจะทอเลเรตการหมุนได้นะครับมันจะมีเรื่องพวกนี้อยู่เช่นกันลองดูเขาไลนิ่งบอลวาล์วเห็นไหมฮะเขาจะทำรูเจาะนะครับแล้วก็เวลาเขาอย่างนี้ฮะมันจะล็อกติดตัวปั๊มก็เหมือนกันฮะเขาจะพยายามออกแบบลักษณะนี้แหละเพื่อให้เมคชัวร์ว่ามันไม่ขยับour CV will not be the same for valve. Our CV for control valve might be not be the same. วันนี้อาจจะมองไม่เห็นลองส่งดูฮะครับถามได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้วันนี้ช่วงของลิกเตอร์เองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของโคโลซีฟนะครับไฮโคโลซีฟนะครับแล้วตัว PFA เองนะครับไอตัว PFA เองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอะไรเป็นรูปองเขาก็จะเรียกเทฟลอนนี่แหละครับจริงๆแล้วข้อดีของตัวเทฟลอนครับเทฟลอนมันจะมีอยู่3ชื่อคือ PTFE นะครับสีขาวขุ่นพวกเราจะคุ้นเคยกับคำว่า PTFE นะครับขาวขุ่นอย่างเงี้ยนะครับไอตัวนี้มันจะเมลไม่ได้นะครับเมลไม่ได้เชื่อมยากนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ดีเวลลอปออกมาเป็น FEP นะครับแล้วก็ตัวที่ดีที่สุดปัจจุบันก็คือ PFA นะครับ PFA ก็คืออย่างเงี้ยฮะมันจะซีซูนิดนึงนะครับแล้วก็เมลได้นะครับแล้วลักษณะนี้นะครับเขาก็จะทำการเมลไปยึดเกาะตามผนังปั๊มหรืออะไรต่างๆลักษณะนี้ขึ้นมาเป็นแท่งครับแล้วก็แมชชีนเอานะครับลักษณะนี้ครับอัดแล้วก็แมชชีนเอานะครับไอตัว PFE แล้วก็ข้อดีของ PFA เนี่ยอย่างคุณเอมี่แกพูดมันจะมีประโยชน์เรื่องของการ permeation ก็คือว่าเวลาไอของสารเคมีนะครับที่โมเลกุลเล็กๆมันจะซึมผ่านได้ผมยกตัวอย่างคลอรีนเนี่ยตัวแสบเลยนะครับคือผมยกอย่างฟรีคลอรีนเนี่ยมันสามารถที่จะซึมผ่าน PTFE ได้นะครับเราเรียกว่า permeation rate นะครับมันจะไม่เยอะนะครับดังนั้นยิ่งหนายิ่งดี
นะครับแต่ยิ่งหนามันก็ยิ่งแพงนะครับสิ่งที่เขาจะช่วยได้อย่างคุณเอมี่บอกก็คือเปลี่ยนมาเป็น PFA นะครับ PFA เนี่ย Permeation Rate เนี่ยจะลดลงเยอะนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้มันบางลงนะครับอย่างนี้ถ้าเกิดอย่างใช้แบบล็อกที่พี่บอกคือเจาะใช่ไหมครับเจาะตัวเนื้อออกไปแล้วให้ตัวพลาสติกเข้าไปซีนในรูใช่ครับตัวนี้ถ้าเกิดเป็นคอนเทนเมนต์มันสามารถทำได้คอนเทนเมนต์ของพวกแคนเนตมันจะปั๊มหรือว่าของได้หมดครับเท่ากับเจาะคอนเทนเมนต์เลยใช่ฮะจริงๆแมกเนติกไดปั๊มก็ทำครับใช่ฮะเอมี่ can you see the อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมของI would like to see the PFA lock in the casing I mean the sectional drawing we have how do you lock the PFA lining to ensure that it will not blow up You mean how this integrated with the metal? Yes อ๋อไอ้ตรงนี้ไม่ต้องล็อกครับคืออย่างนี้ฮะผมจะให้ดูตรงนี้นะครับไอ้ตัว Parliament Shell นะครับพวกเรารู้ว่าทำไมมี2ชั้นนะครับตัวเทฟลอนเองเนี่ยนะครับชั้นแรกไม่เป็นไรมันเกิดแบ็คแมนผมดึงไม่ออกนะครับคือตัวนี้นะครับมันเป็นเทฟลอนครับเทฟลอนตัวนี้นะครับมันทนสารเคมีแน่นอนเลย Universal Corrosion Resistance แต่ขอโทษครับสเต็งมันไม่แข็งแรงพอสเต็งมันไม่แข็งแรงพอเราเวลาเอาปั๊มไปใช้กับของเหลวที่อุณหภูมิสูงนะครับสเต็งมันหายปุ๊บดังนั้นการที่มันจะไปซัพพอร์ตต่างๆมันทำไม่ได้แล้วนะครับมันก็เลยต้องเอาไอ้ตัวไฟเบอร์ก๊าซเรนฟอร์สเนี่ยนะครับไปซัพพอร์ตเพื่อต้องการความแข็งอย่างเดียวเลยนะครับแล้วเขาแยกเป็นคนละชิ้นเพราะว่าเวลาเปลี่ยนพาร์ทก็จะได้เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนสแปร์พาร์ทได้นะครับหลักการจะโดยประมาณนี้เป็นแบบคอนเทนเมนต์แล้วแบบเป็นโคตติ้งบางๆมาในคอนเทนเมนต์เลยผมบอกว่าคือเรื่องนี้เป็นอีกอันนึงเลยนะเราเจอเรื่อง permeation rate เนี่ยค่อนข้างน้อยแม้แต่ว่าไอ้ตัวแคนนะครับโทษไอ้ตัว inner magnet นะฮะลิกเตอร์แทบไม่เคยเจอเลยแต่ผมอยากจะบอกว่าคู่แข่งเจอเยอะเพราะว่า permeation rate เนี่ยมันจะเข้าไปโดนตัวเนื้อแม่เหล็กแล้วทำให้ความเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันลดพอลดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการสลิปความหมายคือ outer magnet หมุนแต่ inner ไม่หมุนนะมันจะสลิปได้เลยผมเจอปัญหานี้เยอะแล้วก็ผมก็เอาลิกเตอร์เนี่ยไปตามขายจนคือผมเรียนตรงๆนะเราค่อนข้างสักเซสมากเลยกับลิกเตอร์แมกนิกไดปั๊มในประเทศไทยนะครับอย่าง AGC นี่เขาเป็นลูกค้าผมขายได้ทั้ง3แผ่นนะฮะ1-2ที่นี่แล้วก็ที่พระประแดงนะครับของไทยพลาสติกคือโรงงานที่โคโลชั่นทั้งหมดนะฮะโคเวโซนี่คือลูกค้าหลักเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นโปรเซสที่เกี่ยวกับเคมีคอลนะครับโคโลซีฟมากๆอุณหภูมิสูงนะครับอันเดอร์แวคคัมหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าลิกเตอร์เขาเป็นลิกเตอร์อยู่เลยนะครับแล้วก็ทำอย่างเดียวเลยนะครับคือเทปละลายโปรดักต์นะครับทำปั๊มแล้วก็วาล์วแล้วเทปละลายโปรดักต์อย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ทำนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ลิกเตอร์เขาพยายามโฟกัสนะครับในธุรกิจตรงนี้ถามได้เลยนะครับผมว่ามาช่วยตอนตอบครับคือการซ่อมนี่ผมอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรเลยคือจริงๆนะผมอยากจะบอกด้วยประสบการณ์ผมนะแม้ถึงได้ปั๊มนะครับอยากให้มันเกิดการไดรันนิ่งนะครับแล้วเดินปั๊มเนี่ยผมมักจะพูดเสมอเลยกับผู้ใช้งานเนี่ยให้เดินปั๊มกลางเคิร์ฟอย่าไปเดินตกเคิร์ฟเบ้ซ้ายก็ไม่ดีเบ้ขวาก็ไม่ดีเบ้ซ้ายเป็นไงครับสั่นร้อนเบ้ขวานี่สั่นแน่นอนเกิดคาร์บิเนชั่นอีกนะครับถ้าเกิดแมนเทนแนนซ์เดินปั๊มอยู่ตรงกลางนะครับแล้วมีการเช็คอะไรเมนตลอดผมอยากจะบอกว่าใช้ลืมอย่าไปลืมว่าไม่มีของเหลวล่ะแต่ถ้าไม่มีของเหลวพวกเรามี protection อยู่แล้วนะครับอาจจะเป็น under current relay หรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับผมอยากจะบอกว่าอย่างลิกเตอร์เนี่ยถ้าเกิดใช้ดูแลดีๆมันเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์ครับมันไม่ใช่คาร์บอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ลืมอยู่แล้วโจทย์คือแมนแฮนต้องดูแลมันดีๆนะครับผมอยากจะบอกว่าปัญหาที่เจอส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราเดินผิดที่ผิดทางนะครับแล้วปั๊มมันสั่นแล้วพวกเราก็ไม่ได้ไปแก้ไขมันนะครับแล้วมันก็เลยมีปัญหานะครับเรื่องอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดใช้แมกนิกได้ปั๊มด้วยประสบการณ์ผมนะสิ่งที่ผมเจออันนึงก็คือว่าเดี๋ยวผมพูดเรื่องแมกนิกได้อยู่แล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้เนี่ยนะครับพวกเราจำไว้อย่างนะเวลาเราไปเปิดวาล์วสุดไม่ได้นะไปเปิดวาล์วสุดปุ๊บบางครั้งมันไม่มีดิฟเพรสเชอร์มันไม่มีดิฟเพรสเชอร์ระหว่างไอ้ตรงทำให้ของเหลวมันเซอร์คูลเลตฮะ
ดังนั้นการเซอร์คูลเลตของมันเนี่ยจะลดลงพอลดลงเสร็จปุ๊บนะครับมันจะค่อยๆร้อนพอร้อนขึ้นน่ะถอดปั๊มมาปุ๊บผมเห็นจุดไหม้นะผมรู้เลยว่ามันขาดของเหลวเลี้ยงนะครับมันจะค่อยๆทำให้ไอตัวนั่งของไอตัวแบริ่งตัวในอะครับร้อนขึ้นแล้วมันก็ทำให้ไอตัวไอเทฟลอนเนี่ยเสียหายนะครับสังเกตได้เลยดังนั้นบางครั้งเราก็เดินผิดที่นะครับลองไปอ่านแมนนวลครับแมนนวลจะเขียนค่อนข้างชัดเจนนะครับที่อย่างในกรณีที่น้องเมื่อกี้ก็ถามว่าซ่อมหมายว่าในกรณีที่บางครั้งมันโดนลักบิ้งไปแล้วเนื้อมันหายแล้วในซ่อมหมายว่าต้องเปลี่ยนชิ้นเลยเอาเป็นว่าถ้าแมนเทนแนนซ์นะครับทำให้หมดเลยทำไงก็ได้ให้กลับประสิทธิภาพมันได้จริงๆผมอยากจะบอกนะพอดีผมซ่อมเยอะคือผมซ่อมจนลูกค้าบางรายอย่างในโตเนี่ยเจ้าของเขาชอบผมมากนะตอนผมเซลล์ผมบอกไม่ต้องซื้อหรอกผมซ่อมผมก็เอาทัสแบริ่งเนี่ยอัดเข้าไปเลยนะครับคืออัดผมไม่รู้แหละคือเขาบอกเขาต้องใช้ด่วนอ่ะผมบอกผมไม่สนใจผมทำให้แต่ว่าถ้าเกิดเสียอย่าว่ากันนะปรากฏว่าเขาใช้ได้และยาวจริง AGC พระประแดงนี่ก็มีนะเขาก็เคยมีปัญหาว่าเขาต้องการปั๊มด่วนผมอ่ะบอกว่าผมมีปั๊มสำรองนะแต่ว่าเป็นปั๊มมือสองผมการันตีว่ามันใช้ได้ผมเอาไปให้เขาใช้เลยผมอยากจะบอกว่าผมมีปั๊มเทฟลอนไลนิ่งนะครับเป็นดับเบิลแมคคานิคอลซีลนะครับเคมีอะไรก็ทั้งมาได้หมดเลยฮะจริงๆอุณหภูมิรับไปถึง150 180เลยคือถ้าใครเกิดอิมเมอร์เจนซี่แล้วไปเจอสารเคมีที่กัดก่อนสูงนะครับแล้วอุณหภูมิสูงอะไรเอาไม่อยู่มานะครับเพราะว่าไอตัวเทฟลอนเนี่ยมันยูนิเวอร์แซลโคโรชันรีซิสแตนต์นะครับอย่างกับไทยพลาสติกพอดีไม่มีนี้ผมยังเคยให้เขายืมปั๊มผมไป3 เดือนเลยยืมลิตเตอร์เนี่ยนะครับคือไอ้ปั๊มประเภทนี้ถ้ามันอิมเมอร์เจนซี่จริงๆนะคือถ้าเป็นปั๊มเรื่องของโคโรซีฟนะครับเราอะมีให้ยืมแต่มันต้องลงล็อกนะครับมันต้องลงล็อกแบบโฟกับเฮดไม่งั้นแผ่นก็ต้องไปโมดิฟายเอานะครับอาจจะไม่ได้โฟได้เฮดตามที่ต้องการครับจะโดยประมาณนี้ถามได้เลยนะครับพอดีผมมายาวเลยเดี๋ยวพาร์ทสุดท้ายเป็นพาร์ทของผมจริงๆผมว่าไม่ได้คุยเรื่องแคนเนตหรือแม็กไนท์นะครับแต่ว่ามานานแต่วันนี้ผมก็พยายามเตรียมพรีเซนเทชันมาดีส่วนใหญ่จะไปเล่าประสบการณ์มากกว่านะครับแล้วเรามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็ผมว่าทุกคนก็จะเก่งไปด้วยกันนี่แหละฮะสอบถามเพิ่มเติมครับตัวแคนเนตมอเตอร์ปั๊มนี้ที่เขาบอกว่าเวลาติดตั้งมันจะกิน power consumption มากกว่าปกติปั๊มปกติประมาณ 20-25%คืออันนั้นเป็นจุดอ่อนของแคนมอเตอร์ปั๊มนะครับเพราะแคนมอเตอร์ปั๊มเนี่ยนะครับมันจะเกิด eddy current มามันจะเกิดอะไรฮัตไลซิสอะไรของเขาอะเป็นความสูญเสียเนื่องจากไฟฟ้านะครับคือการส่งผ่านนะครับแม่เหล็กมานะครับไอ้ตรงนั้นหายไปหลายเปอร์เซ็นต์เลยเวลาผมขายแมคคานิคอลซิลปั๊มนะครับแล้วผมจะไปเจอแคนเนตปั๊มยังไงก็เสร็จผมถ้าพูดถึงเรื่อง efficiency นะครับเพราะว่าแมคคานิคอลซิลเองนะครับผมว่าลอสเนี่ยที่สูญเสียไประหว่างเฟสกับซีนเนี่ยน้อยมากครับ1% 2%ผมว่าเต็มที่แล้วดับเบิลซิลอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดพูดเป็นไอตัวแคนเนตนะครับแคนเนตนี่แย่สุดละนะครับแม็กไดนี่ลงยังดีกว่าแคนเนตพอสมควรเลยนะครับแต่แคนเนตนี่เจอหนักสุดเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องแคนเนตนะครับเพราะแคนเนตเองเนี่ยเชิญจะบอกว่าเป็นคำถามที่ดีมากครับจะบอกว่าเดี๋ยวสไลด์ต่อไปเนี่ยครับที่กำลังจะมีเนี่ยทางบริษัทเรามีการเทสตัวแคนเนตแล้วก็มีการเทียบให้ดูด้วยว่า power ของแคนเนตครับเทียบกับ power ธรรมดาเนี่ยต่างกันแค่ไหนผมมีเป็นกราฟให้ดูเลยเดี๋ยวน่าจะอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวน่าจะได้เห็นจริงๆถ้ามีโอกาสนะบริษัทผมที่ผมอยู่กรุงเทพเนาะเรามีปั๊ม performance test นะฮะเรามี vacuum pump performance test นะครับแล้วเราก็มีเวิร์กช็อปในการซ่อมแม็กซิลแล้วก็เรามี mechanical seal running test ด้วยที่เวิร์กช็อปนะครับเพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราดูแลตลาดทั่วประเทศเลยเราไม่ได้มาดูฝังตัวอยู่ที่ระยองนะครับเพราะว่าเราขายค่อนข้างหลากหลายที่นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็ไปเยี่ยมโรงงานเราบ่อยสัปดาห์นี้ไป2 รายสัปดาห์ที่แล้วไป2 รายมาจากสุพรรณนะครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับเอทานอลอีกรายหนึ่งมาจากน้ำมันพืชปทุมนะครับเขาก็มาดูพวกเราเทสพวกเราทำนั่นทำนี่นะครับพอดีจริงๆเคยคิดจะมาเปิดที่ระยองแต่แบบผมไม่ไหวแล้วล่ะคงต้องรอรุ่นต่อไปทำแล้วนะครับถามได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงอยากให้ถามเอ็ดดี้อยากให้ถามเอมี่ก่อนแล้วกันครับคือวันนี้หลักๆคือเอมี่เขาจะมาแชร์นะครับว่าปั๊มของเขาเนี่ยครับการทำตัว Teflon Lining หรือ PFA Lining เนี่ยมันมีเทคนิคอะไรบ้างแล้วของลิกเตอร์ครับทำแตกต่างจากชาวบ้านยังไงมันถึง
มันถึงเพอร์ฟอร์มกว่าชาวบ้านเขานะครับก็ต้องบอกว่าลิกเตอร์เนี่ยเรียกว่าถ้าเป็นด้านเนี้ยแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วแหละครับในการทำไลนิ่งเพื่อให้มันทนกัดกร่อนสารเคมีสูงนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานนะครับฉะนั้นมีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับว่าเขาทำได้อย่างไรอะไรอย่างนี้ครับแล้วถ้าเกิดเป็นตัวอุปกรณ์ใหญ่ๆอย่างเช่นเป็นถังใหญ่ๆครับมันไม่สามารถจะย้ายถังออกไปที่ในโรงงานได้อยู่แล้วนอกจากเอาจากมาทำในโรงงานก็คือมาทำที่ตัวที่มันอยู่มาทำในไซส์ในแพนนะต้องมีวิธีในการไลนิ่งยังไงครับอ๋ออันนั้นเป็นท่านึงเป็นชีทไลนิ่งใช่ไหมครับชีทไลนิ่งใช่คือถ้าเกิดเป็นถังเนี่ยผมจะเรียกว่าชีทไลนิ่งนะครับชีทไลนิ่งความหมายคือว่าเขาจะมีชีทนะครับชีทก็อาจจะเป็นPFA AVP PDF แล้วแต่ที่จะเลือกได้หมดเลยทีนี้เทคนิคของชีทไลนิ่งเนี่ยผมต้องเรียนตรงๆเลยนะผมยังไม่เคยทำในเมืองไทยฮะผมส่งนอกอย่างเดียวเลยทางโรงงานต้องเอาแบบมานะครับแล้วเราก็จะแฟบถังขึ้นมาใหม่ถามว่าทำไมต้องแฟบถังขึ้นมาใหม่นะครับคำถามโจทย์เดียวก็คือว่าในการทำชีทไลนิ่งนะครับถังนั้นจะต้องถูกออกแบบเพื่อให้ไลนิ่งได้ด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกออกแบบให้ไลนิ่งได้มาไลนิ่งไม่ได้นะครับคือถังเนี่ยเจอสี่เหลี่ยมนี้ไม่ได้เลยเพราะเราไม่สามารถที่จะทำชีทไลนิ่งได้ทุกอย่างต้องเคิร์ฟหมดนะครับตัวถังเองเนี่ยจะต้องถูกออกแบบมาเพื่อทำชีทไลนิ่งนะครับเราไม่สามารถที่เอาแบบเอาถังทั่วไปนะครับแล้วมาทำชีทไลนิ่งอันนี้เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับเกี่ยวกับก๊าซไลนิ่งก็เหมือนกันคือถ้าใครใช้ก๊าซไลนิ่งในโรงงานเขาจะรู้ทันทีแล้วว่าไอ้ก๊าซไลน์ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเวลาทำถังจะต้องทำเพื่อก๊าซไลน์อย่างเดียวไม่งั้นแท็กอย่างเดียวครับนะครับโอเคเดี๋ยวเทียบกับ about the sheet lining sorry Yeah, it's okay. Thanks for explanation. So, มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ any other question? Any other questions? Yeah, because I have another 2 slides, maybe I continue. Sure. Okay. Sure. Okay. ไม่เอมี่ยังไม่หมดใช่ปะไม่งั้นจะได้ไป Okay, thanks for your questions. And I still have 2 slides, but short slides. So if you still have questions, you can ask. Can ask afterwards. So now I would like to introduce the RSI mechanical seal pump. This is a medium duty design pump which we just launched on October. So first, why we need RSI? This is because we can see that from Richter Group, we have many dry pumps, the heavy duty, medium duty, and the standard duty. But mechanical seal pump, we have the heavy duty design SCK. We also have SCK-C, but the SCK-C, the level should be at this area still high. But we need a more economical mechanical seal pump in this competitive market. So we have this RSI. As we see that the history of Richter, we have first many years ago. First we have SCK, the mechanical seal pump, then have MNK. And actually we have this RSI 2010. But afterwards it was phased out. And now because of the market, and we renew this type by some modification based on the original design. So this product can go back. This is also PFA line product. ISI, we only have this, we only call back ISI, no ISA. So this medium duty design mechanical seal pump is a meet ISO standard only.
and with a frame mounted design. And totally we have 8 size. The smallest is 40, 25, 125 to the maximum is 80, 50 to 100. The speed, okay, this is eyesight operation range. We can have the minimum 500 round per minute to maximum 30,600 round per minute. And the flow is maximum to 120 cubic meter per hour. And the head, maximum to 100 meter. The operation temperature is still 16 bar, and operation temperature is minus 30 degree to 150 degree. And also have the density to 2 and viscosity to 300. And the gas content maximum 2%, solid content maximum 5%. This is based on this pump equipped with a double mechanical seal. This is the impeller. Also, we only have this semi-open impeller design for this mechanical seal pump because normally mechanical seal pumps are used for solids handling. And this is the shaft, including the pump shaft and the drive shaft. It is a one shaft. This is the pump housing with a PFA lining. And this is the lantern. Lantern, this is this area. So they have some small design at this area, and also with this conical chamber at this area. So that's why this pump can handle 5% solids. This design gives a better handling capacity, ability for this pump. This is the cartridge mechanical seal. So the biggest change based on the previous eyesight design is that we have the cartridge mechanical seal. Previous one, SEK or SEK-C, we only have the mechanical seal with single parts, not cartridge design. So for this eyesight, we have this cartridge design, mechanical seal, which is much more easier for customer for maintenance, and then you can exchange the mechanical seal by the complete set without the rotating unit or the stationary unit and a little bit of ring or spring or something like this. You can replace the whole mechanical seal. And this is a bearing pedestal. We also use the long life grease lubrication for the ball valves, ball bearings. This yellow color, but actually this is a ceramic material shaft sleeve. So this shaft sleeve is surrounded the shaft because the shaft is a steel material and not chemical resistant. So we have this ceramic material to be which is a contact with the medium, which is chemical resistant. And we have two peak, this small ring between the shaft sleeve and the shaft for the positioning, to avoid the shaft and rotate inside. We have eyesight has single mechanical seal or double mechanical seal, two different option. So for single mechanical seal, we applied for non-critical medium and medium without solids. But if you want to have some very low solids, it's also possible. We have the plan 32. Which can be achieved by additional system. And also we have designed for plan
62, which is with the quench system. And this is for eyesight with a double mechanical seal. Double mechanical seal with the external flushing system. We can use it with a critical medium, more corrosive medium, and with some solids content. But the solids should not exceed 5%, which we mean is volume percent should be below 5%. This is which we test the eyesight, still also with sand. Maybe this is solids which is easy to get. And we test this eyesight, the size 80, 50, 160 with double mechanical seal. This double mechanical seal is a silicon carbon to silicon carbon material. And the medium is water with 5% sand. And 24 hours continuous running, and the totally running hours is 336 hours. And after that, we open the pump and check every part. It seems no problem. Every part looks very nice. So this is a cartridge mechanical seal. This is what we said could be the main features for eyesight pump. Maybe some other vendors, they have this cartridge mechanical seal, but for Richter, this is the first one. That it's easier to replace and no need very skillful from the workers. This is the process, how we replace the cartridge mechanical seal. Okay, you can see that's simple and easy for workers. Okay, because I have a very limited time, so maybe go to the third one directly. This is the last slides for this seminar. This is how to answer the permeation problem, which I have presented this also in July in Indonesia seminar. So this is what we said that what we called always. We said that our material, the PFA or PTFE, is very good at chemical resistant, but there's except for chemical resistant, there's another phenomenon which called permeation, especially from the chlorine alkali application. The chlorine gas or some the chlorine related a lot of chemicals which we have chlorine. Then customer find that the product with the PFA lining also have the problem because this is a permeation problem, not chemical corrosive problem. So this is what I think from Jay's presentation just now to explain what's the permeation. So permeation is the mass transport through the solid material at molecular level in the below three phases. So this means that permeation is not just the surface reactive with the chemical, with the material. It will also penetrate the material by three steps. The first is adsorptions. Medium in gas condition is absorbed onto the surface of the plastic part. Then diffusion, the adsorbate diffuses at molecular level into and through the material. And then desorption, this escapes onto the other side of the material.
There's a formula how to decide that if this median is permeative or not. So we can identify with the lower the boiling point, the stronger the diffusion. So we can check, for example, hydrochloric acid, they have a low boiling point. So this is a permeative median. And sulfuric acid is with a higher boiling point, so it's not permeative median. We can have this formula with some coefficient. So some lower boiling points with inorganic compounds, such as this bromic acid and hydrochloric acid, hydrobromic acid have a greater permeation. And in aqueous solutions, it means that if this with a solvent in the water, it's have a higher permeative. So boiling point of sulfuric acid is 279 degrees, so it's no permeation. So we can call this highly permeation median like chlorine gas, wet, especially the wet chlorine gas, and bromine, hydrochloric acid, and hydrobromic acid. So when we decide this is a permeative median, then how to decide is it highly permeative or lower permeative? So the permeation have been decided by below several factors. The first is that the concentration of this median. For example, if you have 5% hydrochloric acid and 35% of the hydrochloric acid, so 35% should be much stronger permeative than the 5% hydrochloric acid. This is depends on the concentration of the chemical. And then the temperature also matters a lot, and also this pressure matters. So then this is after we decide which is the permeative or not, and how to reduce this permeation. First, we can change the materials by using the modified PTFE instead of the standard PTFE. So from the curve, we can see that it's almost 50% permeation reduction by change of the material. And the PFA is also better than PTFE for the permeative. And second is that increasing of the wall thickness. So this is a continuous question which this customer asked. At this permeative application, we can increase the wall thickness. We will increase, you can see afterwards, some specific product can have this option to have a thicker lining thickness for the permeative application. And then this could be the solution from custom side if they can reduce the operation temperature for the median. This will definitely reduce their permeation rate. Okay, we can see some damage. This is a possible damage on the valve. This is a global control valve. And because global control valve has a bellow here, so when the valve is operated, it's possible that the permeative medium penetrate this bellow and to corrode to react with the stem, because stem is a metal. So countermeasure from Richter is that we have specially chlorine design, which we change the standard bellow to be the heavy duty bellow. So you have see that this is the heavy duty. Okay, heavy duty bellow.
much thicker than the standard bellow. Yeah. And we will add the supporting ring inside of this the heavy-duty bellow. And also we need to change the stem material from normal stainless steel to be a hastelloy material for the chlorine design. This is a damage on the butterfly valve. You can see that this is a disc from the butterfly valves, and this should be from the bromine, chlorine, and penetrate through this PFA and react with the metal core. Our solution will be the first, we need to change the valve body material from standard PTFE to be modified PTFE. Then it will increase the permeation resistance of this butterfly valve. And then we also need to change the valve inlay, these two. Standard is silicone, and we need to change it to be Viton. So this two inlay is to keep the butterfly valve, the tether, how to say, it should be some flexible when the butterfly, because the butterfly squeeze when open and close. So if this inlay is standard silicone, and when the medium penetrates, so it will react with this silicone inlay and let it lose its not elastic anymore. So the valve will have a possible leakage because this inlay doesn't work. So our proposal is to change this silicone to be Viton. And third solution will be that change this O-ring material from standard Viton to be FFKN. This is better on chemical resistant. This is the ball valve. Okay, some customer they will say that the ball valve have this lining swelled phenomenon, but they don't know why. Okay, but actually this is also by the permeative medium. When the medium penetrates the lining and it reacts with the metal and have some gas at this area. So if this system have very low pressure or zero pressure, minus pressure even, they will, such like vacuum application, they will have such swelled phenomenon on the body. So this is our countermeasure that for ball valves, we need to increase the lining thickness from the minimum 3 millimeter to 5 millimeter to give this ball valves a longer lifetime. This means that the permeative still happen, but this ball valve can have a longer lifetime. But customers still have to regular maintenance on this ball valve. For diaphragm valve, I didn't have the damage pictures, but okay. Yeah. This is our standard diaphragm valve. We have 2 layers diaphragm, just like the pump can system. The first is a modified PTFE, which is a chemical resistant. Then afterwards is EPDM for the support. So our countermeasure for the permeative medium is that we need to add additional PVDF layer between these 2 layers to provide a higher permeation resistance. Also, we have for the CAN system, this is for the only the options only for the heavy duty MNK manual drive pump. For this manual drive pump, the inner CAN standard is a PTFE or modified PTFE.
that differs from different size. And we will change this material to be PFA, which can provide better permeative resistance. And we can also add some additional monitoring sensor between the can system. Between the inner can and outer can, we can insert monitoring, which we call it the Cepheron system. For if you can monitor if we have some leakage go through this, then we can have the alarm. Okay, thank you for your time. So, any questions if you have? ครับมีคำถามเลยนะครับก่อนที่จะปล่อยไปเบรกกันถ้าไม่มีคำถามอะไรผมจะขอปล่อยเบรกเลยนะครับครับผม แล้วขอเชิญคุณ ครับผมก็ต้องกราบขอบคุณทางลิสเตอร์มากๆเลยนะครับ thank you so much ลิสเตอร์ขอบคุณทางลิสเตอร์ทีมด้วยนะครับผมจะบอกว่าทีมก็ไม่ได้นะครับเพราะเขามาคนเดียวเนาะ ต้องบอกว่าตัวแทนลิสเตอร์ตอนนี้ก็เป็นเวลา 15:05 นาทีแล้วนะครับก็ถึงเวลาของการพักเบรกนะครับ coffee break ก็ข้างนอกนะครับผมก็เชิญพี่ๆทุกคนออกไปพัก coffee break กันได้เลยจะมีทั้งกาแฟมีเบเวอเรจตามเมื่อเช้านะครับแล้วก็มีสแน็คในส่วนของบานาน่าพายเนาะแล้วก็มัฟฟินนะครับผมก็พักผมเดี๋ยวจะมาถึงเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ถึงเวลา 15:15 นาทีนะครับ20 นาทีขออภัยนะฮะผมจะอยู่ตรงนี้รอพี่ๆทุกๆคนนะครับรอแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตรงนี้นะครับเจอกันใหม่ในโต๊ะเดิมนะครับผมในเวลา 15:20 นาทีนะครับผมครับไว้เจอกันครับ ไว้เจอกันนะครับครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาหาร Coffee Break Afternoon นี้เนาะมีใครชอบด้านหน้าพายบ้างครับ โอเคฮัลโหลฮัลโหลครับแป๊บนึงครับฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินแล้วสาวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ว่าได้ยินแล้วฮัลโหลฮัลโหลเทสฮัลโหลฮัลโหลเทสโอเคครับผมครับต่อไปผมจะคุยเรื่องซิลเลตปั๊มนะครับก็ เหลือเวลาให้ผมชั่วโมงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังคือทำไมต้องเป็นซิลเลตปั๊มจริงๆวันนี้เขาก็พูดทั้งวันนี่แหละนะครับก็คือแม็กซิลมันรั่วนะครับแล้วก็เคมีคอลปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็กัดก่อนเยอะนะครับหรือมีพิษหรืออะไรต่างๆแล้วก็เราก็คอนเซิร์นเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับทำให้มาตรฐานของปั๊มนะครับมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ซิลเลตปั๊มมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับท็อปซิลเลตปั๊มนะครับซีโร่อิมิชันนะครับซีโร่ลีกนะครับแล้วก็ซีโร่แมนเทนแนนซ์นะครับแล้วก็กู๊ดดีไซน์แอนด์คุณภาพต้องบอกว่าเราไม่ได้ดีไซน์เองนะครับผมอยากจะมาดูหน้านี้นะครับมาบอกว่า DNA ของท็อปซิลเลตมาจากไหนนะครับ DNA เรานะครับมาจากตัวแรกก็คือมาจากเฮอร์เมติกนะครับแล้วตัวที่2ก็มาจากเฮอร์เมติกนี่มีทั้งแคนเนตแล้วก็ตัวแมกติกไดนะครับเตกุก็จะเป็นแคนมอเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนของซูเซอร์นะครับเราจะพูดเฉพาะตัวไฮดรอลิกปั๊มนะครับที่เป็นของซูเซอร์ ISO กับซูเซอร์ API นะครับแต่ว่าไอตัวข้างหลังเนี่ยนะครับยังเป็นตัวของเฮอร์เมติกอยู่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับปั๊มเราเนี่ย Made in China นะครับถามว่าเราได้ DNA นี้มาไงลองมาดูตัวนี้ฮะเฮอร์เมติกนะครับเข้านะครับไปจอยเวนเจอร์นะครับกับต้าเหรียญนะครับที่บริษัทที่ต้าเหรียญครับเปิดเป็นเฮอร์เมติกต้าเหรียญซิลเลตปั๊มนะครับเปิดมาตั้งแต่ปี 1997นะครับเฮอร์เมติกจอยเวนเจอร์นะครับกับปั๊มแมนูแฟคเจอร์นะครับที่ประเทศจีนตั้งแต่ปี 1997นะครับลองมาดูตัวที่2นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีทรานสเฟอร์นะครับก็คือว่าซูเซอร์นะครับเขานะครับขายเทคโนโลยีนะครับของปั๊มไฮดรอลิกดีไซน์ต่างๆนะครับรวมถึงให้บริษัทเขาผลิตให้ด้วยแหละนะครับตั้งแต่ปี 1993 เพราะเราจะเห็นว่าร่วม 30 ปีแล้วนะครับที่เฮอร์เมติกซูเซอร์เข้าไปนะครับต่อมาเรามาดูเตกุถามว่าเตกุเข้าไปเมื่อไหร่นะครับเตกุไชน่าเข้าไปเตกุญี่ปุ่นนะครับเข้าไปที่ประเทศจีนตั้งแต่ปี 1994 ดังนั้นเราจะเห็นว่าประมาณ 30 ปีเลยนะผมว่าไอ้3ตัวเนี่ยนะครับจริงๆผมอยากจะบอกว่าแทบปั๊มแทบทุกยี่ห้อคือต้องบอกว่าปัจจุบันผมนะครับสามารถที่จะหาปั๊มสแปร์พาร์ทการันตีแล้วว่าเปลี่ยนได้ 100% ถ้าใช้ไม่ได้ผมรับคืนเลยนะครับแล้วก็เปิดมา 5-6 ปีมาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราขายปั๊มไปร่วม1,000 ตัวแล้วนะครับตอนแรกเราไม่คิดว่าจะสักเซสนะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ SCG เนี่ยซื้อกับเราเกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคมีกระดาษนี่แบบเรานี่แทบจะผูกขาดเลยฮะทุกที่เลยฮะนะครับทีนี้ถามมาดูนะครับเพราะเราเห็นไหมครับว่าพอมันกลับมาเหรอโอเคลองมาดูนะครับสรุปก็คือว่าเฮอร์เมติกนะครับเข้าไปตั้งแต่ปี 1997 เตโกกุ 1994 นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับซูเซอร์นะครับก็ประมาณ 1997 นะครับทีนี้ลองมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกที่เลยครับประเทศจีนน่ะเวลาโรงงานน่ะเข้าไปตั้งความพลาดของเขาคืออะไรรู้ไหมฮะเขาเองไม่มีโรงหล่อเองต้องบอกว่าซูเซอร์เนี่ยคนแรกเลยไป educate นะครับโรงหล่อในประเทศจีนทำให้ในประเทศจีนเนี่ยเขาสามารถที่จะหล่อพวกวัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กตอนนี้ขึ้นถึงไทเทเนียมวัสดุอะไรเขาก็หล่อได้แล้วล่ะแล้วคุณภาพดีโคตรดีเลยนะครับนี่คือข้อได้เปรียบดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของการหล่อเขานะครับแล้วแบบโมเขาเนี่ยเนียนกิ๊บนะครับแล้วก็เป็นไงครับคนทำงาน 20-30 ปีเก็ตโน้ตฮาวหมดเลยรู้เลยว่าเคสซิ่งหล่อที่ไหนเคสซิ่งโคเวอร์หล่อที่ไหนใบพัดหล่อที่ไหนแล้วทุกคนถือดออิ่ง
แค่มาแมชชีนเองถ้าเกิดเราซื้อ CNC นะครับสเปคเดียวกันเลยกับออริจินอลผู้ผลิตจบข่าวครับของเหมือนกันเป๊ะ 100%ผมถึงกล้าการันตีแล้วถ้าเกิดลูกค้านะครับสนใจอยากจะซื้อผมส่งโรยอิงให้ก่อนยังได้เลยหลายโรงนะทีแรกเขาไม่ชัวร์นะครับแกขอโรยอิงผมขอโรยอิงจากโรงงานเลยแล้วก็ส่งให้นะครับให้เช็คกับของจริงเลยนะครับแล้วเขาถึงจะสั่งซื้อบางครั้งเองผมซักเซสหลายงานมากปั๊มที่มันแอบสูลิตไปแล้วอะเวลาไปซื้อของกับผู้ผลิตผู้ผลิตเขาบอกโมเดลนี้เลิกการผลิตบอกไม่ต้องมาครับกลับมาหาผมเดี๋ยวผมซอสหาดรออิ่งให้ได้นะครับลองมาดูนะครับเวิร์กเกอร์นะครับก็มาจากดึงตัวออกมาทำแมชชีนก็เดียวกันเพราะฉะนั้นเทสทุกอย่าง follow เหมือนกันหมดดังนั้นผมอยากจะบอกว่าของเราเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบรนด์ออริจินอลแต่เรามีความเหมือนนะครับแล้วเรากล้าการันตีโอเคต่อไปนะครับเข้มไปไหนมันต่อไปนะครับแต่เป็นพาร์ทนะครับคืออย่างเงี้ยต้องบอกว่าเรานะครับเอาของเข้ามาจากจีนก็จริงนะครับในต่างประเทศเรามี Material Certificate เรามี Performance Test เรามีตัว Hydrostatic Test เราทำทุกอย่างในจีนแล้วเราก็มาทำในประเทศไทยด้วยนะครับโดยที่เวิร์กช็อปเราเชิญนะครับสวัสดีครับผมเข้มนะครับทิติวัฒน์หานรงค์ปกติที่บริษัทผมจะดูแผนก Business and Product Development นะครับหลักก็คือฝั่ง Business อะไรก็ตามครับที่ควรพัฒนาในบริษัทไม่ว่าจะเป็นระบบเทสนะครับหรือว่าระบบ ERP ภายในก็จะเป็นทีมผมเนี่ยแหละครับที่ทำขึ้นมานะครับก็ฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเมื่อปั๊มครับเข้ามาถึงบริษัทเราครับเรามีระบบอะไรบ้างที่ช่วยตรวจสอบและมั่นใจได้ว่าปั๊มที่เข้ามามีคุณภาพดีและพร้อมทั้งสร้างรีพอร์ตและนำไปส่งให้ลูกค้าแล้วให้ลูกค้ามั่นใจได้เช่นกันว่าลูกค้าได้ของคุณภาพดีจากเราจริงๆนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มที่สไลด์แรกเลยครับcontroller โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นปั๊มเฮอร์เมติกนะครับเป็นปั๊มซิลเลตนะครับที่เข้ามาจะมีตัวโชว์แบบผ่าครึ่งอยู่ทางด้านหลังนะครับถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปดูได้นะครับสามารถอธิบายอินดีเทลให้ฟังได้นะครับก่อนอื่นเลยก็แน่นอนพอของมาถึงปุ๊บผมต้องเอนชัวร์แล้วว่าของผมมันได้คุณภาพนะ performance เป็นไปตามสเปคเพราะผมคอนเฟิร์มกับลูกค้าไว้แล้วแหละว่า duty point มันคือเท่านี้นะเซลล์ผมคอนเฟิร์มแล้วฉะนั้นผมที่อยู่หลังบ้านก็ต้องมีหน้าที่คอนเฟิร์มเช่นกันว่าเมื่อปั๊มมาถึงมันสามารถทำที่ duty point นั้นได้จริงๆนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก่อนอื่นแน่นอน inspect ง่ายๆครับปกติมาทำ hydro test performance test vibration test และออก report ส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ inspection เลยแล้วกันว่าผมทำอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยง่ายๆครับปั๊มมาถึงส่งมาทั้งตัวผมเช็ค inspect รอบนอกก่อนเลยว่า inspect เนี่ยครับdimension เป๊ะตามที่ drawing ที่เรามีไหมถ้าเป๊ะตัวนี้คือจบครับต่อมานะครับผมจะมาทำการ disassembly ทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งมาเช็คทุกตัวทุกชิ้นนะครับว่ามันใช้งานได้ปกติหรือว่ารอยเชื่อมรอยอะไรไม่มีปัญหานะครับการทำสีทุกอย่างโอเคสมบูรณ์นะครับตัวนี้ไม่ยากครับต่อมานะครับเรามาทำการตั้ง clearance นะครับแล้วก็เช็ค physical damage หมายความว่าผมเช็คก่อนเลยเนาะไม่มี damage แล้วผมมาทำการ set clearance แล้วก็ประกอบกับให้ทุกท่านได้ใช้แต่ยังไม่ได้ใช้แน่นอนครับเพราะว่าเราต้องมาเช็คไฟด้วยนะครับเช็คว่าไฟครับมีการต่อวงจรครับเป็นไปตามที่ต้องการหรือออกแบบไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น Star Delta หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นกับว่าเราคุยกับลูกค้าเราไว้ยังไงหรือว่าทางโรงงานออกแบบมาอย่างไรนะครับแล้วก็เช็คความเรียบร้อยของสายไฟนี้เป็นเรื่องปกติเนาะโอเคต่อมาครับเป็น Hydrostatic Test ครับตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับเราก็ใช้ 1.5 ครับคูณ working pressure ซึ่ง working pressure ของตัวนี้อยู่ที่ 4.7 บาร์ฉะนั้นผมจะเทสที่ 7.5 บาร์นะครับเราก็จะทำการอัด pressure เข้าไปโฮไว้เป็นเวลา30นาทีพอครบ30นาทีปุ๊บเราก็มาเช็คครับว่า pressure ตกจาก 7.5 บาร์ไหมนะครับถ้าไม่ตกก็แปลว่าตัวนี้ครับสามารถ hold pressure ได้นะครับแล้วไม่มีปัญหาต่อมานะครับเรามาที่ duty point นะครับก่อนอื่นเลยตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นเส้นสีเขียวนะผมไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหมนะครับมันจะเป็นเส้นสีเขียวเส้นนี้นะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ใบเต็มนะครับตามสเปคมาไม่ใช่ใบเต็มแต่เราจะต้องการมาเช็คว่าที่จุดใช้งานของลูกค้าเนี่ยที่เราคอมมิตกันไว้เนี่ยว่าลูกค้าจะใช้งานจุดเนี้ยสามารถทำได้จริงไหมนะครับแล้วเช็คตามมาตรฐาน ISO 9906 เกรด 2เนี่ยการบวกลบ 5% ของมันเนี่ยเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
ก็อันนี้คือระบบเทสที่ออฟฟิศเรานะครับที่ทางทีมออกแบบไว้นะครับก็คืออันนี้เรียกว่าระบบปั๊ม performance test นะครับก็เราก็จะมีง่ายๆนะครับเราจะมี flow meter นะครับแล้วเราจะมี pressure gauge หน้าหลังนะครับแล้วเรามี pressure transducer เพื่อส่งข้อมูลทุกอย่างครับเข้าไปในระบบ automation ของเรานะครับเพื่อทำการพล็อตกราฟเทียบกับเคอร์ฟจริงๆของลูกค้าได้เคอร์ฟจริงๆของโรงงานได้ว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่นะครับซึ่งทุกอย่างจะถูกคำนวณออโต้นะครับอันนี้ก็คือตัวหน้าจอควบคุมของระบบเรานะครับเพื่อเช็คว่าเพื่อควบคุมการเปิดปิดวาล์วนะครับการเปิดปิดวาล์วนี่ช่วยอะไรนะครับแน่นอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละมันคือเฮดหลอกเนาะเพื่อว่าเราจะได้เทสได้ทั้งเคอร์ฟเลยว่าเคอร์ฟจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไปตามเคอร์ฟของโรงงานหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็น Data ที่ถูกเรคคอร์ดออกมานะครับมันก็จะบอกเลยครับว่าโฟที่วัดได้เท่าไหร่เฮดเท่าไหร่พร้อมทั้ง power ที่วัดได้ทั้งหมดครับ sharp power นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ dip pressure นะครับซึ่งเราก็แปลงมันเป็นหน่วยเฮดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ dip pressure ที่ suction discharge voltage amp แล้วก็ power factor ก็คือค่าทุกอย่างเราจะรับข้อมูลโดยตรงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าทางลูกค้าสนใจครับณวันที่เทรนนะข้อมูลพวกนี้ถูกอัพขึ้นระบบเราเรียลไทม์ฉะนั้นถ้าทุกท่านอยู่กับเซลล์เราสามารถขอให้เซลล์เราเปิดให้ดูได้เลยว่าตอนนี้ที่เทสอยู่เนี่ยค่าเป็นยังไงบ้างตรงกับเคอร์ฟไหมนะครับเรามีระบบนี้หลังบ้านเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าตัวเคอร์ฟมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่อันนี้เป็นหน้าจอภายในเรานะถ้าเกิดเป็นหน้าจอที่เอาไว้ให้ลูกค้าดูครับจะค่อนข้างดูง่ายกว่านี้นะครับนี่ครับแล้วเราก็จะมีการนำเครื่อง vibration analysis มาทำการวัดแน่นอนครับที่ปั๊ม bearing die-end non die-end และมอเตอร์ die-end non die-end พร้อมกับเทียบค่ามาตรฐานว่าการสั่นนะครับมันสั่นเกินมาตรฐานไหมนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดทุกอย่างนะครับจะถูกนำมาทำเป็นรีพอร์ตเพื่อส่งให้ลูกค้าต่อไปเพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจได้จริงๆว่าเฮ้ยเราทำเสร็จแล้วนะแล้วค่าเป็นอย่างนี้แล้วลูกค้าทุกท่านที่เป็น mechanical engineer อยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าค่าจริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันสมบูรณ์ไหมนะครับแล้วก็จะยืนยันได้นี่คือสิ่งที่เราพยายามเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าและเราเองว่าสินค้าทุกชิ้นที่เราขายครับมีคุณภาพและได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าก่อของตัว vibration นะครับกับ temperature นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นค่าคำนวณของตัว total head นะครับก็คือหลังจากที่เราได้ dip pressure มาแล้วครับแน่นอนว่าปั๊มอ่ะของผมตัวเมื่อกี้ที่เทสอ่ะมันเป็นend suction เนาะแต่ว่าตัวทางส่งอ่ะมันจะสูงกว่าทางดูดนิดนึงแล้วก็มีการ cal head ที่เกิดขึ้นจากระดับความสูงที่เปลี่ยนไปนะครับพร้อมกับ head velocity ที่เปลี่ยนเพื่อรวมกันเป็น total difference head นะครับเพื่อเราจะนำตัวนี้ครับกลับไปเทียบในกราฟให้กับทุกท่านนี่คือหลักการคร่าวๆของการเทียบกราฟครับซึ่งมันจะมาถึงคำถามที่บอกผมว่าโอเคแล้วเรารู้ได้ไงว่าของเราใช้งานได้อันนี้ผมตอบได้เลยว่าของผมนะทำ duty point ได้ดีกว่าเคอร์ฟของโรงงานอีกนะครับเพราะว่าทุกค่ามันอยู่สูงกว่านะครับฉะนั้นตัวเนี้ยค่อนข้างสบายใจได้นะครับอย่างเงี้ยผมจะมั่นใจได้ทันทีเลยถ้ากราฟออกมาอย่างนี้หรือว่าถ้ามันต่ำกว่าเส้นนะครับต้องต่ำกว่าไม่เกิน 5% นะครับแต่ว่าถ้าสูงกว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าสูงกว่ามากเกินไปก็อาจจะเป็นปัญหาเช่นกันนะโอเคอันนี้คือที่ทางพี่ได้ถามไว้ครับว่าแล้วการใช้ candid motor ปั๊มเนี่ยมันเปลืองไฟมากกว่าจริงไหมจริงครับอันนี้คือกราฟข้างล่างครับคือ factory curve ของตัวปั๊มมาตรฐานเนาะที่ไม่ใช่ candid motor ที่เป็น impeller แบบนี้แล้วก็ดีไซน์ casing แบบนี้แต่สังเกตว่า candid motor ครับพุ่งกระฉูดเลยครับก็คือมันจะพุ่งกว่าประมาณ 10-20% เป็นเรื่องปกติใช่อันนี้เราก็จะรายงานลูกค้าไปเลยว่าตัวนี้ครับมันไม่ได้เพอร์ฟอร์มตามมาตรฐานสแตนดาร์ดของมอเตอร์ปกตินะมันจะมีการลอสพลังงานเนื่องจากมันเป็นแคนเดดมอเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราแจ้งลูกค้าเราจะเห็นชัดเลยว่าแคนเดดมอเตอร์นี้กินไฟขึ้นกว่านะครับเพราะเป็นดีไซน์ของเขาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคอปปั๊มนะครับเดี๋ยวผมขอส่งไม้ต่อกลับให้คุณพงษ์สวัสดิ์นะครับนะครับตัวนี้เป็นดีไซน์ของกอร์เมลับนะครับตัวนี้เป็นดีไซน์ของกู3196
นะครับตัวนี้จะเป็นดีไซน์ของ SUSER APP นะครับ SUSER APP นี่เขาแข็งในโรงงานกระดาษมากนะครับไม่ว่าจะเป็น AA ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ Android อะไรต่างๆนี้ผมอยากจะบอกว่าปัจจุบันผมนะฮะน่าจะมีก๊อปปี้ปั๊มแบรนด์ดังๆในโลกเนี่ยครบเกือบหมดแล้วนะครับผมสามารถที่จะซอสหาได้เลยจริงๆถามว่าเราไม่ได้เข้าสู่ระยองเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเราเนี่ยตีรอบระยองก่อนเพราะผมว่าระยองเนี่ยน่าจะเข้ายากผมก็เลยไปไล่ตะเวนขายที่อื่นแล้วเราค่อนข้างสักเซสตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเราจะสักเซสนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยด้วยเรามีทีมงาน QC ที่ค่อนข้างละเอียดนะครับผมโชคดีผมได้ QC Manager เป็นชาวเยอรมันนะเขาทำงาน CPEC ปั๊มมาก่อนนะครับเขาก็มาช่วยเราดูแลเพราะฉะนั้นเราจะคอนโทรลทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าอย่างว่านะฮะเราไม่ใช่เป็น international brand นะครับลองมาดูอันนี้จะเป็น reference นะครับของ Serious ปั๊มนะครับเราได้โปรเจกต์ของ Moventive มาผมจำได้ว่ามากกว่า10ตัวนะครับเป็น Magnetic Dice หมดเลยนะครับMoventive นี่อยู่ที่ไหนนะเป็นโรงงานใหม่ใช่ไหมบาสแต่ว่าเป็นของ Moventive เนี่ยแหละฮะเราก็ได้ Magnetic Dice เป็นดีไซน์ของ Hermetic นะครับปัจจุบันเองเนี่ยนะครับเราจะมี2ดีไซน์นะครับถ้าเกิดเป็นเตกุกุจะมีเฉพาะแคนนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Hermetic จะมีทั้งแคนแล้วก็ไอตัว Magnetic Dice นะครับลองมาดูนะครับตอนนี้นะครับเราปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเป็นซิลเลตนะครับเราก็จะมีMagnetic Dice นะครับเป็น H series นะครับแคนมอเตอร์ก็จะเป็นแคนมอเตอร์ปั๊ม T series นะครับแล้วแคนมอเตอร์ปั๊ม H series นะครับจริงๆแล้วนะครับMagnetic Diceนะครับเวลาเขาออกแบบมานะครับอย่างกับของ H series เองเนี่ยเขาออกแบบมาเยอะมากเลยฮะนอกจากสแตนดาร์ดแล้วเนี่ยยังใช้กับพวกของเหลวที่ boiling point ได้นะครับหรืออาจจะเป็นmulti state นะครับหรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันอุณหภูมิสูงหรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันของเซลล์หรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันของ vertical type นะครับหรือเป็น cross couple นะครับก่อนอื่นนะครับผมอยากให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าตัว Magnetic Dice ปั๊มนะครับ5เหตุผลนะครับจริงๆแล้วเวลาเราคุยถึง Sealess นะครับเรามักจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละนะครับเรื่องการ circulate ของเหลวนะครับถามว่าทำไมนะครับไอ้พวก Sealess ปั๊มมันจำต้องมีการ circulate นะครับเหตุผลแรกก็คือว่านะครับมันเป็น closed structure นะครับเนี่ยลองดูว่าของเหลวมาถึงเนี่ยแต่ว่าของเหลวไม่สามารถที่จะสัมผัสอากาศหรือระบายความร้อนได้เลยนะครับดังนั้นมันมีเหตุที่เราจะต้องทำการระบายความร้อนนะครับให้กับของเหลวนะครับแล้วก็ถามว่าความร้อนมันมาจากไหนนะฮะมันมาจาก Ether Current Loss นะครับมาจาก Magnetic Hysteresis นะครับแล้วก็ Friction Loss นะครับในระบบตรงนี้นะครับแล้วก็มาจากความร้อนมาจาก Journal Bearing นะครับก็คือต้องระบายความร้อนให้กับLubricate Journal Bearing นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมต้องมีระบบ Circulate นะครับป้องกันการกลายเป็นไอของเหลวด้วยนะครับจริงๆแล้วคนดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นแคนเนตปั๊มนะครับหรือตัวแมกนิกไดปั๊มเขาต้องคิดเสมอเลยว่าของเหลวนะครับที่เซอร์คูลเลตอยู่ในนั้นเวลามันฮีทอัพเนี่ยมันจะต้องไม่เปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีของแข็งอะไรต่างๆออกมาคนที่ออกแบบดีไซน์จะต้องเอาของแข็งนั้นออกไปได้นะครับแล้วก็ทำให้ตัวแมกนิกไดสะอาดนะครับลองมาดูนะครับจริงๆแล้วประเด็นในการออกแบบMagnetic Diceปั๊มเนี่ยมันจะมีหลายข้อมากเลยแต่ผมคงไม่พูดหมดนะครับเราจะพูดประเด็นที่น่าสนใจนะครับตัวแรกนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเป็น Hermetic เขานะฮะ Excellent Hydraulic Model ความหมายคือว่าถ้าเกิดว่าเป็น H series เนี่ยนะครับเขาจะได้ ISO 2858นะครับความหมายคือ Dimension เนี่ยถ้าเกิดทุกคนคุ้นเคยนะฮะ ISO 2858 5199หรือพวกสแตนดาร์ดของปั๊มถ้าเกิดว่าปั๊มบนมาตรฐานเดียวกันเนี่ยเวลาซื้อปุ๊บมันจะมาวางแทนกันได้เป๊ะเลยไม่ต้อง modify piping นะครับ Hermetic เป็น ISO 2858 โดยดีไซน์นะครับแล้วยังไม่พอนะครับเขาจะมีพวก multi state มีพวก row flow มีอะไรต่างๆด้วยเพื่อพยายามคีปให้ประสิทธิภาพปั๊มเนี่ยสูงนะครับแล้วก็โดยดีไซน์นะครับเขาเป็น sinter silicon carbide นะครับ slide bearing ความหมายคือว่า journal bearing ของเขาเนี่ยนะครับเป็น silicon carbide โดย standard นะครับอีกอันนึงนะครับไอตัวแม่เหล็กนะครับเขาใช้ซัมเมเรียมโคบอลต์นะครับไอตัวนี้เองเนี่ยมันสามารถที่จะรับอุณหภูมิได้สูงถึง400 กว่าองศาซีต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นปั๊มยี่ห้ออื่นเนี่ยเนื่องจากว่าแม่เหล็กถาวรเนี่ยมันมีหลายตัวให้เลือกนะครับบางตัวเองเนี่ยความเป็นแม่เหล็กเนี่ยดีมากเลยแต่เวลาเจออุณหภูมิสูงปุ๊บมันก็จะดาวลงนะแต่แม่เหล็กตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างดีนะครับดังนั้นก็จะราคาสูงหน่อยนึงนะครับแล้วก็
โดยทั่วไปเลยนะฮะเวลาผมดิวกับโรงงานเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเจอโรงงานบอกว่าใช้ไอ้ containment shell ตรงนี้นะไม่ใช่ HLIC อ่ะผมว่าเขาไม่ได้จับตลาดบนถ้าเกิดแบรนด์ดังๆนะครับในตลาดไม่ว่าจะเป็น KSB HMD หรืออะไรต่างๆก็ตามของเขาคือ HLIC ขั้นต่ำเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้ HLIC นะครับมันจะเกิดloss เนื่องจาก magnetic loss เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เรื่องของ HLIC เองเนี่ยก็คือว่าเขาป้องกันในเรื่องของ corrosion ด้วยนะครับตัวนี้เขาเป็น HLIC นะครับโอเคฮะผมลืมกดพูดไปก็ลืมกดไปอุตส่าห์ทำสไลด์มาปัจจุบันนี้ทำสไลด์อย่างเก่งเลยครับแป๊บเลยเพราะว่าทำบ่อยลองมาดูนะครับไอตัวอันนี้ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วปั๊มแทบทุกยี่ห้อก็พยายามเขียนเหมือนกันนะฮะ leak free operation แล้วก็ automatic axial force balance อันนึงเลยนะพอดีแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ลงดีเทลก็คือว่าจริงๆแล้วเวลาเขาออกแบบปั๊มคนออกแบบปั๊มนะสิ่งที่ทุกคนคอนเซิร์นก็คือเรื่องของ radial load กับเรื่องของ axial load นะครับ axial load เนี่ยส่วนใหญ่จะทำการบาลานซ์โดยตัวใบพัดนะครับถ้าเกิดเป็น single stage ทีนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตนะครับว่าเขาจะทำการบาลานซ์ยังไงออกแบบยังไงนะครับแล้วก็ low maintenance ตรงนี้ผมคงผ่านเลยนะฮะผมมีไฟล์เยอะอันนี้นะครับตัว external นะครับ magnetic cylinder ก็คือว่าเป็น outer magnet นะครับถ้าผมพูดไอ้ตรงนี้ก็คือ inner magnet นะครับส่วนตัวนี้คือ isolation shell นะครับเป็น HLIC นะครับก็โครงสร้างก็จะโดยประมาณนี้นะฮะทีนี้รูปที่เป็นเรื่องของcirculate ผ่านนะครับลองมาดูตรงนี้แล้วกันนะครับตัวนี้คือตัว standard นะครับก็คือเป็นPOP นะครับ magnetic die pump H series นะครับตัวนี้คือตัว standard นะครับลองดูนะครับขนาดนะครับตั้งแต่ท่อนิ้วครึ่งนะครับยาวจนถึง10นิ้วเลยนะครับ400คิว150เมตร220องศาCนะครับ40บาร์160กิโลวัตต์คือถ้าเกิดว่าเป็น H series นะครับมันจะเป็นตัวนี้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผมเจอลูกค้าเนี่ยปรากฏว่าต้องการโฟลว์ใหญ่กว่านี้นะครับก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งคือผมดิวหลายเจ้าแหละอีกเจ้านี้นะครับเขาทำเฮอร์เมติกนะเขาเคยเป็นพนักงานเฮอร์เมติกตั้งแต่ยุค30ปีเลยล่ะนะครับแล้วก็เขาก็ได้มีโน้ตฮาวเกี่ยวกับไฮดรอลิกดีไซน์ของซูเซอร์สุดท้ายเขาทำไงรู้ไหมฮะฝั่งหน้านี้นะฝั่งหน้าเนี่ยนะครับเป็นดีไซน์ของซูเซอร์นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นดีไซน์ของเฮอร์เมติกแล้วเขาก็ทำซักเซสมากวันที่ผมไปเจอเขาก็มีโรงงานจากอิตาลีที่เป็นแมกนิกไดเหมือนกันเนี่ยมาเยี่ยมเขานะก็คุยกับเขาใหญ่เลยนะครับแม้แต่เจ้าของเฮอร์เมติกเขาก็ยังไปเยี่ยมชมเลยนะครับก็จะโดยประมาณนี้คือตรงนี้บางครั้งผมก็เลยบอกว่ามันเป็น DNA ของซูเซอร์บวกกับเฮอร์เมติกนะครับแล้วก็นะครับมันก็จะมี cooling jacket หรือไม่มีนะครับมันก็จะตาม as required นะครับทีนี้นะครับวัสดุตามมาตรฐานนะครับก็ตามนี้แหละฮะเหล็กรอนะครับ304 306แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับวัสดุพิเศษเรามีให้หมดเลย as request แต่ตัวนี้คือมาตรฐาน standard นะครับถ้าจะทำเป็นเฮสลอยทำเป็นไทเทเนียมอะไรต่างๆก็ได้นะครับก็เป็น magnetic die นะครับเป็น ISO 2858นะครับใบพัดเป็น close นะครับ PN 16นะครับเป็น sealess นะครับฝั่งนี้ก็เป็นเหล็กนะครับฝั่งนี้เป็น304 316นะครับสไลด์แบริ่งโดย standard เลยเป็นซินเตอร์ซิลิคอนคาร์บายนะครับแล้วเป็น H100cc โอเคฮะตัวนี้นะครับจะเป็นงานที่เขาออกแบบมาเพื่อใช้กับรีฟิกเจอร์แลนด์พอดีผมไม่ได้โชว์ให้ดูข้างในถ้าเกิดว่าเป็นใช้กับรีฟิกเจอร์แลนด์เนี่ยหรือเป็นพวกสารระเหยง่ายเขาจะพยายามออกแบบการซูคูเลตเนี่ยป้องกันไม่ให้สารพวกนี้นะครับเกิดการระเหยนะครับเดี๋ยวจะมีรูปอื่นนะครับผมจะโชว์ให้ดูนะครับไอตัวนี้เป็นมัลติเซตนะครับแมกนิกไดปั๊มตัวนี้เราก็มีขายเราขายไปหลายที่เลยนะถ้าเป็นมัลติเซตเนี่ยนะครับของโมเมนทีฟนี่ก็มีหลายตัวนะครับแล้วก็มีของ AA ด้วยนะครับก็จะเป็นดีไซน์ H series นะครับอันนี้ก็เช่นกันฮะไอตัววัสดุนะครับ Material Construction เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวของเหลวนะครับที่เขาทำการ Circulate ภายในนะครับเพื่อคูลดาวน์นะครับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น API นะครับ
เดี๋ยวผมจะมีรูปสวยกว่านี้นะครับอยู่ท้ายๆนะครับอันนี้เป็นโทษฮะเป็นไฮเทมนะครับเป็นไฮเทมถ้าเกิดไฮเทมนะครับเขาก็จะใช้แม่เหล็กถาวรนะครับที่สามารถรับอุณหภูมิได้สูงถึงประมาณ400แต่ตัวเขาเนี่ยน่าจะออกแบบไว้แค่300กว่าองศาซีมีเซลฟ์ไพรมิ่งด้วยนะครับคือจะเห็นว่าจริงๆนะถามว่าเป็นเซลฟ์ไพรมิ่งเนี่ยต่างกันยังไงนะครับไอ้ฝั่งด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะนึกออกไหมครับฝั่งเนี้ยนะครับเขาเหมือนกันหมดแหละโทษนะฝั่งหลังเนี่ยเหมือนหมดเลยเขาเอาเฉพาะเปลี่ยนเฉพาะเคสซิ่งเองเพราะฉะนั้นสแปร์พาร์ทเนี่ยมันสามารถที่อินเตอร์เชนได้เหมือนกับปั๊มแมคคานิคอลซิลเลยถ้าทุกคนสัมผัสกับโฟล์เซิร์ฟนะครับแม็กทีหรือกู3196ผมอยากจะบอกนะข้างหลังตั้งกับใบพัดมายันเพลาแม็กซิลอะไรต่างแบริ่งเนี่ยอินเตอร์เชนได้หมดเขาเปลี่ยนเฉพาะเคสซิ่งหน้าอย่างเดียวเลยนะครับใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับไฮดรอลิกดีไซน์เดียวกันนะครับเปลี่ยนเฉพาะเคสซิ่งอันนี้เป็น vertical นะครับผมก็ถามเขาว่าทำไมต้องเป็น vertical ส่วนใหญ่แล้วเป็น vertical เพราะว่าบางครั้งเวลาไปใช้กับของเหลวฮะที่อีแวปง่ายนะครับระเหยง่ายเราจะตั้งเป็น vertical ฮะเพื่อให้สามารถที่จะเว้นไออะไรต่างๆออกไปได้นะครับอันนี้เป็น vertical type นะฮะหลักการเดียวกันเลยนะครับอันนี้เป็น cross coupler นะครับก็หลักการเดียวกันเหมือนกันนะฮะก็ผมพยายามแค่ชี้เห็นว่าตัว magnetic dice head series เองนะครับโครงสร้างข้างหน้าเนี่ยนะครับมันเหมือนกันหมดเลยผมอยากจะบอกว่าก็สแปร์พาร์ทเขาก็ทำให้ได้นะครับแล้วคนที่ผมดิวอยู่เองเนี่ยนะครับเขามีอยู่โรงหนึ่งเขาโตมาจากงานซ่อมนะครับเขารับซ่อมแล้วเขามีศูนย์ซ่อมทั่วประเทศจีนเลยผมยังบอกเขาเลยว่าวันหนึ่งผมอาจจะลงทุนนะครับแล้วก็รับซ่อมไอตัวแคนมอเตอร์ปั๊มนะครับในประเทศไทยทีนี้ลองมาดูแคนมอเตอร์ปั๊มนะฮะแคนมอเตอร์ปั๊มเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยเรื่อง T series แล้วกันนะครับไม่งั้นจะยาวนะครับลองมาดูนะครับแคนมอเตอร์ปั๊มก็คือหลักการเดียวกันนะครับเราต้องการให้ของเหลวมีการซิร์คูลเลตเหมือนกันนะครับลองมาดูนะครับตัวนี้เป็นของ T series นะครับเขาจะเอาจากดิชาร์จนะครับแล้ววิ่งมานี่นะครับแล้ววิ่งไปก่อนขาไปนะครับขากลับเนี่ยนะครับผ่านฮอลโลชาร์ปนะครับผ่านรูกวางตรงกลางเพื่อเราลองดูว่าของเหลวมันเดินทางไกลไหมนะครับเดินทางผ่านช่องแคบนะไปนะครับแล้วก็กลับผมแค่ชี้ตรงนี้ให้ดูให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านค่อยๆตามไปเพราะว่าจริงๆแล้วหลักการของการคูลดาวน์ของแคนมอเตอร์ปั๊มเนี่ยโคตรสำคัญเลยยิ่งกว่าแม็กดีไดอีกเพราะว่าลอสมันค่อนข้างสูงอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับการสูญเสียพลังงานเนี่ยกลายไปเป็นความร้อนหมดแล้วความร้อนมันก็ถูกกักอยู่ในตัวปั๊มเรามีหน้าที่ว่าจะทำยังไงให้เอาความร้อนพวกนี้ออกมาให้ได้นะครับทีนี้เองนะครับไอตัวแคนมอเตอร์ปั๊มนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ4เรื่องที่ผมอยากจะคุยเพราะว่าจริงๆแล้วพาร์ทมันจะเยอะมากเลยถ้าเราพูดเยอะเนี่ยผมว่าทุกท่านอาจจะบอกว่าโอ้มันเยอะเกินแล้วก็บางเรื่องไม่น่าสนใจตัวแรกนะครับคือสเตเตอร์กับโรเตอร์แคนนะคอนเทนเมนต์เชลเพราะตัวเนี้ยเป็นตัวพระเอกคือถ้าเกิดมันรั่วเป็นไงครับจบมันพังจบเลยดังนั้นวัสดุขั้นต่ำคือ 316L นะฮะขั้นต่ำคือ 316L แต่ถ้าลูกค้าคิดว่าเพิ่มตังค์นิดนึงใช้เป็น HRC ผมว่าโอเคเลยระยองน่าจะเป็น HRC ได้ไม่น่าจะมีประเด็นแต่ผมว่าบางครั้งที่อื่นเขาก็ยังอยากให้ลดคอสลงไปอยู่นะครับแล้วลองมาดูนะครับตัวนี้ฮะคือตัวสเตเตอร์กับโรเตอร์นะครับวัสดุนะครับเขาก็จะใช้ชีทนะครับอาจจะเป็นชีท 36L หรือชีท HRC นะครับแล้วทำการเชื่อมนะครับเครื่องเชื่อมเนี่ยผมคุยกับเขานะเขาบอกว่าเครื่องเชื่อมไอตัวแคนเนี่ยปรากฏว่ามันต้องนำเข้าจากยุโรปแล้วรู้ไหมครับประเทศจีนเขานำเข้าไม่ได้นะเขาโดนบล็อกพอโดนบล็อกปุ๊บผมถามว่าทำไงเขาบอกเขาต้องไปให้เพื่อนที่ฮ่องกงซื้อเสร็จเขาถึงจะเอาจากฮ่องกงเข้าไปได้คือทั้งการเมืองก็บล็อกกันหน้าดูเลยนะคือเครื่องจักรหลายๆตัวเลยนะเขาซื้อไม่ได้อันนี้เขาก็บอกผมว่าเขาก็เอาจนได้เพราะว่าเขาอยากจะได้เครื่องจักรทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับออริจินอลแบรนด์นะครับไม่งั้นเองเนี่ยเขากลัวควบคุมคุณภาพไม่ได้นะครับเรามาดูนะครับไอตัวเซเตอร์กับโรเตอร์เพราะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเคลียร์แลนซ์มันน้อยมากนะครับเคลียร์แลนซ์ระหว่างไอตัวโรเตอร์เซเตอร์เนี่ยมันน้อยนะครับอยู่แค่ประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยนะครับอันนี้ไซส์เล็กๆนะครับแต่ถ้าไซส์ใหญ่ก็อยู่ประมาณเนี่ย 0.35 0.8 มิลเห็นไหมฮะ
นะครับอยู่ประมาณ 0.81 มิลก็คือเต็มที่แล้วดังนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้ชิดกันมากเลยเพราะถ้าเกิดห่างกัน efficiency มันจะดรอปมหาศาลเลยนะครับแล้วก็โรงงานผู้ใช้งานคงไม่อยากซื้อหรอกโอ้โหเฮ้ยไม่ไหวจ่ายค่าไฟบานเลยนะครับเขาก็พยายามคีปเคลียร์แลนซ์ให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ไอตัวชีทเองก็บางดังนั้นเมื่อเขาทำชีทให้หนาไม่ได้เขาต้องพยายามเลือกชีทที่มีวัสดุที่ทนกับสารเคมีเพราะปั๊มพวกนี้ใช้กับสารเคมีนั้นเลยดังนั้นระยองผมว่า H100C นะครับเป็นหลักเลยนะครับไอ้ตรงนี้นะเคลียร์แลนซ์ตรงนี้ฮะที่เขาต้องเมนเทนถามว่าเคลียร์แลนซ์เนี่ยนะครับขึ้นกับอะไรนะครับเรามาดูนะครับขึ้นกับ thermal expansion ดังนั้นเองเนี่ยนะครับเวลาเราส่ง enquiry ให้โรงงานเนี่ยโรงงานเขาจะคำนวณเลยว่าเคลียร์แลนซ์ควรจะเท่าไหร่เพราะเขารู้หรือว่าเวลาใช้ไปเนี่ยมันต้องมีการขยายตัวเพื่อไม่ให้มันคอนแทคกันถ้าคอนแทคกันก็คือจบข่าวเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของ with costly เราจะเห็นว่าของเหลวเนี่ยมันไหลไปแล้วก็ไหลกลับถ้าของเหลวมันหนืดมากๆเป็นไงครับมันไหลไม่ไปพอมันไหลไม่ไปเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะร้อนแล้วมันก็จะพังสิ่งที่เขาทำได้คือเขาต้องไปเพิ่มเคลียร์แลนซ์อีกนะครับถ้าเกิดวิเคราะห์ที่สูงก็ต้องไปเพิ่มแกลบให้มันใหญ่ขึ้นอีกนะครับแล้วก็โรเตอร์ไดนามิกนะครับอีกอันนึงคือเรื่องของ deflection เขาต้องมีการคำนวณว่าไอ้สแปนอยู่เงี้ยแล้วเพชเชอร์อยู่เงี้ยมันจะเกิดเบนดิ้งเท่าไหร่ถ้าเกิดเบนดิ้งเยอะสีอีกนะครับอันนี้คือคอนเซปต์ในการออกแบบปั๊มแทบทุกยี่ห้อเลยนะครับเขาจะต้องเช็ค deflection นะครับแล้วก็bearing design นะครับเป็นคือถ้าเกิดว่าเป็นของ T series อันนี้ T series นะครับเขาจะเริ่มจากคาร์บอนใครใช้แคนมอเตอร์ปั๊มบ้างครับที่เป็นของสลิปแบริ่งเป็นคาร์บอนอ่ะในนี้มีไหมฮะถ้าเกิดเป็นของเตกุกุส่วนใหญ่จะเป็นคาร์บอนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของเฮอร์เมติกเนี่ยเขาจะไม่มีคาร์บอนเลยนะครับเขาจะเป็นซิลิคอนคาร์บายคือคนละคอนเซปต์เลยนะครับผมก็ถามผู้ผลิตที่เขาผลิตของเตกุกุเหมือนกันอะทำไมไม่ใช้ซิลิคอนคาร์บายเขาบอกว่าใช้คาร์บอนอ่ะมันเวิร์กนะมันไม่มีปัญหาแล้วก็เขามีตัวดีเทคเดี๋ยวตัวดีเทคผมจะคุยตามมานะครับว่าเขาดีเทคไงทีนี้อีกตัวหนึ่งครับที่เราต้องคอนเซิร์นคือเรื่องของไอ้ journal bearing เห็นไหม journal bearing เนี่ยอย่างใหญ่เลยนะครับอันนี้พอดีเป็นของ T series นะครับก็มีทั้ง touch bearing นะครับแล้วก็มีทั้ง radial bearing นะครับก็มีอยู่2ชิ้นนะชิ้นที่อยู่เป็นฝาหลังเห็นไหมแล้วก็ชิ้นที่อยู่เป็นตัว adapter ตรงกลางนะครับส่วนใหญ่ adapter ตรงเนี้ยผมก็จะเรียกว่า bearing pedestal นะครับก็คือเสื้อหรือตัวรองรับ bearing นะครับมันก็จะพบทั้งใน magnetic die ปั๊มแล้วก็พบใน can motor ปั๊มนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ impeller and hydraulic section นะครับก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบเรื่อง touch balance พี่อดิศักดิ์แกเก่งมากเลยนะแกเดินไปดูปุ๊บแกอธิบายได้เลยว่าอันนี้คือ touch balance คือ touch balance คืออย่างนี้ฮะเราสังเกตนะคือจริงๆแล้วไอ้ปั๊มประเภทนี้เรามาดูนะเราเห็นว่าปั๊มในโรงงานถ้าเกิดไม่ใช่แคนปั๊มส่วนใหญ่แล้วแวริงเราจะมีเฉพาะส่วนใหญ่แวริงมันจะมีอยู่ด้านเดียวแต่นี่มันมีทั้งบนและล่างเวลาเขาประกอบนะฮะแวริงมันจะเป็นแบบเสียบเลยนะเสียบบนเสียบล่างนะครับแล้วเรามาดูของเขานะอันนี้เป็นของโทษนะของ H series ถ้าเป็นของ T series เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งลองมาดูนะฮะเวลาของเหลววิ่งมาผ่านตรงนี้นะฮะเราเรียกว่า fix orifice ตรงนี้ fix เห็นไหมครับแล้วบริเวณนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับเป็น rear variable orifice นะครับถ้าเกิดด้านหน้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็น fix orifice นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี variable ตรงนี้ด้วยนะครับเวลาปั๊มมันทำงานนะครับมันจะเกิดแรงตามแนวแกนเกิดขึ้นอยู่2 chamber ระหว่าง chamber หน้านะครับแล้วก็ chamber หลังตรงนี้นะ2 chamber เนี้ยนะครับถ้าเกิดว่ามันถูกดันมาทางนี้นะครับเดี๋ยวอีกทางหนึ่งมันจะดันกลับเองมันเหมือนกับ balancing device ของ multi stage เลยคือถ้าใครเคยซ่อม multi stage จะรู้เลยว่ามีหลักการของ balancing disc balancing drum ใช้หลักการเดียวกันเลยดังนั้นตัวปั๊มเองเนี่ยมันจะพยายาม adjust กำหนดตำแหน่งในตามแนวแกนของมันเองนะครับโอเคฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมอเตอร์นะครับ cavitation fluid circulation โอเคเรื่องนี้แหละก็อาจจะคุยยาวนิดนึงเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันเป็นการ circulate นะครับจากดิสชาร์จแล้ววิ่งมานี่นะครับแล้ววิ่งมาแล้วก็ผ่านรูออกมานะครับอันนี้คือ basic design API pan 01นะครับถ้าเกิดว่าเรานิดนึงนะผมจะกลับไป mechanical seal นิดนึงคือผมก็คุ้นเคยกับ Mac Seal แหละแล้วก็ผมดูนะไอตัว T series เองเนี่ยเขาพยายาม follow mechanical seal design นะครับตัวนี้จะเป็น API pan 01ก็คือว่าเป็น internal circulation จาก discharge ไปที่ suction
นะครับหลักการนี้ถามว่าทำไงนะครับเป็น internal circulation ไหมจริงฮะจากดิชาร์จวิ่งมาเห็นไหมแล้วกลับไปที่ทางดูดนะครับทีนี้ถามว่าของเขามีแผนอะไรบ้างนะครับตัวแรกคือ AP แผน01เห็นไหมครับจากทางส่งวิ่งมานะครับแล้วกลับมาฮอลโลชาร์ปนะครับต่อมาคือแผน11นะครับแผน11คือต่อจากนี้ฮะเห็นไหมเราวิ่งมานี่เราวิ่งมาทางนี้ถามว่าแผน01กับแผน11ต่างกันยังไงแผน01เนี่ยวิ่งในปั๊มนะผ่านเคสเล็กๆทั้งขาไปแล้วก็ขากลับแต่แผน11อันนี้รูใหญ่ครับรูเบอร์เริ่มนะครับดังนั้นฟิกชันลอสของแผน11จะน้อยกว่าแต่เราจะเห็นเลยว่าโอ้ยมันมีท่อเพราะเรารู้ว่าแคนปั๊มแคนมอเตอร์ปั๊มเนี่ยถ้าเห็นท่อปุ๊บรู้เลยว่าเป็น T design ถ้าไม่เห็นท่อนะเป็น H design เดี๋ยวเรามาดูว่า H design เขาใช้ยังไงนะครับแล้วก็จากแผน11มาเป็นแผน13แผน13ทำไว้ทำไมนะครับลองมาดูของเหลวนะครับปรากฏว่ามันระเหยง่ายพอของเหลวระเหยง่ายปุ๊บของเหลววิ่งผ่านแบบนี้เขาบอกว่ามันร้อนแล้วไม่เอากลับมาละเอากลับถังทางดูดไปเลยนะครับหรือกลับท่อทางดูดอันนี้คือแผ่น13 T series เขาดีไซน์แบบนี้คือถ้าใครเข้าใจคอนเซปต์ mechanical seal นะครับเราจะรู้เลยเพราะเวลาเราขายเวลาเราซ่อมแม็กซิลหรือเราเปลี่ยนแม็กซิลหรือเราออกแบบแม็กซิลเราใช้ API แผ่นมาในการออกแบบนะครับอันนี้คือหลักการเดียวกันคนที่ทำแคนเนตปั๊มเขาก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับอันนี้คือแผ่น13นะครับเพราะว่าของเหลวมันอีแวปง่ายนะครับพวกดิฟิกเจแลนนะครับพวกสารระเหยง่ายนะครับวิ่งนะครับออกแล้วออกไปเลยนะครับตัวต่อมานะครับเป็นแผ่น23แผ่น23อันนี้ก็คือนะครับเอาของเหลวนะครับออกไปคูลดาวน์นะครับผ่านฮีทเอ็กเซนเจอร์แล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับไอ้ตัวนี้ใช้กับพวกฮอตออยล์นะครับตะกี้คุยกับพี่อดิศักดิ์บอกว่ามีฮอตออยล์ตัวหนึ่ง200 องศาซีผมขายไอ้3ตัวตะกี้ที่โชว์ในรูปนั้นอันนั้นน่าจะประมาณ300เลยมั้งครับนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยชอบมาดูให้ถอดให้เช็คเราไม่มีปัญหานะคือผมบอกว่าลูกค้าในโซนระยองเนี่ยหลายๆโรงเลยนะครับไปเยี่ยมชมเรานะครับเพราะว่าเขาก็กังวลผมเข้าใจฮะเราก็ต้อนรับนะครับแล้วก็ให้เขาดูเทสนะครับตัวนี้เป็นแผ่น23นะครับเอาของเหลวนะครับวิ่งออกไปคูลดาวน์นะครับแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาใหม่นะครับโดยที่ลองมาดูนะครับนิดนึงนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเป็น T series อ่ะเขาไม่ค่อยมีใบตัวนี้หรอกถ้าเป็น H series อ่ะเขาจะมีเลยทุกรุ่นเลยโดยสแตนดาร์ดเขาจะติดเลยของเหลววิ่งมานี่นะครับคูลดาวน์เสร็จปุ๊บแล้ววิ่งมานี่ผ่านรูนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเป็นใบพัดนะครับมันจะอัดเพรสเชอร์ทำให้เกิดการซูเลตเซอร์แบบนี้ฮะแล้วก็ส่งออกนะครับแล้วก็วนอย่างนี้นะครับอันนี้คือหลักการของตัวเซอร์คูลเลตนะครับผมถึงบอกว่า API Plan 13ลองมาดูตัวนี้นะครับอันนี้ API Plan 32แคนเมอร์ปั๊มใช้กับของเหลวที่เป็นเซอร์รี่ที่เป็นมีของแข็งนะครับเขาทำยังไงลองมาดูตรงนี้นะฮะของเหลววิ่งมาทางนี้นะครับแล้วก็มีเซอร์รี่นะครับตรงนี้พวกติดแมคคานิคอลซิลนะครับพอติดแม็กซิลเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ทำให้ตรงเนี้ยเกิดการซูคูลเลตเหมือนกับแคนมอเตอร์ปั๊มธรรมดาแล้วจะมีถังอยู่ใบหนึ่งเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูฮะจะมีถังเหมือนกับบัฟเฟอร์แทงค์อยู่อันหนึ่งแล้วก็หมุนซูคูลเลตแบบนี้นะครับคือผมไปโรงงานผมก็เคยมีโอกาสเห็นนะปรากฏก็มีคนซื้ออยู่นะครับอันนี้เป็นบทสรุปนะครับที่ผมพูดตะกี้นะผมทำคงไม่ต้องพูดย้อนนะครับแต่ว่าบทสรุปตะกี้นะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่าเวลาเราจะซื้อแคนมอเตอร์ปั๊มสักทีเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นยิ่งถ้าเกิดเราเข้าใจแม็กซิลนะเราจะรู้เลยว่าเราควรจะใช้แผ่นไหนในการทำงานนะครับแต่ถ้าไม่เป็นไรฮะคนขายยังไงเขาต้องเข้าใจแล้วเขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราเป็นบางครั้งเราก็จะมีไอเดียเราอยากครีเอทออกนะครับอันนี้ก็คือผมใส่หมดเลยนะครับเบสิกดีไซน์นะครับแผน11แผน10อันนี้ผมทำโค้ดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อว่าเห็นปุ๊บเราจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าวัตถุประสงค์คืออะไรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุนะครับคือถ้าเกิดเป็นแคนมอเตอร์ปั๊มเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเลยเราจะเริ่มตั้งแต่304จะไม่มีเหล็กนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่304นะครับแล้วก็เป็น316แล้วก็อัปเกรดขึ้นไปได้นะครับจะไม่มีปั๊มแคนมอเตอร์ปั๊มที่เป็นปั๊มเหล็กนะครับแล้วก็ไอตัวเชลนะครับที่มันเป็นโรเตอร์กับเซเตอร์นะครับเขามีออปชันตัวเล็กๆส่วนใหญ่แล้วค
คือถ้าเป็น T series ยังมี 3-6L ให้เห็นอยู่แต่ถ้าเป็น H series เขาจะไปเริ่มที่H alloy เลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมอยากจะบอกว่าราคาไม่ได้แตกต่างกันเป็นนัยยะนะครับถ้าเกิดเราซัพพอร์ตได้ผมว่าเลือกใช้ H alloy ไปเลยนะครับนอกนั้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรฮะคล้ายๆกันนะครับทีนี้ลองมาดูนะฮะ API แพน01 กับแพน11สำหรับไอ้แคนปั๊มเนี่ยบางคนก็มาถามว่าเอ้ยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะถูกไหมฮะอันนี้คือข้อสรุปนะครับแพน01เป็นไงฮะขาไปแล้วขากลับผ่านช่องแคบๆดูดิเคแลนนิดเดียวเองนะครับแต่อันนี้นะครับดูเริ่มเลยนะครับด้านขาไปแล้วขากลับวิ่งมาดังนั้นไอ้ตรงนี้มันลอสน้อยกว่านะครับ higher more saver นะครับระบบการคูลตรงนี้มัน saver กว่านะครับแล้วก็มันโอกาสที่จะเกิด evaporate ในตัวปั๊มเนี่ยมันน้อยนะครับเพราะว่านะครับมันขาเดียวนะครับแล้วก็โอเคฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ handle solid ตรงนี้ก็มีลิมิตนะครับอันนี้อาจจะดีกว่านิดหน่อยนะครับ high temp liquid เสี่ยงนะครับตัวนี้ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ reliability ก็สรุปแล้วแพน11ก็น่าจะดีกว่านิดหน่อยราคาก็จะแพงขึ้นบ้างนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับนี่ H series อันนี้ไม่ใช่ T series เลยนะอันนี้คือ H series นะครับถามว่า H series เขาทำยังไงนะครับ H series ติดใบพัดตรงนี้ไปดูข้างหลังเลยฮะพอดีผมบอกอย่าเพิ่งเอาตัวนี้กลับผมจะให้ลูกค้าดูเขาจะมีใบพัดตรงนี้นะครับใบพัดตรงนี้ทำงานยังไงครับคือไหลเข้ามานี่ก่อนนะครับไหลเข้ามาที่ช่องนี้นะครับแล้วก็วิ่งมานี่นะครับใบพัดก็อัดไล่เลยส่งมาด้านหลังนะครับแล้วก็เลี้ยงสลิปแบริ่งด้านหลังด้วยนะครับแล้วกลับมานี่นะครับอีกตัวหนึ่งก็ส่งแล้วกลับมานะครับแล้วก็ออกไปที่ทางส่งคืนนะครับโดยใช้ใบพัดตัวนั้นทำหน้าที่ออกแบบให้มันเกิดการซูคูเลตขึ้นภายในนะครับอันนี้จะเป็นหลักของเฮอร์เมติกนั้นเวลาซื้อเฮอร์เมติกจะไม่เห็นท่อข้างนอกนะแต่ถ้าเห็นท่อข้างนอกก็น่าจะเป็น T series แต่บางครั้งเขาก็มีแบบท่อข้างในด้วยนะที่เป็น internal circulation แต่ internal circulation อย่างที่เรารู้แหละข้อจำกัดมันก็จะมีบางจุดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมขายอยู่วันนี้นะราคาต่างกันนะครับของ T series จะราคาย่อมเยาวกว่าแต่ขายดีกว่าจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ลูกค้าตลาดระยองนะผมกล้าพูดเลยบางครั้งเขามองที่ราคาเป็นหลักนะครับหน้าที่เราก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ของมีคุณภาพแล้วก็ใช้ได้นะครับแล้วผมบอกตรงเลยนะผมเก็บสแปร์พาร์ทพวกสลิปแบริ่งไว้ให้ลูกค้าเลยเวลามีปัญหาปุ๊บจะได้ไม่มีประเด็นนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อกับปั๊มเนี่ยผมในฐานะผู้เป็นคนกลางผมเจรจาต่อรองได้ผมมาเก็บไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับนี่ฮะไอใบพัดตรงนี้คือสร้างความแตกต่างนะครับระหว่าง H series กับ T series นะครับอันนี้ก็จะเป็น BD01 นะครับอันนี้ผมก็จะให้ดูเฉยๆนะครับผมเรียกว่าBasic Design นะครับแผ่น01นะครับการซูเคเลตแบบนี้นะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับลองมาดูนะครับไอ้ตรงนี้ไม่มีอะแดปเตอร์เห็นไหมครับแต่ว่าตัวนี้มีอะแดปเตอร์นะครับไอ้ตัวที่มีอะแดปเตอร์เนี่ยความหมายคืออันนี้คือมาตรฐานเขาแต่ว่าเวลาเราต้องขยับมอเตอร์นะครับเราไม่ต้องขยับปั๊มหรอกเอาปั๊มมันเหมือนเดิมนี่แหละเพราะเราจะสังเกตว่าเวลาเราอยู่โรงงานเนี่ยเราซื้อปั๊มตัวหนึ่งไอ้มอเตอร์นี่มันติดได้หลายไซส์นะ1,400ก็ได้2,900ก็ได้ยังไม่พอกิโลวัตต์ขึ้นลงได้อีกขึ้นกับการทีมใบพัดอันนี้ก็เลยหลักการเดียวกันนะเขาก็เลยมีตัวอะแดปเตอร์อยู่ตัวหนึ่งเพื่อเอามอเตอร์สแตนดาร์ดเขามาใส่ผู้ผลิตไม่ว่าเป็น T series H series เขาจะมีไซส์มอเตอร์มาตรฐานเขาอยู่มันเหมือนกับมอเตอร์ของเราเนี่ย 7.5 11 กิโลวัตต์37 กิโลวัตต์อะไรเงี้ยเราจะเอามอเตอร์ที่แบบที่เราต้องการไม่ได้ถูกว่ามันแล้วแต่ผู้ผลิตอันนี้เขาก็เหมือนกันฮะเขาก็จะมีมอเตอร์ซึ่งเป็นมาตรฐานของเขาอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น Basic Design นะครับ API Pan 11นะครับอันนี้ก็เป็น Basic Design API Pan 11เหมือนกันแต่ว่ามีอะแดปเตอร์ให้เห็นนะครับ with pump adapter นะครับมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นคือเขาใช้คำว่า reverse circulation นะครับก็คือแทนที่จะไปแล้วกลับมาหรือกลับเข้ามาเลี้ยงไม่ละออกไปเลยนะครับอันนี้นะครับ circulate กลับถังทางดูดไปเลยนะครับหรือกลับท่อทางดูดไปเลยนะครับอันนี้คือ T series เขาดีไซน์แบบนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะมีเหมือนกันด้วยนะครับมีอะแดปเตอร์ไม่มีอะแดปเตอร์ลองมาดูครับอันนี้ของ H series นะครับสังเกตง่ายๆนะครับปั๊มนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเคมีคอลปั๊มนะครับหรือเป็นโปรเซสปั๊มจะเป็น
explosion proof motor โดย standard ทั้งของ T series และของ H series ผู้ผลิตแคนมอเตอร์ปั๊มจะเป็นแบบนี้หมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดใช้กับพวก refrigerant นะครับเนื่องจากว่าโรงงานพวกแช่แข็งนะครับหรือโรงงาน refrigerant เขาใช้พวกนี้เยอะเพราะแอมโมเนียปล่อยไม่ได้นะครับพวกนี้จะเป็นมอเตอร์ standard เราจะเห็นสังเกตฮะมอเตอร์จะต่ออย่างนี้เลยเวลาผมเห็นปุ๊บผมก็จะดูง่ายๆเลยอ๋ออันนี้เป็น refrigerant ปั๊มแต่ก็เห็นปุ๊บว่าเป็นมอเตอร์ explosion proof เรารู้ทันทีเลยว่าอันนี้เป็น chemical ปั๊มนะครับเราเรียกกันง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับของ H series เขาก็จะมีใบพัดนะครับเพื่อป้องกันนะครับการไม่ให้ของเหลวมันกลายเป็นไอนะครับไอตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้จะเป็นดีไซน์นะครับสำหรับนะครับของเหลวร้อนนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับไอตัวขดลวดที่พันสายไฟของมอเตอร์เนี่ยมันเป็นคาร์ทเชชอยู่ประมาณ180องศาซีคือถ้าเกิดว่าสูงเกินนี้ไม่ได้ละดังนั้นคนออกแบบปั๊มส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเกิน120นะครับแล้วแต่ผู้เลือกนั่นแหละถ้าเกิน120เราจะแนะนำให้มีการติดไอตัว heat exchanger ในการคูลดาวน์นะครับถามว่าคูลดาวน์ตรงไหนครับเราคูลดาวน์เฉพาะส่วนของมอเตอร์เห็นไหมคูลดาวน์เฉพาะส่วนนี้เองนะไอส่วนที่ไอแม่เหล็กนะครับส่วนที่แม่เหล็กที่มันวิ่งตัดตรงนี้นะที่จ่ายไฟตรงนี้นะครับเราจะคูลดาวน์ตรงนี้เองนะครับแล้วก็คูลดาวน์อะไรฮะคูลดาวน์เพื่อให้อุณหภูมิมันไม่เกิน120นะครับการคำนวณอะไรต่างๆเดี๋ยวโรงงานเขาคำนวณเองนะครับแล้วก็ปั๊มประเภทนี้นะครับรับเทมได้ถึง450องศาซีผมถึงบอกว่าปัจจุบันนะครับในอดีตเนี่ยตลาดฮอตออยล์นะครับเขาจะใช้เป็นแมคคานิคอลซีลปั๊มแต่ในปัจจุบันไอตัวแคนปั๊มเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนตลาดนี้เยอะมากนะครับแล้วปัญหาแทบจะไม่เกิดเลยนะครับไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามที่ผมเช็คมาค่อนข้างสักเซสหมดนะครับฮอตออยล์แม็กซิลก็เลยค่อนข้างเหนื่อยฮอตออยล์นี่ผมไม่แน่ใจที่ระยองจะมีใช้กันเยอะเปล่าแต่ถ้าโรงงานในแถบทั่วไปเขาก็ใช้กันเยอะเพราะเขาใช้ฮอตออยล์บอยเลอร์ฮะในการให้ความร้อนเช่นโรงงานพื้นรองเท้าเนี่ยที่เกี่ยวกับยางหรืออะไรต่างๆนะครับเขาใช้ฮอตออยล์หมดเลยนะครับก็จะมีพวกนี้ใช้เยอะนะครับตัวนี้เป็นความต่างนะครับไอ้ตัวนี้นะครับสามารถที่จะแฮนเดิลได้ถึง350องศาซีโดยไม่มีระบบคูลิ่งถามว่าเขาทำได้ไงนะครับเขานะครับไม่ใช้ระบบคือเขาใช้ผมถามเขาละเขาเรียกว่ามิก้าแมทเทียลนะครับเป็นอินซูเลชันนะครับแทนสำหรับทองแดงนะครับซึ่งไอ้มิก้าตรงนี้นะครับมันสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง350องศาซีดังนั้นนะครับต่อกันแบบนี้ตรงๆเลยไม่ต้องมีระบบคูลิ่งนะครับแล้วผมก็เห็นออเดอร์ในโรงงานเนี่ยก็มีให้เห็นเยอะเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดโรงงานไหนไม่มีระบบคูลิ่งอยากจะตัดระบบคูลิ่งออกใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันทนอุณหภูมิได้สูงนะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะต่างกับ2ตัวเมื่อกี้คือตัวนี้จะเป็น fully jacket for high melting point liquid ความหมายคือของเหลวเนี่ยมันไม่เป็นของเหลวในอุณหภูมิปกติมันต้องฮีทเช่นต้องฮีทให้อุณหภูมิถึง100หรือ120ดังนั้นการฮีทมันต้องฮีททุกจุดผมถึงเรียกว่า fully jacketed ลองมาดูนะฮีททั้งเคสซิ่งหน้าเห็นไหมครับฮีททั้งทางส่งนะครับฮีททั้งไอตัวมอเตอร์อยู่นะครับฮีททั้งตัวบริเวณนี้และบริเวณนี้ดูจุดเข้าจุดออกนะครับผมเขียน1เข้า1ออกนะครับ2เข้า2ออกนะครับ3เข้า3ออก4เข้า4ออกเห็นไหมทุกจุดเลยนะครับเขาจะต้องฮีทนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ของเหลวตัวนั้นนะครับมันเปลี่ยนสถานะนะครับแข็งตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟูลี่แจ็คเก็ตนะครับอันนี้ผมเติมมาตะกี้พอดีเห็นน้องเขาถามคือจริงๆแล้วแคนโทษอันนี้เป็นแมกนิกไดร์นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่685เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น685นะมันต้องเป็นดับเบิลไอโซเลชันเชลเห็นไหมมันจะมีเชลซ้อนกันอยู่2อันถ้ามองเข้าไปตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันซ้อนกันอยู่นะตรงนี้มันซ้อนกันอยู่นะครับแล้วมันจะมีช่องวิ่งมานี่เขาจะต้องดีเทคตัวนี้ได้เอาตัวนี้เป็นตัวดีเทคว่ามีการรั่วเกิดขึ้นอันนี้คือ API 685นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ว่าโรงงานรีควายว่าต้องเป็น685นี่คือ2ชั้นนะครับถ้าชั้นหนึ่งรั่วปุ๊บดีเทคได้เลยนะครับอันนี้คือจริงๆแคนปั๊มเนี่ยปกติมันเป็น685โดยดีไซน์อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันรั่วออกจากแคนปุ๊บมันแค่เราไปบล็อกมอเตอร์บล็อกอะไรต่างๆปุ๊บมันทำง่ายกว่าแมกนิกเยอะเลย
นะครับแมกเนติกจะทำยากนะครับดังนั้นโรงงานแคนมอเตอร์ปั๊มเนี่ยที่จะดีไซน์เป็น685เขาดีไซน์ได้ไม่ยากนะครับมันจะต่างกันกับแมกเนตเห็นไหมตรงนี้ฮะพอมองภาพออกไหมฮะมันซ้อนกัน2 อันเห็นไหมครับอันนี้คือชั้นในนะนี่คือชั้นนอกนะครับแล้วไอ้ตัวโรเตอร์เนี่ยมันมาหมุนเฉพาะชั้นนอกนะครับแล้ววิ่งอยู่ข้างนี้นะครับมันจะมีซ้อนกัน2 ชั้นนะครับพอดีผมพยายามขยายให้ดูนะครับนี่ไฮดรอลิกดีไซน์ตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยผมเห็นปุ๊บผมบอกนี่ของซูเซอร์โรงงานบอกว่าผมรู้คือพอดีผมอ่านมาเยอะฮะผมศึกษามาเยอะตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะ685แคนมอเตอร์ปั๊มนะครับตัวนี้ได้685นะครับเป็น API นะครับตัวนี้เป็นตัว protection นะครับคือเนื่องจากว่าของ T series เองเนี่ยนะครับของเขาใช้เป็นคาร์บอนพอเขาใช้เป็นคาร์บอนโดยสแตนดาร์ดเนี่ยปัญหาก็คือว่ามันจะมีการสึกนะพอมีการสึกปุ๊บเขาจะมีตัวนี้เป็นตัวเช็คนะเกจตัวเนี้ยเป็นตัวเช็คนะฮะถ้าเกิดว่าต่อผิดทางมันจะเด้งไปแดงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าปรากฏว่าเดินไปปุ๊บมันมีเคลียร์แลนซ์เกิดขึ้นระหว่างตัวเรเดียลเคลียร์แลนซ์เกิดขึ้นนะครับมันจะสั่นนะครับเขาจะจับได้เลยนะครับเข็มมันจะตีขึ้นเขาก็จะทำการเปลี่ยนสลิปคาร์บอนเนี่ยประมาณ2 ปีเปลี่ยนทีนึงดังนั้นเนี่ยคำแนะนำของ T series ก็คือว่าเขาจะซื้อชุด bearing slip ซึ่งเป็นคาร์บอนนะครับเก็บไว้เลย1 ชุดแล้วก็มาดูเกตัวนี้เอาอันนี้คือหลักการของ T series ผมก็ถามว่าทำไมยูไม่เปลี่ยนมาเป็นซัลคาร์ไบด์เขาบอกว่าเขาใช้คาร์บอนมาไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยคือจริงๆแล้วเนื่องจากว่าพวกเราอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องกราไฟต์ดีนะครับกราไฟต์เรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันจะมีอีพ็อกซี่เรซินมันจะมีไอตัวเรซินหลายตัวนะครับรวมถึงมีพรวงด้วยที่ว่าเวลาใช้กับพวกสารระเหยง่ายถ้าเกิดเราเลือกใช้เกรดคาร์บอนให้ถูกนะครับยังไงมันก็ได้บางคนอาจจะกังวลว่าคาร์บอนมันจะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมบอกตรงแล้วจริงๆแล้วนะครับไอตัวที่จับนะครับเป็นเนื้อซีเมนต์ของตัวคาร์บอนนะครับมันจะมีให้เลือกหลายเกรดซึ่งผมอยากจะบอกว่า T series เองเนี่ยเขาจะมีโน้ตฮาวตรงนี้เยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวจับ Excel นะครับเป็นตัวถ้าเกิดว่าไอตัวบาลานซ์ของตัวปั๊มเนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับแล้วมันมีการขยับตามแนว Excel ตัวนี้เป็นตัวจับนะครับส่วนใหญ่แล้วอันนี้เป็นออปชั่นถ้าเกิดไม่ใช่เป็น API ไม่ใช่เป็น Critical ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่เอานะครับดังนั้นเนี่ยเวลาแคนปั๊มเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะจับได้นะครับผมน่าจะจบเท่านี้แล้วฮะนะครับตัวอื่นก็ไม่มีอะไรฮะอย่างไรตัวนี้ก็แค่เป็นโลโฟเฉยๆนะครับลองดูฮะ30 คิว 150 เมตรคือรู้ไหมฮะผมก็สงสัยถามกับโรงงานนะคนที่ผลิตแคนปั๊มว่าทำไมเขามีพวกโลโฟเยอะรู้ไหมฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าปั๊มเขามันมีลอสเยอะเขาต้องคอนเซิร์นเรื่องประสิทธิภาพมากเลยดังนั้นเขาจะมีพวกไฮดรอลิกดีไซน์ที่แบบว่าให้ประสิทธิภาพของปั๊มเนี่ยมันสูงนะครับดังนั้นบางทางดูดทางส่งเขาจะไม่เหมือนชาวบ้านแต่สิ่งที่เขาอยากจะทำคืออะไรเขาอยากให้ประสิทธิภาพสูงเพื่อเอาประสิทธิภาพที่มันสูงขึ้นเนี่ยไปชดเชยกับประสิทธิภาพที่มันแย่ลงของมอเตอร์นะครับบางครั้งเองเนี่ยปั๊มเองมันก็เลยไม่ค่อยได้สแตนดาร์ดนะครับในบางไซส์ก็จะประมาณนี้ฮะก็ของผมแคนปั๊มกับแม็กไดฟ์ผมก็มีเท่านี้ฮะนะครับ4 โมงจะครึ่งแล้วใครมีอะไรถามไหมครับจริงๆผมขอบคุณมากเลยนะหลายคนอยู่ตรงนี้ตั้งพอดีผมจะสอบถามเรื่องไอ้ตัวแคนเนตมอเตอร์ปั๊มตัวนี้ครับมันจะมีปัญหาเวลาช่วงที่เราเอาคลิปเมนต์มาติดตั้งใหม่เนี่ยผมทำโครงการมาครับก็จะเจอปัญหาว่าในคู่มือเนี่ยเราบอกว่าให้การคุณต่อไปเข้าไปเนี่ยคุณรู้ได้ไงว่าดิเรกชันมันถูกทางไม่ยอมเป็นระบบโค้ดหรือมองเองเลยเหมือนซ้ายเหมือนขวาไม่สามารถมองเองได้นะครับเพราะว่าคุณบอกว่าตัวนี้มันรู้เรื่องของมันไม่รู้นะครับแต่ว่าในบอกว่าคุณจะต้องมีการต่อไฟเข้าไปก่อนแล้วก็มีการจดเรคคอร์ดว่าซ้ำมา1 ครั้งแล้วเราดูว่าเพชเชอร์เท่าไหร่แอมเท่าไหร่เก็บไว้อันที่2สลับสายแล้วก็เดินอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ดูว่าจดเรคคอร์ดเก็บค่าไว้เพชเชอร์แอมแล้วให้ดูว่าตัวไหนสูงที่สุดเอาตัวนั้นเป็นหลักตัวนั้นคือถูกทางแล้วแต่ถ้าเกิดมันต้องมีการถอดสายประมาณ3 ครั้งก็เลยอยากจะถามทางแทนคือมีวิธีการในการอันนี้พี่อ่านคู่มือเลยใช่ไหมใช่ครับทางในนี้มีความเห็นยังไงครับคือถ้าเกิดว่าเป็นของเตลกูดโอเคเขาจะมีตัวนี้เช็คแต่ว่าถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นนะครับถามว่าถ้าเกิดว่ามีของเหลวในปั๊มนะฮะผมว่าในคู่มือก็ต้องทำแบบนั้นแหละฮะเพราะเราไม่เห็นจริงๆ
ถูกไหมฮะมันไม่มีทางเลือกเลย เพราะว่ามันเช็คไม่ได้ครับ การในการที่จะมองดูให้ตรงนี้ผมถูกทางเนี่ย ไม่มีเหมือนกัน แสด ฮะ งว่าต้องต่อ3 ครั้งเหมือนกันถูกไหมครับ ครับคือมันไม่เห็นจริงๆ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็คุยกับทางโรงงานเหมือนกันนะครับคือมันไม่เห็น แต่ว่าถ้าของบางยี่ห้อเขาไม่มีแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องแวร์คือถ้าใช้ซิลิคอนคาร์ไบด์จะไม่มีตัวนี้เห็นเลย แต่ว่าเราจะเห็นว่า T series เขาก็เลยพรีเซนต์ได้ว่าคุณเห็นทิศทางได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาไปคอนเซิร์นเรื่องการแวร์ของเขานะครับแต่ว่ายี่ห้ออื่นก็ต้องใช้วิธีนี้แหละแล้วก็พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเวลาปั๊มมันเดินถูกทางยังไงไม่ต้องกินกระแสเพราะมันทำโฟทำเฮดได้นะครับของเชิญเลยนะครับคือจริงๆผมก็แค่มาเล่าประสบการณ์จริงๆผมมีรูปเยี่ยมชมงานเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้เอามาโชว์ฮะผมก็คือไปดูแล้วก็ไปถามแล้วก็ไปเรียนรู้นะครับเจอคนเก่งหลายๆคนนะเพราะว่าเขาอยู่ในการผลิตแล้วเขาอยู่ในการออกแบบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางครั้งมีคำถามอะไรเนี่ยถามผมตอบไม่ได้ผมรู้ว่าผมจะถามใครอยู่บางผมขอดออิ่งเขาให้เลยนะไม่ค่อยมีประเด็นเวลาเราทำธุรกิจกับเขานานๆแล้วเราตรงไปตรงมากับเขาผมขอดออิ่งอะไรก็ได้นะครับค่อนข้างไม่ยากนะครับมีอะไรถามได้เลยนะฮะถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวผมอาจจะรวมโบมีอะไรต่อป่ะครับเดี๋ยวจะมีแบบประเมินนิดนึงค่ะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างได้เชิญเลย ถ้าไม่มีคำถาม ถ้ามีก็จะถามได้นะถ้าเกิดไม่มีคำถามถ้ามีคำถามในอนาคตยังไงติดต่อเซลล์ผมได้นะหรือเข้าไปในไลน์ก็ได้นะครับผมตั้งใจเลยว่าผมจะพยายามตอบคือตัวผมเองผมชอบเรียนรู้นะครับผมจะมีของผมอยู่ห้องหนึ่งตอนนี้ผมทำห้องผมแล้วผมเอาปั๊มมาแกะแล้วมาดูศึกษาดูดีไซน์นะครับแล้วผมก็มี 3D สแกนนะครับผมก็จะเก็บแบบหมดเลยนะครับเพื่อศึกษานะครับผมว่าวันหนึ่งผมอาจจะไม่รู้ว่าผมมีแรงไหมนะผมจะคุยกับมหาลัยอาจต้องทำบางสิ่งบางอย่างผมว่าประเทศไทยต้องคิดบ้างนะครับคือเห็นดีไซน์เห็นแบบนั้นแบบนี้พยายามคิดตลอดว่าทำไมนะครับแล้วเราก็จะได้อะไรเยอะแยะโดยประมาณนี้นะครับถ้าเกิดไม่งั้นก็โบทางผู้ร่วมมาเขาก็เหนื่อยแล้วพี่ๆสแกนกัน
แบบประเมินกันอยู่เนาะน่าจะใช่